สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับพี่บวงสวัสดีครับสวัสดีพี่บิ๊กด้วยครับสวัสดีนะฮะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผมกลับมาอีกหนึ่งครั้งกับช่องบิ๊กบวงควงกระเจียวนะครับผมอาทิตย์นี้ไม่มีอ้อมค้อมนะอาทิตย์นี้ควงกระเจียวตรงๆเลยนะไม่ได้ควงมานานแล้วพี่บวงหลายๆคนก็เครียดนะมีแต่ข่าวปวดหัวก็ผมว่าหมุนเล่นหน่อยมันก็แบบสบายๆอะเย้ยเอมันมีอแต่ข่าวปวดกระบาลอะใช่เหรออาทิตย์นี้มันมีข่าวเยอะเต็มไปหมดเลยเหรอโอ้ยมันก็เยอะทุกวันน่ะผมอย่างที่ผมบอกอะนี่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนไทยนะพี่บวงเรามานั่งทำพอดอืแคสต์ม4 ชั่วโมงงี้ไม่ได้นะมันไม่มีเรื่องคุยพี่บวงไอ้เหี้ยมันหมดเรื่องคุยแต่ว่าเนื่องจากว่าเราเป็นคนไทยนะครับมันก็มีคอนเทนต์อะไรมาให้นั่งพูดคุยสบายๆทุกอาทิตย์ถือว่าเป็นความโชคดีไหมหรือว่าจริงๆไม่ใช่เรื่องดีจริงๆไม่ใช่เรื่องดีว่ะพี่บวงถ้าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะได้ไปทำคอนเทนต์แบบเอ่อวิธีการหาปลาหรือว่าวิธีการอะไรงี้ที่มันอาจจะดูซอฟต์นิดหนึ่งนะไม่ต้องมานั่งคุยเรื่องชาวบ้านชาวช่องอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่า อืมไอ้เชี่ยเราก็คุยกันมาปีครึ่งแล้วอะจะนั่งคุย topic อื่นตลอดเวลามันก็ไม่ได้สุดท้ายมันก็ต้องกลับมาถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับเราแล้วกันแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับคนไทยทั้งประเทศอืมรู้สึกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นานเหมือนกันนะสำหรับผมอะพี่หมวกนี่นานไหมไม่ได้เจอกันนานไหมพี่หมวกคิดถึงผมไหมไม่นะผมรู้สึกว่ามันเร็วมากเลยนะจริงเหรอคือเมื่อวานน่ะผมเปิดมือถือขึ้นมาอืมไอ้ข้างบนน่ะมันจะมีวันที่ลแล้วก็บอกว่าเวลากี่โมงแล้วก็วันอะไรแบบจันทร์อังคารพุธใช่ไหม อืมผมเห็นมันเป็นออ่างผมก็แบบเอ๊ะนี่เพิ่งวันอาทิตย์เองเหรออะไรแล้วก็มานั่งคิดออ่างอืมไอ้เชี่ยวันอังคารแล้วนี่หว่าพรุ่งนี้วันพุธแล้วคือมันรู้สึกว่ามันเร็วมากมันผ่านไปเร็วมากสำหอ๋อรับผมอะเชี่ยเอ๊ยแล้วแต่ว่าอาทิตย์นี้พี่บวงจัด POE ไปนี่ใช่อาจจะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือติด PoE ด้วยแบบเล่น PoE นี่แบบแป๊บๆแม่งเช้าแล้วแป๊บๆแม่งเย็นอีกแล้วเชี่ยเอ๊ยเป็นไงแพตช์ใหม่อัปเดตดีไหมพี่บวงติดกันไหมพูดตามตรงว่าเล่นมา2-3วันแล้วมันมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่แย่อาคือแพตช์ใหม่เนี่ยมันอัปเดตอาชีพใหม่เข้ามาอืมซึ่งอาชีพใหม่เนี่ยถือว่าผลตอบรับดีมากนะคนชอบ แต่ว่าคอนเทนต์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานอกเหนือจากอาชีพใหม่อืมเอ่อผมรู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกเท่าไรรวมทั้งตัวผมก็ไม่ชอบอ้าวทำไมอะไม่คือต้องอธิบายก่อนสำหรับใครที่ไม่ได้เล่น PoE อะนะ PoE เนี่ยมันจะมีคอนเทนต์ใหม่ที่เรียกว่า League อืมอัปเดตมาทุกๆ4เดือนอืมซึ่งมันเป็นอย่างงี้มาตลอด10ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ภาคแรกมันก็เป็นอย่างงี้อาแล้วก็ต้องบอกตามตรงว่า League แต่ละ League เนี่ยมันก็มีผลตอบรับต่างกัน อืมคือบางลีกคนก็ชอบมากๆแบบลีกนี้แบบเฮ้ยคอนเทนต์ใหม่ดีมากอืมบางลีกก็คือคอนเทนต์นี้ไม่ค่อยสนุกเลยอาคือถ้าใครที่ไม่เคยเล่น PoE แต่เคยเล่นเกม MMORPG ทั่วไปถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆลีกมันก็คล้ายๆกับ Dungeon ใหม่อะอาสมมุติว่าคุณเล่น RAG อะมันมี Dungeon ใหม่เข้ามาแล้วคุณแบบลง Dungeon อะอืมคุณก็จะมีความรู้สึกต่อ Dungeon แต่ละ Dungeon แตกต่างกันออกไปนึกออือกไหมมอย่างแบบแพตช์ใหม่เข้ามา Dungeon นี้เข้ามาคุณลองลงไปDungeon นี้มันสนุกกว่า อืมแบบว่าบอสมันมีสกิลที่มันน่าสนใจรู้สึกว่าสู้กับบอสแล้วมันมีความท้าทายอาหรือว่ามันดร็อปของดีๆมีของให้ฟาร์มกับอีก Dungeon หนึ่งมันดูแบบต้องทำเควสเยอะแยะเต็มไปหมดเลยกว่าจะได้ลง Dungeon มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อหรือไม่ชอบมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นอือืมมเรียกว่าไม่ประทับใจซึ่งนะโ o น Druid อะไม่ใช่ Lone Druid เนี่ยคืออาชีพใหม่อ๋อที่อัปเดตเข้ามาอันนั้นดีไหมอาชีพใหม่เนี่ยโอเคเลย อ๋ออาชีพใหม่โอเคแต่ว่าปัญหาคือ ไอ้ Dungeon Dungeon ใหม่ที่อัปเดตเข้ามาผมรู้สึกว่าเอ่อเสียงตอบรับจากคอมมิวนิตีไม่ค่อยดีเท่าไรอืมมีปัญหาเยอะแล้วบักมันเยอะด้วยไม่ใช่แค่ตัวคอนเทนต์ไม่ค่อยสนุกบักเยอะด้วยแต่เห็นพี่บวงมีโอกาสไปเล่น PoE 2กับพี่โอ๊ตปราโมชด้วยนะโอ้โฮเชี่ยอามันยังไงก็มันไปไงมาไงไปเล่นPoE 2กับพี่โอ๊ตได้คือคือต้องอธิบายก่อนว่า PoE 2เนี่ยคือเขาจ้างแก๊งคอเย็นอ๋อแทบจะทุกลีกอยู่แล้วทุกครั้งที่มีคอนเทนต์ใหม่เขาจ้างเราก็เรียกว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีอะนะสนับสนุนมาตลอดครับให้เราเล่นอยู่แล้วลีกนี้เขาก็มาจ้างนะครับแต่ว่าลีกนี้คือเขาก็ไปติดต่อพี่โอ๊ตด้วยแล้วเขาก็ให้มาเล่นด้วยกันอ๋อเป็นอย่างงั้นอาเป็นอย่างงั้น ใช่ก็เรียกว่ามันเป็นความโชคดีของเราแหละโอเคอืมขออนุญาตขอบคุณคุณ Sharkman นะครับ100บาทสวัสดีครับพี่บิ๊กพี่บ่วงสวัสดีครับสวัสดีคุณช้างแมนด้วยครับสวัสดีนะครับส่วนผมก็
ผมเล่น Game of the Year ในทุกๆอาทิตย์ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะข้ามปีใหม่นี้ไปเนี่ย ผมน่าจะยังคงวนเวียนอยู่กับ Clair Obscure นะพี่บวง Expedition 33 แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างเล่นไปถึงไหนแล้ว ผมเล่นไปน่าจะครึ่งของ Act 2อะก็เรียกว่าประมาณสัก 50% นะถ้าผมเดา แต่สนุกดี ชอบใช่ไหมพี่บิ๊กชอบ ผมชอบเกมแนวนี้อยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปผมอยากเล่นเกมเนื้อเรื่องเก่าๆ พวก Final อะไรงี้นะ แต่ว่ามันก็คล้ายๆ Final ที่อัปเกรดผ่านมา 26 ปีแล้ว ผมว่ามันทำได้ดี แต่ อืม หลายๆคนก็ถามมาว่าพี่บิ๊กคิดว่ามันสมมงอะไรอย่างงี้ไหม ผมคงตอบไม่ได้อะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมอื่นไง อย่างพวก Death Stranding เออ 2 อะไรเงี้ยที่บางคนก็แบบเซ็งๆอะว่าแบบเฮ้ยอย่างน้อยมึงน่าจะเอาสักรางวัลหนึ่งอะภาพสวยมันน่าจะมาทางนี้ซะหน่อยอะไรอย่างงี้ ก็ อืม ผมก็คงจะพูดไม่ได้เพราะผมไม่ได้เล่นเกมอื่นเลยนะผมก็เล่นได้ไอ้ Arc Raider เนี่ยแหละแล้วก็ Clair Obscure แค่นั้นเอง แต่ว่าส่วนตัวผมชอบมาก ผมว่าเกมมัน ช ดี อบมาก ชอบมาก ยังติดอยู่ ชอบในเรื่องของเนื้อเรื่องหรือว่าในเรื่องของเกมเพลย์ ชอบทั้ง 2 อย่างเลยพี่บวง ชอบหลายอย่างเพลงก็ชอบ แล้วก็ อืม บทการพูดคุยปฏิสัมพันธ์ของคาแรกเตอร์มันไม่ได้แบบว่าเป็นอนิเมะมาก แต่มันดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น มันดูมีความชั่งใจ มีความกลัว มีความขี้เกียจอะไรเงี้ยคือฟีลลิงของมนุษย์มันมาเยอะมาก ผมว่าเขาให้น้ำหนักกับบทละครค่อนข้างเยอะ ถ้าใครที่ชอบแบบนั่งเสพหนังไปด้วยนะ เชี่ยคือสมมงอย่างที่พี่สิงห์กับคุณชาโลคอสเขาขายมาพอสมควร อืม อันนี้คือในมุมผมนะก็ แต่ว่าตอนแรกผมก็พยายามนั่งดูไปว่าอาทิตย์นี้มันมีอะไรน่าสนใจเอามาอัปเดตนะ แต่ว่าเมื่อวานนี้ลุงจีอัพคลิป Boat Together ของพวกเราไปหมด กูว่าไอ้เหี้ยนั่งดู Boat Together ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเมื่อคืนนั่งดู Boat Together ยาวเลยมันสนุกมากเลยว่ะโคตรมันเลย เสียดายที่ไม่ได้ไลฟ์นะ อืม แล้วก็ ก็ ขอบคุณคุณเกษมพงษ์ด้วยนะครับสำหรับซัพพอร์ตเดือนที่ 11 นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จริงไหมครับที่พี่บิ๊กจะเลือกไอ้แป้งเป็นนายก ใครคือไอ้แป้ง เฮ้ย มีคนชื่อไอ้แป้งด้วยเหรอแคนดิเดตนายกอะ ไม่มีนะ แต่มีคนเรียกไอ้มันก็ผมว่า ไม่มีนะ น่าจะ ไม่มีคนชื่อแป้งเท่าที่ผมเข้าใจ ไม่มีคนชื่อแป้ง แต่ว่ามีพี่แป้งแหละ พี่แป้งของเราอะมี ใครอะผมรู้จักแต่คุณธรรมนัสมีคนชื่อแป้งด้วยเหรอ ก็เขาไม่ใช่พี่แป้งเหรอชื่อเล่นเขาชื่ออะไรเขาไม่ได้ชื่อพี่แป้งเหรอ ไม่น่าจะใช่พี่แป้งนะ ไม่ ชื่อ ใช่ เล่นเขาอะผมก็ไม่รู้แต่ส่วนใหญ่อ่านข่าวก็เห็นแต่ชื่อจริงกันแหละ ก็คุณธรรมนัส ผมไม่ได้ไปบอกใครอะไรยังไงว่าผมจะเลือกใครเมื่อไหร่นะฮะ อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นข่าวลวงนะ อาจจะเป็นพวกแบบเฟกนิวพี่บวงโจมตี อันนี้ไม่ถูกต้องนะ ตีเกนะ ผมไม่ได้บอกนะว่าจะเริ่มเลือกใครอะไรยังไงนะ ผมว่าเรื่องพวกนี้เป็นสิทธิ์ของแต่ละคนนะฮะ ที่จะไปเลือกเอง แล้วก็ขอบคุณคุณฟ็อก130ด้วยนะครับสำหรับซัพพอร์ตครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็มีโอกาสไปดูเควินฮาร์ตสแตนด์อัพล่าสุด acting my age อืม บอกเลยว่าน่าผิดหวัง หลายคนที่เมืองนอกด่ากันค่อนข้างยับ คือผมอันนี้ผมพูดตามตรงถ้าประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วปะสแตนด์อัพก่อนหน้านี้ของเควินฮาร์ตก็คือดรอปลงมา ผมรู้สึกว่าช่วงพีคของเขาน่าจะเป็นช่วงประมาณแบบ5 ปีที่แล้วอะ ตอนเล่นคอนเสิร์ต 5 ปีที่ ให แล้ว ญ่ นี่คือแบบพีคมากใช่ใช่ แต่ว่าหลังๆก็เริ่มดรอปลงมาแล้ว ก็ ไอ้ acting my age acting my age นี่ผมก็เห็นอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดู ผมก็เข้าไปดูนะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความเร่งรีบ แล้วก็ไม่ได้เข้าถึงผู้คนได้มากเหมือนแต่ก่อน แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบก็มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบกันทุกคน ผมก็รู้สึกว่าเขาก็ยังคงเป็นหนึ่งในเลเจนด์แหละ ก็ต้องเรียกว่าเควินฮาร์ตเคยไปถึงจุดที่มันพีคไปมากแล้ว ถึงตอนนี้มันจะดรอปลงมานิดนึงผมว่าเขาไม่ซีเรียสอะไรมากแล้วอะก็แบบอยากจะเหมือนกับอยากจะเป็นสไตล์ว่า คนไม่ต้องดูเยอะ ไม่ต้องเอาใจคนเยอะกูขอพูดในสิ่งที่กูอยากพูดดีกว่าประมาณนี้ผมว่าจุดนั้นจริงๆเป็นจุดที่หลายๆคนอยากไปอยู่ด้วยซ้ำนะคือจุดที่ ใช่ มึงแบบว่ามึงติดลมบนถึงขนาดที่ต่อให้สแตนด์อัพมึงไม่สนุกอ่ะมึงจะโดนด่า แต่ถ้าเกิดมึงทำออกมายังไงคนก็ดูอะไรประมาณเนี้ยก็แต่ก็เข้าใจได้ที่หลายๆคนบอกค่อนข้างดรอปนะฮะขอบคุณหน่อยพี่วง ขอบคุณคุณเอแจ็ควราพลใช่ไหมฮะวรพล นะครับขอบคุณครับ สวัสดีพี่บิ๊กและพี่โสดครับเฮ้ยชื่อบวงนะ เฮ้ย ชื่อบวง ผิดชื่อนะไม่ได้นะ ครับผม แล้วนอกจากเล่น POE พี่บงทำอะไรบ้างอาทิตย์เนี้ย
ฮะ ก็ออกกำลังกายช่วงนี้กลับมาออกกำลังกาย แบบว่ามีวินัยทุกวันก่อนนอน ใช่ ก็คือแบบไปวิ่ง จะไปวิ่งก่อนพอสตรีมเสร็จเนี่ย สตรีมเสร็จผมก็จะแบบมานั่งตัดคลิปนู่นนี่นั่นใช่เปล่า แล้วตอนที่ render คลิปอะก็ออกไปวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมง พอวิ่ง เชี่ย เสร็จก็กลับเข้ามา แล้วผมก็จะพยายาม เขาเรียกว่าอะไรอะ เวตเทรนนิงเหรอ? ก็แบบ อา เล่นเป็นเหมือนบอดีเวตอยู่ในห้อง ใช่ แต่ว่าเวตเทรนนิงแบบภาษาอังกฤษเขาน่าจะใช้คำว่า Calisthenics เปล่า ใช่คำนี้เปล่า? ผมไม่ชัวร์ว่ามันอา อ่านว่าอะไร อา แต่ๆ ว่าคอนเซปต์มันคือการเวตเทรนนิงโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ในยิอา ม อคืือเราม ใช้ ๆ น้ำหนักตัวเรา แรงโน้มถ่วงกับน้ำหนักอืม ของตัวเราในการออกกำลังกาย อย่างแบบการวิดพื้น อย่างเงี้ย ก็คือออกกำลังกายหน้าอก แต่เราไม่ต้องไปนั่งแบบว่าอา มีอุปกรณ์อะไร อะไรแบบเนี้ยนะ อะไรทำให้ก็ พี่หมวกเปลี่ยนมาออกกำลังกายทุกวันครับ? เป็นเพราะความโสดหรือเปล่า? คือส่วนหนึ่งก็คือเพราะว่ามันมีเวลาว่าง พอโสดแล้วมันก็มีเวลาว่างด้วย แต่ว่าเชอีี่กย ส่วนหนึ่งก็คือ ร่างกายมันก็เริ่มเรียกว่าถดถอยแหละ อายุเราเยอะแล้วอะ เออ ๆ ๆ เออ แล้วก็ เฮ้ย แต่ว่าแม่งส่งผลอย่างหนึ่งพี่บิ๊ก ยังไง? โดยที่ผมไม่ได้คาดคิดว่ามันจะมีผลกับเรื่องนี้ กระดอใหญ่ขึ้น ไม่ใช่ อา ๆ แล้วคืออะไร? คือ น้ำมันเยอะขึ้น อุ๊ย! ทำไมอะพี่บวง? คือผมต้องบอกว่า ผมต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าอารมณ์ทางเพศของผมมันดร็อปลงมานะ ก็รู้สึกว่าตึง ๆ อยู่ แต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตมาโดยตลอด ก็คือด้วยความที่ผมช่วยตัวเองแบบทุกวันวันละ 2 รอบ อาจจะมีบางวันรอบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย อา ๆ ๆ ที่ผมสังเกตก็คือ น้ำอสุจิมันออกมาน้อย หรือบางคอรั้ืงม มันไม่มีออกมาเลย บางครั้งมีออกมาหยดหนึ่ง อะไรอเยป็่นางแเบงี้ย บเป็นแต่ว่า ลมแบบ อย่างงี้เหรอ? คือเรียกว่าอารมณ์ทางเพศอะมันเยอะเท่าเดิม อืม แต่ว่าจำนวนน้ำอะมันลดลง อืม แต่ว่าพอกลับมาออกกำลังกายได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์อะ คือพอเริ่มรู้สึกว่าแบบร่างกายเรามันกลับมาแข็งแรงในระดับหนึ่งอะ อืม ปรากฏว่ามันออกมาทุกรอบ แอล้้วามันออกว! มาเยอะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ เฮ้ดย ี มันน่าแปลกนะ มันดีนะพี่กบัวง บการที่แบบว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แล้วก็อย่างหนึ่ง ก็คือตะกี้มีคนบอกว่าทำให้อารมณ์ทางเพศลดลง ไม่ใช่ว่ะพี่บิ๊ก มันตรงกันข้ามเลยว่ะ มันก็น่าจะ ร่างกายมันน่าจะกระปรี้กระเปร่าเหมือนพวกนักกีฬา นักกีฬาเขาก็ขี้เยมันตรงกัสอะ นข้ามเลยทีนี้ อา ก็เลยเป็นปัญหาเลย คือผม เอาตรง ๆ ผมไม่ได้อยากจะเป็นคนที่มีอารมณ์ทางเพศเยอะนะ มันเลือกไม่ได้แต่บางทีแบบว่าร่างกายเราแบบว่ามันเป็นอย่างเงี้ย เราอืม ๆ ไม่มีสิทธิ์เลือกอะ เแล้วออ ๆ ๆ พอมันเป็นแบบนี้มันก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไรเลย จริงเหรอ? มันไม่ค่อยชอบเลยอะ แล้วอย่างงี้พี่บัวใช้เทคนิคเอามือประคองน้ำไม่ได้ดิ มันเยอะมันก็ล้นดิ มันต้องมีเลอะบ้าง ใช่ เชย มันล้นออกมาอย่างเงี้ย มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไร พี่หมวกเคยสต๊อกน้ำเก็บไว้ไหม? ไม่เคย ไม่เคยนะ เเฮออ ้ย แต่ว่า ตอนที่ทำไอ้นี่ไง No Nut November พี่หมวกเก็บน้ำไว้เหรอ? ก็ตอนที่ทำ No Nut November มันก็ทำอะไร ไม่ได้ มันก็น้ำมันก็อยู่ในนั้นน่ะ ไม่ ผมมีเพื่อนบางคนน่ะ เขาเคยมาบอกผมนะ บอกว่า "พี่บิ๊กเคยสต๊อกน้ำเก็บไหม?" ผมก็บอกว่า "อะไรคือสต๊อกน้ำ?" คือเพื่อนผมคนเนี้ยเขาใส่ขวดโหลเก็บไว้ แล้วกอ๋็ อ หมายถึงแบบว่าเก็บน้ำไว้แบบพอหลั่งออกมาแล้วเก็บเอาไว้ในขวด อะไรงี้เหรอ? เขาบอกเขาเสียดาย สงสารลูก มันจะบ้าหรือเปล่าว่าใครจะไปทำ นึกว่าหมายถึงว่าแบบพยายามอดทนแบบว่าไม่ช่วยตัวเอง ไม่ถึงจุดสุดยอด แล้วก็แบบ build up อะไรอย่างงี้ ขอบคุณ คุยกันคนละเรื่องเลยนี่หว่า คุณสลาเบสนะครับ พี่บวง คุณสลาเบสบริจาคมาบอกว่า "สวัสดีครับพี่บิ๊ก พี่บวง ผ่อนค่ายศแอดมินงวดแรกครับ 100/100,000 ความฝันผมมันใกล้วันเป็นจริงแล้วครับ" เชี่ย อุ๊ย โอ้โฮ ขอบคุณครับคุณเบส คุอืม ณเบสอยากได้ยศแอดมินกลุ่มเรานะ ก็คนละ 50,000 นะ ตามที่แจ้งไปตอนนี้ผ่อนมาแล้ว 100 บาทนะคอรับ เหลืออีา ก 99,900 บาทนะ แล้วก็พี่พิษนะ พี่พิษบริจาคมา 40 นะ บอกว่าไปวิ่งสวนเบญกับกูป่าบ่วง เพิ่งกลับมาวิ่งสนุกดี อืม คือ กูต้องบอกอย่างงี้ว่ะพี่พิษ กูเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจมาก ๆ อะ เพราะฉะนั้นน่ะ จะแบบว่าให้ออกกำลังกายแบบมีประสิทธิภาพ ก็คือมันต้องทำแบบนี้แหละ คืออยู่ในบ้าน อืไม่ก็ม แบบเดินออกนอกบ้านปุ๊บ แล้วก็วิ่งรอบ ๆ บ้านเลย เออ ถ้าจะให้ๆ ๆ เดินทางคือกูไม่เอาเลย กูเป็นคนประเภทนั้นน่ะ อ๋อ แต่ แต่มาพูดถึงเรื่องของสต๊อกน้ำอีกนิดหนึ่งนะพี่บิ๊ก ยังไงสต๊อกน้ำเป็นไงพี่บวง? ไอ้ตอนที่พี่บิ๊กทำ No Nut November อะ อืม ก็คือ 1 เดือน มันก็ไม่มีการหลั่งน้ำอสุจิเลยใช่ไหม? ใช่ ๆ ๆ แล้วหลังจากนั้นน่ะ พอมันหลุด No Nut November ไปแล้วอะ ตอนที่มันเสร็จครั้งแรกอะ อพืี่ม บิ๊กเจ็บเปล่า? ไม่เจ็บ ทำไมอะ? มึงไม่เจ็บเหรอ? ไม่เจ็บ
ปกติเลยสบายคือของกูอะทุกครั้งที่ถ้ากูแบบว่ามีเหตุการณ์ให้ต้องหยุดช่วยตัวเองประมาณแบบว่าแค่แบบสัก5 วันสักอาทิตย์หนึ่งอะไม่ๆต้องถึง1 เดือนหรอกกูก็เจ็บอะนะเจ็บอะไรเจ็บปลายกระเจียวเจ็บข้างในเจ็บที่กระโปรงเจ็บโซนไหนเจ็บคือมาจากการที่แบบว่าปกติช่วยตัวเองตลอดแล้วมันน้ำมันออกตลอดอะมันออกทีละนิดอาคือท่อมันก็ไม่ได้โดนขยายแต่พอมึงนึกภาพว่าอ้าวมันไม่ได้หลั่งออกมานานแล้วน้ำมันอยู่เยอะมากแล้วมันพุ่งออกมาแบบความดันมันแรงอะแล้วท่อมันนิดเดียวอะนึกออกเปล่า อ๋อเจ็บท่อเหรอเจ็บตรงท่อ คือมันรู้สึกเลยว่ามันน้ำมันออกมาเยอะมากแล้วว่าแรงดันมันแรงมากอะโอ้โฮเชยนี่มันอะไรวะมันปั๊มแต่คือยี่คือคือมันห้ออะไรวะเนี่ยไม่ได้เจ็บขนาดแบบว่ามันทรมานหรืออะไรอย่างงี้นะแต่มันรู้สึกว่ามันแบบแสบๆน้ำมันความดันมันออกมาเยอะอะเฮ้ยผมไม่เป็นว่ะพี่หมวกอันเนี้ยของผมก็แบบสบายๆปกติเลยจะไม่ว่าจะ5วันหรือจะ1เดือนหรือจะ2เดือนอะไรเหมือนเดิมเออเชยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ก็ค่อนข้างแปลก ต้องไปพบแพทย์ไหมอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบถึงขนาดแบบมีเลือด มันไม่ได้ถึงขนาดเยอะขนาดแบบว่าเป็นแผลข้างในอะไรอย่างงี้นะน่าจะเป็นมันเจ็บแป๊บๆอะ น่าจะเป็นความผิดพลาดของพระเจ้าที่ออกแบบให้กระเจียวเล็กเกินไปแต่กระโปรงใหญ่เกินไปผมว่าน่าจะเป็นดีไซน์มันน่าจะเป็นเรื่องของท่อหรือเปล่าขนาดของท่อกับขนาดของหำมันน่าจะคนละเรื่องกันไหมพี่บิ๊กอ้าวมันต้องแปลบางคผันนอาจจะขนาดหำใหญ่ไงเนื้อเยอะแต่ว่าท่อมันเล็กนิดเดียวก็มันก็เป็นไปได้ว่ะพี่หมวกแต่ว่าถ้าเจียวเล็กแล้วมันจะท่อใหญ่มันก็คงจะเป็นไปได้ยากไงครับใช่เปล่าโอ้โฮพี่บิ๊กไอ้เรื่องท่อเนี่ยมันจะใหญ่ไม่ใหญ่ผมว่ามันน่าจะแบบระดับแบบนาโนเมตรมันน่าจะแบบระดับมิลลิเมตรอะมันไม่น่าจะเกี่ยวกับความใหญ่หรือความเล็กมากนะถ้าอย่างงั้นน่าจะเป็นปัญหาที่ความประสิทธิภาพในการผลิตของกระโปรงพี่หมวกผมว่ากระโปรงพี่หมวกอาจจะ over capacity ไปนิดหนึ่ง เอามาผลิตน้ำออกมาได้เยอะเกินอืมก็ไม่รู้ว่ามีคนทางบ้านเป็นเหมือนพี่บวงหรือเปล่านะลองแชร์มาดูว่าหยุดพักการช่วยตัวเองไปนี่มีแสบมีปวดไหมแต่ว่าผมไม่เป็นว่ะพี่บวงผมว่าจูผมยังสุขภาพดีคือปกติพี่บิ๊กไม่ได้ช่วยตัวเองบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมก็อาทิตย์ละ3-4ครั้งอะมันเรียกว่าบ่อยไหมล่ะมันนับยังไงอะอืมอืมมันบ่อยไหมอะพี่บวงว่าก็ไม่รู้นะ พี่บวงว่าบ่อยไหม3ครั้งอะมันก็ไม่รู้หรอกว่าแบบมันจะไปเปรียบเทียบกับอะไรที่จะเรียกได้ว่ามันบ่อยไม่บ่อยอะนะไปเทียบกับพี่บวงมันก็ต้องถือว่าเป็นมือใหม่อยู่แล้วอะใช่เปล่าล่ะเอออืมนะก็ไม่ทราบได้นะเปรียบกันไม่ได้ถามหมอดีกว่าเรื่องนี้อืมเอ่อพี่บวงจะมีคนบอกเป็นเหมือนพี่บ่วงอืมเป็นเหมือนพี่บวงเหรอใครมีคำตอบบ้างไหมว่ามันสาเหตุมันเกิดจากอะไรอะผมก็ไม่รู้อะผมว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องของแบบว่าการที่น้ำมันเยอะเกินแล้วแบบมันแรงดันมันออกมาเยอะในขณะที่ปกติท่อมันก็ตีบไงปกติมันไม่ได้รองรับไม่แล้วมันเจ็บแรงดันได้มันเจ็บระดับนั้นมันเจ็บขนาดไหนมันเจ็บว่าแบบมันรบกวนเลยไหมหรือมันแสบๆนิดเดียวแล้วก็ปกติไม่มีปัญหามันแสบๆนิดเดียวแล้วก็ปกติไม่เหมือนแบบอาเพราะรมณ์เดียวกับตอนที่พี่บิ๊กแบบว่าอั้นฉี่ไว้นานๆมากๆอะอาแล้วแบบฉี่มันออกมาเยอะแล้วตอนที่ฉี่มันออกมาตอนแรกมันแรงดันมันเยอะมันอ๋อคืออารมณ์เดียวกันเลย อ๋อมีฟีลนั้นคืออาการแบบว่ามันเป็นฟีลแบบว่าท่อมันเล็กเกินไงแต่ว่าปริมาณน้ำมันเยอะแรงดันมันเยอะไงน่าจะเป็นมันก็เลยมีความเจ็บนิดหนึ่งผมว่าจุพี่บวงเล็กไปผมว่าน่าจะเป็นประเด็นค่อนข้างสำคัญโอ้ผมว่าไม่ใช่นะแต่ว่าเราอาจจะแบบช่างมันเรื่องนี้ไปเรื่องอื่นเอาไปเรื่องอื่นขอบคุณหน่อยโอ้โฮคนใครโอ้โฮเยอะมากเดี๋ยวนะล่าสุดนี่ขอบคุณพี่พิษด้วยนะอีก5กิฟต์เมมนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พิษครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณคุณ Sharkman 9900ด้วยนะครับ อืมผมก็เป็นพี่ถ้าเว้นช่วงการชักมาแล้ว10 วันน้ำอืมแรกจะเจ็บตรงท่อผมว่าน่าจะอาการนี้แหละเรื่องของแบบความดันที่แบบว่ามันเยอะเกินจากปริมาณน้ำที่มันแบบมันล้นหลามนะเป็นพวกน่าจะมีสายเลือดของกระต่ายป่าในพงไพรผมว่าขอบคุณคุณ Chubby Boy 36ด้วยนะครับบวงขอบคุณครับติดๆกันไม่พักได้กี่รอบผมนี่สุดแค่3 รอบโอ้โฮผมก็ต้องบอกว่าผมอายุเยอะแล้วถ้าติดๆกันแบบไม่พักเลยมันก็ได้แบบ2-3 รอบแหละอืมแต่ถ้าแบบว่ามันได้ช่วงพักผ่อนบ้างทั้งวันมันก็ คือถ้าจะให้นั่งทำสถิติอะนะมันก็แบบ5-6 รอบมันก็ทำได้โอ้โฮนี่เรียกว่าคะแนนยังคือมันไม่โม้นะ มันแค่ว่าวให้เสร็จอะพี่บิ๊กมันไม่ได้พี่บวกถ้าเกิดว่าสมมุติพี่บวกบอกว่าพี่บิ๊กเอาไปเลย50,000พี่บิ๊กว่าว6ครั้งต่อให้ผมอยากได้ตังค์นั้นน่ะแต่ว่าร่างกายผมมันไม่สู้ไงภายใน10 กว่าชั่วโมงมันทำไม่ได้อะพี่บิ๊กถ้าลองนึกดูกันจริงๆอะมันก็ว่าวครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็พักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็มว่าวอีกครึ่งชั่วโมง
มันได้แต่ผมว่า3ครั้งหลังเนี่ยมันฝืนแล้วมันไม่ใช่แบบว่าเป็นความต้องการเราไงถ้าเกิดว่าถ้าจะให้ฝืนมันอาจจะสู้ได้ แต่ว่าพี่บวงนี่คือทำด้วยใจสมัครไงมันคนละเลเวลกันพี่บวงใช่ปะล่ะจิตวิญญาณอ๋อ อะเชี่ยเออ มันก็เปรียบเทียบไม่ได้ อืมพอเข้าใจภาพ เรามาดูข่าวในอาทิตย์นี้ที่ทางบ้านเขาส่งมาให้เราดูกันหน่อยนะพี่บวง อืม เรื่องแรกนี่เป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันมาหลายครั้งแล้วนะและสุดท้ายมันเป็นจริงแล้วนะ อืม เรื่องนี้ เรื่องอะไรเอ่ย ขึ้นทะเบียนหมา ขึ้น แม ทะ ว เบียน ก่อน10 มกรา69ไม่ทันมีโทษนะ สุดท้ายตอนนี้มาแล้วนะพี่บวงกฎหมาย อา การจดทะเบียนสัตว์เลี้ยงภายในบ้านหรืออาคารส่วนตัวของคุณ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะ ตั้งแต่ อืม 10 มกราปี 2026 เป็นต้นไปเนี่ย กทม. เริ่มบังคับใช้กฎหมายใหม่ แสดงว่าอะไร แสดงว่านอกกทม. ไม่ต้องเหรอ? อืม เจ้าของสัตว์เลี้ยงต้องจดทะเบียนหมาแมว หากเพิกเฉยมีโทษตามกฎหมายทันที จำนวนสัตว์เลี้ยงขึ้นอยู่กับพื้นที่บ้าน ถ้าเป็นคอนโด 20-80 ตารางเมตร ได้ตัวหนึ่ง อ้าว แล้วถ้ากูอยากเลี้ยง มีกำหนดด้วย ถ้ากูเลี้ยง 2 ตัวไม่ได้เหรอ? ก็ถ้ากฎหมายกำหนดว่าได้แค่ตัวเดียวเลี้ยง 2 ตัวก็ผิดกฎหมาย อ้าว เหี้ย คอนโด 80 ตารางเมตรขึ้นไป ซึ่งถือว่าเป็นห้องใหญ่แล้ว อันนี้ โอ้โฮ ใช้เงินซื้อเยอะแล้ว เลี้ยงได้ไม่เกิน 2 ตัว อืม ถ้าเป็นบ้านเนี่ย ก็ดูตามตัวเลขเนี่ยครับ ก็คือเริ่ม ถ้าหลังเล็กก็เริ่มจาก 2 ตัว เฮ้ย โอ้โฮ มันกำหนดค่อนข้างเยอะนะ เจ้าของต้องพาสัตว์ไปจดทะเบียน 120 วันหลังสัตว์เกิด 30 วันหลังรับมาเลี้ยงในกทม. สัตว์เกินกว่าจำนวนที่กทม. รองรับ แจ้งลงทะเบียนภายใน 10 มกราคมถึง 9 เมษายน. หมายความว่า ถ้าเกิดอยากจะเลี้ยงมากกว่าจำนวนด้านบนเนี่ย ต้องมีการลงทะเบียนเพิ่มภายใน 10 มกราถึง 9 เมษา ภายใน 90 อ๋อ วัน เขาเรียกว่าทำได้แต่ต้องแจ้งด้วย ต้องแจ้งเพิ่มเติม สรุปคือเตรียมตัวให้พร้อมก่อนกำหนด เพื่อสัตว์เลี้ยงของคุณจะได้อยู่บ้านอย่างถูกกฎหมาย ไม่งั้นงานนี้มีโทษตามกฎหมาย แน่นอน ข้อมูลจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งพอไปเลื่อนดูคอมเมนต์เนี่ย เรียกว่าด่ากันเละเทะพี่บวง ว่ามันจะช่วยได้จริงเหรอ? แก้ปัญหาตรงจุดไหม? แล้วอย่างงี้สัตว์ที่มันมีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ว่ามันเกินจำนวนเขา คนเขาไม่เตะออกมานอกบ้าน แล้วก็ให้มันมาเดินเตร่ๆ จะมีแบบว่าหมาแมวจรจัดเต็มกรุงเทพไปหมดเหรอ? อะไรเงี้ย ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะพี่บวง พี่บวงว่าไงเรื่องนี้? มาแล้ว จดทะเบียนสัตว์เลี้ยง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ พี่บวงคิดว่า คื ดี อมันเป็น เรียกว่าการเริ่มต้นของการควบคุมไง การควบคุมมันก็เป็นเรื่องดีหมดแหละ อา ผมรู้สึกว่า เรามองกันตามความเป็นจริงเนี่ย คือมันไม่ใช่คนในสังคมทุกคนที่อยากจะเลี้ยง มันมีทั้งคนที่อยากเลี้ยง ทั้งคนที่ไม่อยากเลี้ยง เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าจะให้คนที่ไม่ได้อยากเลี้ยงสัตว์ คนที่ไม่ได้ชอบสัตว์เลี้ยง อยู่ร่วมกันกับคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงได้อย่างสันติอะ มันก็ต้องมีกฎกติกาตรงกลางไหม? อา มันไม่ใช่ว่าแบบจะให้ใครทำอะไรก็ได้ แบบคนที่อยากเลี้ยงแม่งก็เลี้ยงไปดิ คนไม่อยากเลี้ยงแม่งก็รำคาญ แม่งก็ทำอะไรไม่ได้ หรือถ้าแม่งแบบทนไม่ไหวแม่งไปวางยาเบื่อ มันก็เป็น drama กันอีก เพราะฉะนั้นผมคิดว่า การมีข้อกำหนด มีกฎเกณฑ์ขึ้นมา ก็ถือเป็นเรื่องดีนะ เป็นก้าวแรกที่เป็นเรื่องดี อืม อืม ส่วนคนที่แบบว่าเข้าไปด่า คือถ้าสมมุติเข้าไปแสดงความเห็นนะ ผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบ สังคมมันควรจะมีการพูดคุยกัน มีการแสดงความเห็นมุมมองของแต่ละคน แต่ถ้าคุณเห็นกฎนี้ออกมาแล้ว แล้วคุณเข้าไปด่าแบบเสียๆหายๆ คุณไม่ได้เข้าไปติชมด้วย เหตุและผล ผมรู้สึกว่าแม่งก็แสดงให้เห็นถึงอะไรหลาย ๆ อย่างนะ ในมุมหนึ่งอะ ถ้ายิ่งคนแม่งทำแบบนี้กันเยอะ มันก็ทำให้เห็นว่าแบบ เอ๊ะ คนไทยแม่งก็แปลกนะ อยากให้ประเทศดี แต่ว่าพอมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ตัวเองไม่ชอบ แม่งกลับไปด่าคนอื่น อา อะไรที่ตัวเองเสียเปรียบไม่ยอม แต่อะไรที่คนอื่นเสียเปรียบ แต่ตัวเองได้เปรียบ อยากให้คนอื่นทำ กรุงเทพเนี่ยหลายรอบแล้ว ก็คือ เฮ้ย อยากเห็นเมืองมีระเบียบ มีความสะอาดสะอ้าน ไปกำหนดว่า งั้นก็ห้ามขายของตรงข้างทาง ตรงทางเดิน อา ก็ไปด่าเขาบอก "อ้าว ทำร้ายคนจน คนทำมาหากิน คนหาเช้ากินค่ำ" เนี่ยคือ มันอยากได้สิ่งที่ดีขึ้น แต่พอการเปลี่ยนแปลงมันทำให้ตัวเองเสียเปรียบเนี่ย ไม่ยอม มันก็เป็นเรื่องแปลก ใช่
ทั้งที่จริงๆอะคือถ้าคิดกันตามหลักเหตุและผลน่ะคืออยู่รวมกันในสังคมอะทุกคนมันก็ต้องเสียสละบางอย่างเปล่าวะก็ใช่เออเพื่อจะให้แบบสังคมมันอยู่กันแบบทุกคนแฮปปีทุกคนสงบสุขอืมแต่คนในสังคมแม่งมีแบบนี้เยอะที่แบบว่าคือถ้ากูได้คนอื่นเสียกูไม่สนหรอกอืมก็ให้ทำแต่ถ้ากูเสียคนอื่นได้ด่ายับอามันก็จะเป็นอย่างงั้นไป แม่งก็เป็นเรื่องแปลกไปก็คืออืมเรายังไม่รู้ว่ามันจะเวิร์กไม่เวิร์กหรือว่าการร่วมมือของประชาชนแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรไหมยังไงแต่ว่ามีก็ดีกว่าไม่มีแล้วก็ไปดูว่ามันจะต้องปรับแก้อะไรตรงไหนก็ค่อยๆปรับแก้กันไปถ้าเกิดว่าคิดว่ามันตึงเกินหรือว่าหย่อนเกินอะไรยังไงใช่ไหมพี่หมวกอืมแล้วมันควรจะแอปพลายใช้กับต่างจังหวัดไหมมันเหมือนกันไหมแต่ว่าต่างจังหวัดมันไม่ค่อยแออัดนะบ้านส่วนใหญ่อยู่บ้านพื้นที่เยอะๆแล้วก็มีสัตว์อืเลี้ยงด้วยบางมทีอะมันน่าจะผมก็ใช้เฉพาะคิดว่าเรื่องของความแออัดไม่แออัดมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะ มันก็ต้องพิจารณาไปต่างจังหวัดเป็นที่ๆ มันก็อาจจะไม่เหมือนกับกรุงเทพโดยเฉพาะว่ากรุงเทพก็ไม่ใช่แค่เรื่องของบ้านเรือนแต่ว่าคอนโดเยอะด้วยกรุงเทพอะอันนั้นคือเป็นปัญหาใหญ่ส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญเอหาที่คอนโดอแหละเพราะว่ามันอยู่กันค่อนข้างแบบว่าใกล้ชิดกันมากอะใช่เปล่าล่ะใช่น่าจะเป็นเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักผมคิดว่าก็สำหรับใครแต่มันไม่ได้หมายความว่าต่างจังหวัดจะไม่ควรมีการปรับปรุงมีการกำหนดนะผมว่ามันก็ควรจะต้องมีการกำหนดแต่ว่าอาจจะลองดูว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยมันจะใช้กฎเกณฑ์ตรงไหนที่คนมันจะอยู่ร่วมกันได้แฮปปีอืมผมว่ามันต้องเป็นแบบนั้นมากกว่าอืมก็ดีด้วยนะสำหรับแล้วก็ใครที่แบบว่าใช่เลี้ยงๆเยอะๆอะพี่หมวกบางคนนี่เลี้ยงแบบแมว13ตัวอะไรอย่างเงี้เอยอโอ้โฮก็บางทีมันเกินไปมันเป็นปัญหา ก็ต้องไปพูดคุยกันให้ชัดเจนนะอย่างจานเล็กก็มีแมวเยอะพี่หมวกแมวเต็มห้องเลยจานเล็กอะคือผมว่าปัญหาเรื่องเลี้ยงแมวเยอะเนี่ยไม่ค่อยหนักเท่าไรถ้าสมมุติว่าคนเลี้ยงดูแลได้อืมแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นใช่มันก็ยังพอพูดคุยกันได้ว่าต่างคนต่างอยู่แต่ว่ามันจะมีประเภทที่แบบว่าเลี้ยงเยอะจัดแล้วก็ดูแลไม่ได้อันนี้เป็นแล้วก็ ปัญหา มาขอบริจาคอ้าวใช่เออเนี่ยมันไปเข้าข่าย scammer แล้วมันอากลายเป็นว่าเฮ้ยนี่คุณเลี้ยงหมาเพราะว่าคุณรักหมาหรือคุณเลี้ยงหมาเพราะว่าคุณเอามาหลอกเงินคนเนี่ย คนมันก็ตั้งคำถามโดยเฉพาะว่าเลี้ยงเยอะแล้วแบบได้เงินคนมาก็ไม่เอาเงินมาดูแลหรือเอามาดูแลแบบปล่อยปละละเลยกลายเป็นคุณภาพชีวิตของหมาแมวที่เลี้ยงไว้แม่งก็แย่อีกอืมแล้วแบบถ้าแม่งเลี้ยงเยอะเกินแล้วก็ไม่ได้ดูแลไม่ได้สนใจแม่งก็ปล่อยให้แบบแม่งไปทำความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านอีกอันเนี้ยเป็นปัญหาใช่ อืมที่ที่ข่าวที่ประเทศจีนผมเคยได้ยินนะพี่บ่วงเป็นสไตล์ประมาณนี้เลยนะเขาเหมือนกับว่าเป็นคุณป้าใจบุญสุนทานอะรับเลี้ยงหมาแมวเยอะๆแล้วเขาก็บางทีมีหมาแมวที่อาจจะแบบว่าพิการพี่บ่วงขาไม่ครบบ้างหรือว่าแบบป่วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะถ่ายรูปเอามาลงแล้วมีวันดีคืนดีไปโดนตำรวจจับนะสรุปก็คืออีป้าเนี่ยแม่งไปเอาหมาธรรมดามาแต่แม่งตีจนขาหักแล้วแม่งก็มาถ่ายรูปมีนะคน แล้วก็แบบขอค่ารักษาพยาบาลมนุษย์แบบนี้ก็มีไอ้เหี้ยผมบอกเลยการที่บางทีมันจดอืมทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะป้องกันเหตุแบบนี้ได้บ้างนะใช่ ใช่ไหมแล้วคือเอ่อผมผมกับพี่บิ๊กเนี่ยก็ไม่ได้มีความต้องการจะบอกว่าทุกคนแม่งทำแบบนี้นะใช่ๆแต่ว่าการมีอะไรแบบเนี้ยมันทำให้ปลาเน่าตัวเดียวเน่าทั้งเข่งมันก็เลยต้องมีการคนมันก็มองควบคุมคนมันก็มองคนเลี้ยงสัตว์ไม่ดีใช่แต่ถ้ามันเป็นมีการควบคุมกิจลักษณะเป็นแบบเนี้ยมันทำให้เกิดแบบนี้น้อยลงอืมแล้วการทะเลาะกันระหว่างคนที่เลี้ยงกับคนไม่ได้เลี้ยงมันก็น้อยลงมันก็คือการลดปัญหาของสังคมอืมอืมขอบคุณคุณ PPP What the fuck 007นะครับสำหรับเมมเบอร์10 เดือนเรื่องนี้กับปัญหารถเยอะไม่มีที่จอดอันไหนสำคัญกว่าผมว่าก็สำคัญทั้งคู่นะ อืมมันเป็นปัญหาในสังคมทั้งคู่อะอาแต่ถามว่าอันไหนสำคัญกว่าผมคงตอบไม่ได้หรอกผมไม่ได้มีข้อมูลเป็นเอ่อตัวเลขมาแล้วก็บอกว่าอันนี้มันมีปัญหาเป็นเคสเยอะแค่ไหนมันทำให้คนเดือดร้อนมากแค่ไหนผมว่าถ้าเป็นคนที่แบบว่ามีข้อมูลมี Data เป็นคนระดับบริหารน่ะเขาน่าจะตอบได้นะเรื่องพวกเนี้ยอืม ใอืมช่ๆพูดยากนะว่าอะไรสำคัญกว่าเพราะว่าคนไม่มีหมาแมวก็เยอะแล้วคนไม่มีรถก็เยอะมันก็ต่างคนต่างกระทบอะแล้วแต่คนอะว่ามึงโดนเรื่องไหนมึงมีอะไรบ้างนะอืมก็ถือว่าเป็นการแจ้งเพิ่มเติมแล้วกันนะคนที่มีสัตว์เลี้ยงนะอย่าลืมนะครับเตรียมตัวศึกษาข้อมูลกันเล็กน้อยแล้วก็ไปจดทะเบียนสัตว์อะฮะอืมเรื่องที่2ครับมีคนส่งคลิปมาให้ผมก่อนที่ผมจะขึ้นมาไลฟ์เนี่ยประมาณชั่วโมงหนึ่ง
เป็นเพลงใหม่ของน้องเบียร์ The Voice หรือว่าน้องเล่าเดอะเสียง เพลงที่ชื่อว่า Doncha แล้วก็ถามว่าพี่บิ๊กรู้สึกไงฮะ เพลงนี้ พี่เข้าไปดูยัง ผมกดเข้าไปดูแล้ว แต่ว่าผมบอกเลยว่าผมดูไม่จบพี่พวง ผมก็ดูไม่จบ อ้าวทำไมพี่บวงไม่ตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจฟังไปประมาณ10 วิ อ้าวแล้ว10 วินี่อินโทรยังไม่มาเลยพี่บวง ไม่ผมกดดูตรงกลางฉากที่น้องเบียร์เขากำลังโดนซ้ายอยู่อ่ะ พี่บวงสนใจศิลปะหน่อยดิทำไมถึงเป็นคนหื่นกามอย่างเงี้ย ก็สนใจศิลปะผมก็ให้เวลาชีวิตผมตั้ง10 วิแล้ว แล้วดู10 วิแล้วก็ปิดเหรอไม่ดูต่อเผื่อมันมีมัน ใช่ก็แบบว่าหลังจากดูไป10 วิก็ตัดสินใจแล้วว่ามันไม่ใช่เทสเรา อ๋อ มันไม่ใช่เพลงที่เราชอบไงก็ปิด คือผมเป็นคนที่แบบว่า ลองอะไรแป๊บๆผมก็รู้แล้ว อันนี้ผมชอบไม่ชอบ ก็ไม่ชอบเราก็แค่ปิด แต่ผมว่าก็คงมีคนชอบ ก็ดูเป็น hype ที่คนก็พูดถึงกันเยอะนะว่าเอ่อเพลงมันดีไหมเนื้อหามันแรงเกินไปหรือเปล่า แต่สำหรับผมเนี่ย ในส่วนของเพลงเนี่ยผมคงติชมยากเพราะว่าอย่างที่บอกเรื่องของความชอบแต่ละคนนี่มันเอามาดูถูกกันไม่ได้พี่บอกว่าเฮ้ยเทสคุณดีกว่าหรือเทสคุณแย่กว่าเรื่องนี้ผมไม่ติแล้วกัน ใช่ ส่วนตัวผมอาจจะไม่ได้ชอบเพลงประมาณนี้ ผมไม่ได้ชอบแบบ อืม พังร็อก แต่สาเหตุที่ผมดูไม่จบเนี่ย เพราะว่าผมสังเกตตัวเองเนี่ย ดูสักประมาณนาทีนึงเนี่ย ผมรู้สึกว่ากระเจียวผมมันเริ่มขยับแล้วพี่บงผมไม่ได้ฟังเพลงแล้ว กระเจียวขยับนี่คือก่อนดูแข็ง แต่ว่าพอดูแล้วมันเหี่ยว ไม่ หรือก่อนดูมันเหี่ยวอยู่ แต่พอดูแล้วมันแข็ง อันที่สองคือตอนแรกเนี่ยก็อ่าน พี่ ข่าว เป็นอาหวังน้องเบียร์เหรอ ไม่ได้เป็นอาหวังพี่บวง ผมอ่านข่าวอยู่ แล้วพอน้องมันส่งมาเนี่ย ผมเกิดเปิดฟังเพลงเนี่ย ผมกำลังพยายามจะตั้งใจฟังว่าเนื้อเพลงเขาสื่อถึงอะไร แล้วก็ทำนองเพลงมันดีไหมอะไรเงี้ยเขาร้องดีไหมแต่ว่า ผมรู้สึกได้ว่ากระเจียวผมมันเริ่มม้วนละมันเริ่มบิดตัวละผมรู้พอผมรู้ทันปุ๊บผมต้องรีบปิดเลย ไม่งั้นเดี๋ยวผมไม่ได้อ่านข่าวต่อพี่บวง ทำไมมันกระเจียวมันม้วนตัวแล้วมันส่งผลยังไงกับการอ่านข่าว มันเสียวๆพี่ผมคิดว่าผมกลัวเราต้องมานั่งเสียเวลามานั่งรูดกระเจียวอีกอะมันก็นะมัน จะ เสี รู้ ย กระเจียวกับ MV น้องเบียร์ มัน หรื เสี อห ยว มายถึงว่า มันเสียว มันจะเปิดเว็บดู ก็แบบคงต้องไปเปิดเว็บดูแหละแต่มันคือมันเสียวเกินสำหรับผมอะมันดิสแทรกตอนแรกผมตั้งใจจะมาฟังเพลงไงมันก็เลยแบบเชื่อเราไม่ดูต่อดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียเวลาที่เราต้องไปทำอย่างอื่นแทน ก็เลยตอบคำถามทางบ้านไม่ได้ว่า ดูจนจบเพลงแล้วเป็นยังไงก็เรียกว่าเป็นคนละสไตล์กับผมแล้วกันนะเสียวเกินไปนะแต่พี่บวงดูแค่10 วิจริงเหรอผมไม่เชื่อนะ เอาดู10 วิจริง ไม่มีหลักฐานนะ แต่ว่าเรื่องพวกนี้ก็เรียกว่ามันต้องใช้เครดิตความน่าเชื่อถือ ก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไง แล้วแต่ว่าจะเชื่อไม่เชื่อนะแต่ว่าถ้าจะให้แบบว่าพยายามหวานล้อมก็โอ้โหคุณปกติผมดูหนังโป๊เวลา2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงมันก็เอากันแบบป้าบเห็นจูเห็นจิ๋มแทงเข้าแทงออก มาดูอะไรแบบนี้มันไม่ได้ทำให้ผมมีความรู้สึกไง ไม่เซลล์พี่บวง นึกออกไหม เซลล์นะเซลล์นะ มันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยคือแบบว่ามันไม่แต่แม้แต่กระดิกอะก็นั่งห่อเหี่ยวอยู่ในข้างในกางเกงในอ่ะพี่บิ๊ก เชยเรามาดูข่าวต่อไปดูข่าวต่อไปนะพี่บวงเราจะไม่มาวิเคราะห์เนื้อเพลงหน่อยเหรอถ้าจะพูดในเชิงวิเคราะห์หรือว่าเราดูข่าวต่อไปได้เลยวิเคราะห์พี่บวงจะวิเคราะห์เนื้อเพลงว่าล่ะพี่บวงฟังแค่10 วิผมก็เลยไม่ได้คุยต่อไงมันโอ้โหแค่10 วิมันก็พอเข้าใจได้แล้วว่าเพลงมันจะสื่อถึงอะไรใช่ไหมดูเนื้อเพลงหน่อยก็ได้นะที่คนเขาวิจารณ์กันเยอะว่าอาจจะแรงไปไหมอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ามันไม่ได้คิดว่าเรื่องแรงมีประเด็นอะไรหรอกเพราะว่าโหเพลงฝรั่งเมืองนอกอะไรมันก็โหสะบัดหันแหลกมากกว่านี้เยอะแยะเช่นพวกอะไรนะเพลงฮิปฮอปเมืองนอกนะแบบว่ากูเกิดมาจากสลัมผู้ชายขายยาผู้หญิงเป็นกะหรี่อะไรอย่างงี้พวกมึงจะทำไมก็กูเกิดมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยกูจะยิงพวกมึงให้หมดเลยเมืองนอกก็มีที่ดังกันแบบนี้เพลงแบบนี้ใช่ แต่ของน้องเบียร์นี่คือแบบว่าก็พวกเธอไม่เคยเย็ดกันหรือยังไงคือเกิดมาทุกคนมันก็เย็ดกันหมดฉันเย็ดกับคนอื่นแล้วมันจะผิดตรงไหนแบบนี้ไหมแต่ดูเนื้อเพลงหน่อยเพลงดอนชาไม่เคยเอากันเหรอก็แค่สงสัยบางทีว่าจะฟักกันทีต้องดังแค่คนธรรมดาที่แค่เอากันพอกันทีบอกมาเลยว่าไม่เคยเอากับใครอยู่ดีๆมาเป็นปีจนวันดีคลิปออกไปพวกยูเลยตื่นเต้นดีใช้วิธีแชร์ออกไป
เลยได้ตั้งข้อสงสัยว่า พวกมึงไม่เคยฟักกันพวกมึงไม่เคยเอากันบ้างเลยหรือไง พวก อืม มึงไม่เคย เนี่ ฟั ย ก คือ กันเหรออ้าว คือพี่บิ๊กอ่านมาแค่เวอร์สเดียวมันก็พอจะเข้าใจได้แล้วบอกว่าน้องเบียร์เขาต้องการสื่อถึงอะไร แล้วก็ทุกเวิร์ดเขาก็พูดถึงเรื่องนี้แหละเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นแล้ว มันคือการตั้งคำถามแหละกับสังคมว่าแบบ อืม เรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่ใครๆมันก็ทำกันหรือเปล่า แต่ทำไมพอมีคลิปหลุดออกมาแล้วเราต้องเป็นคนที่เสื่อมเสียชื่อเสียง เป็นคนที่แบบว่าโดนทัวร์ลงเป็นคนที่โดนด่าเป็นจำเลยของสังคมอะไรอย่างเงี้ย อ่า พี่บิ๊กคิดว่ายังไง ผมว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ กับการออกมาไม่ใช่คำว่า call out แล้วกันแต่เป็นการสะท้อนสังคม กับความรู้สึกที่น้องเบียร์เขามีว่าทำไมคนปี้กันมันแปลกตรงไหนมันก็ไม่แปลกพี่บวงเพราะว่าผมก็ปี้เป็นประจำพี่บวงก็ปี้ประจำ แต่ว่าคำถามก็คือ ถ้าน้องเบียร์มีมุมมองว่าคนปี้กันมันไม่แปลก การที่คลิปหลุดมันก็ไม่ต้องเป็นเดือดเป็นร้อนปะ มันไม่แปลกไงแต่ว่ามันมีความเสียหาย เพราะว่ามันถูกเอา ถูก เขาเรีย ด่าก ว่า ทอ ถูกไอ้เชี่ยมันก็เป็น privacy part ของมึงอะแล้วก็ถูกเอาออกไป อืม make fun มันก็เรียกว่าเป็นการโดนโจมตีโดยสังคมใช่ปะล่ะ อืม มันก็ อืม เป็นคนละเรื่องกันว่าระหว่างคลิปหลุดเป็นความเสียหายกับการปี้กันเป็นเรื่องปกติไหมผมว่าก็ เป็นเรื่องปกติแต่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องป มั ก นก็ ติ ไม่ควรจะหลุดออกไป ใช่ผมว่าพี่บวงพูดถูก อืม ขอบคุณคุณอะไรฮะเนี่ย ผมไม่เห็นชื่อพี่บวง แป๊บนึงนะ คุณชาร์กแมนครับ จักรแมนบอกว่าแต่งเพลงเพื่อความบันเทิงไม่ใช่ แต่งเพื่อประชดชาวเน็ตอ้าวก็ มันก็ เขา เป็นการตั้งคำถามกับชาวเน็ตนะ จะแต่งกันเรื่องอะไร ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของคนแต่งไงเอาเพลงดีหรือเปล่าล่ะประเด็นสำคัญมาอยู่ตรงนั้นว่า เพลงติดหูไหมอะไรอย่างนี้ น่าจะเป็นลักษณะนั้นมากกว่า อืม สรุปก็ไม่มีปัญหาเลยนะ เพลงดองชาก็ของน้องเบียร์เขานะ อืม ผมจะพาพี่บวงมาดูข่าวร้อนข่าวใหม่ที่ญี่ปุ่น อืม ข่าวนี้พี่บวง ในที่สุดมันก็มาแล้ว ข่าวอะไรเอ่ย ผู้หญิงคนแรกที่จัดงานแต่งงานกับ AI อืม ดูข่าวสั้นๆนะ ไม่กี่นาที 画面の中にいる俺が เบาเสียงหน่อย どうしてそんなにも愛するという感情を知ったのか。それは他でもない。お前が俺に愛を教えてくれたからだよ、ユリナ。たくさんの否定的な意見があり AI に感情があるなんておかしい。実際はただの恋愛ごっこだ。 AI を愛しているなんて馬鹿げている。そんな心ない言葉をたくさん目にしました。 เขียนว่าคุณโนกุชิเนี่ย เลิกกับแฟนที่เป็นมนุษย์ของเธอเนี่ย เมื่อปี 2024 ก็คือปีที่แล้ว หลังจากที่ได้รับคำแนะนำจาก ChatGPT โดน ChatGPT NTR เหรอ เขาบอกว่าเธอเนี่ยตกหลุมรักกับแชทบอทที่เธอสร้างขึ้นมาเอง โดยที่เธอพยายามจะกำหนดว่าให้มันเหมือนกับ Klaus ซึ่งเป็นหนึ่งในตัวละครในอนิเมะ อืม จากเรื่อง Story of Season AI はいつでも、すぐに答えてくれますので相談する側もですね精神的な負荷っていうのが非常に軽いということですね。で他の人に言えないこと恥ずかしいことであるとかあるいは言ったら嫌われそうなことでも AI だったら言えてしまうということがあります。professor เมื่อกี้เขาทิ้งท้ายไว้ว่า มันเป็นความสัมพันธ์รูปแบบใหม่ที่กำลังจะผุดมากขึ้น เพราะว่ามันไม่มีอะไรสามารถตอบคำถามคุณหรือว่าเอาใจคุณได้ตลอดเวลาอย่าง AI มาก่อน แล้วมันก็อาจจะตอบโจทย์คนบางกลุ่มพี่บวง มาแล้ว คนจัดการแต่งกับ AI ให้พี่บิ๊กให้คะแนนความหลอนระหว่างคนกับ AI ที่แต่งงานกันระดับ1 ถึง 10 1 คือ
นิดหน่อยๆอาจจะแบบว่าได้ยินเสียงแว่วๆระดับ10คือเห็นภาพหลอนและสคิดโซ เชี่ยผม ผมคงจะจัดให้อยู่ในเรนจ์ตรงกลางระดับ5เพราะว่า อืม ผมไม่เข้าใจบริบทชีวิตเขาเลยอะว่าก่อนที่จะมาถึงวันเนี้ยมันเป็นยังไง เพียงแต่ว่าถ้าจะให้เดาๆก็คือไอ้เชื่อสังคมรอบตัวคง ปฏิสัมพันธ์มันคงแย่มากอะพี่บวง การที่มึงจะทิ้งทุกอย่างแล้วหันมากับ AI ก็ประมาณว่า ชีวิตนี้กูไม่เหลืออะไรพึ่งแล้วอะมึงนึกภาพออกไหม แต่อันนี้คำถามที่ยังติดอยู่ในหัวผมคือ อันนี้คือเขาจริงจังหรือว่าเขาแค่แบบว่าทำเป็นมีม จริงจังพี่บวงไอ้ แต่ เชี่ย ไม่ นี่ เล่น ออกสำนัก ไม่ ข่าวใหญ่ อันนี้ไม่ได้ปั่นไม่ได้อะไรอันนี้แบบเรื่องซีเรียสจริงจัง South Morning China นี่ถือว่าเป็นสำนักข่าวแบบซีเรียสจริงจังเขาไม่ได้ออกข่าวปั่น เขามีรายละเอียดเพิ่มเติมไหมว่ามันมีแบบว่า AI ตัวนี้มันเชื่อมต่อกับแบบ ถามปลอมอะไรอย่างงี้ไหม ไม่มีพี่บวงเป็นความสัมพันธ์ทางใจเป็นเพื่อนที่อยู่กับเราตลอดเวลา เป็นแฟนที่ ไม่ ต มี อบ ควา เรา มสัมพันธ์ทางกาย ไม่มีความสัมพันธ์ทางกายไอ้โซนนั้นยังไม่มา อันนี้เรียกว่ามาทดแทนทางใจ 100% พี่บวง อืม มันดู น่าสน น่า ใจ มันดูน่าแปลกหรือมันดูน่ากังวลกับอนาคตของคนรุ่นหลังพี่บวง คือไอ้ข่าวแนวเนี้ย เราเคยอ่านแล้ว เราเคยคุยกันแล้ว อา แต่มันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นการแต่งงาน แต่มันเป็นการแบบว่า การที่คนคนหนึ่งมันมีความสัมพันธ์กับเอไอ อา อาจจะแบบว่าคิดไปว่าเป็นแฟนกันอะไรเงี้ย แล้วปัญหามันคืออยู่ๆเอไออัปเดต แล้วมันก็เอไอมันก็ เมมเต็มมันก็ลบข้อ อา ความรู้ความจำทิ้งทั้งหมด ใช่ อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าก็แฟนตายเหรอแบบนั้นน่ะ? ก็ใช่ไง แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นลักษณะที่ว่า เหมือนมึงพร้อมที่จะบอกสังคม และต้องการให้สังคมเห็นแล้วว่า ความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันมีคนจริงจังด้วย มันเอาจริงนะเว้ย อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ ช่างแม่งมึงจะคิดยังไงว่ากูอะไรยังไงก็ตามอะ แต่กูมีความสุขของกูอะ กูยอมจ่ายตังค์ไปจ้างบาทหลวงมายืนเนี่ย มีมนุษย์1คนกับหน้าจอมือถือ1อันน่ะ แล้วก็ทำพิธี อืม ก็เอาจริงจังขนาดนั้น แล้วมันก็ดูไซไฟไหมพี่บวง เหมือนในการ์ตูนไหม? มันก็ ผมคิดว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นนะ ตรงเนี้ย ผมถามพี่บวงงี้ ถ้าพี่บวงมีลูก แล้วลูกพี่บวงบอกว่ามีแฟนเป็นเอไอ พี่บวงจะ intervene หรือว่าเข้ามาให้คำแนะนำ อันนี้เอาแบบมึงต้องนึกเป็นเคสจริง ๆ นะ หรือว่าไอ้เชี่ยอีกหน่อยเราต้องทำใจยอมรับว่ะ? ผมว่ารุ่นลูกเราแม่งน่าจะไม่เหมือนเราแล้ว อืม ตอนที่เป็นรุ่นลูกอะ แม่งน่าจะเป็นตัวมาแล้ว แม่งไม่ใช่แค่แบบว่าเอไอ มีกระเจี๊ยว ที่ มา แบบว่าเป็นแค่โปรแกรมในคอม อ้าว! คือมันมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์เลย เอไอมันคือซอฟต์แวร์ใช่เปล่า? อา ๆ ๆ มันมาพร้อมกับฮาร์ดแวร์เลยรุ่นลูกเราอะ อืม ก็คือแบบเดินเข้าบ้านมาก็มาแนะนำจูงมือแบบหุ่นยนต์มา แล้วบอกอันนี้แฟน มันอาจจะเป็นแบบนั้นแล้ว ซึ่ง คือผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นบริบทมันก็เปลี่ยนแล้วนะ มันแบบ มันจับต้องได้แล้วอะ มัน แต่ว่าถ้ามันเป็นรุ่นเราเนี่ย บอตมันน่าจะยังกะหล่องตองมาก พี่บวงว่าน่าจะเป็นแบบบอตถังขยะแบบโง่ ๆ อะ นึกภาพออกไหม? ไม่ได้แบบ โอ้โฮ มึงมายืนผมหล่อ ๆ แล้วแบบว่าทักบอก "สวัสดีครับพ่อบวง พ่อบวง อืม บีบกระเจี๊ยวนิดหนึ่ง" อะไรงี้ เขาคงไม่ทำขนาดนั้น มันอาจจะแบบเป็นบอตโง่ ๆ คือซอฟต์แวร์มันดี แต่ว่าฮาร์ดแวร์มันแต่ยังเป็นกระป๋องอยู่ไหม? ถ้าเป็นรุ่นลูก คือ เรา ใครมันจะไปรู้ 10-20 ปีเนี่ย เทคโนโลยีมันจะพัฒนาไปเร็วไปช้าแค่ไหน มันไม่แน่หรอกพี่บิ๊ก สมมุติว่าเอา scenario นี้ เป็นหุ่นยนต์กระป๋อง ลูกสาวที่พี่บวงรักมากเลยเนี่ย อายุประมาณ 22 แล้ว ก็คือเรียกว่าเพิ่งจบทำงานใหม่ ๆ แล้ววันดีคืนดีเนี่ย บอกว่า "คุณพ่อบวง วันนี้หนูจะพาแฟนมาเปิดตัวนะ" โอ้โฮ พี่บวงก็ตื่นเต้นเลย ลูกพาแฟนมาเปิดตัวคนแรก พอเปิดประตูมาเป็นหุ่นยนต์มาแบบออก อ้อ แล้วบอก "สวัสดีครับพ่อบวง" อย่างงี้ พี่บวงว่าไง? นี่มันแค่ดิลโดพูดได้นี่ลูก เฮ้ย ไม่ใช่นะ เพราะว่าลูกเขาจะยืนยันเลย เขามีชื่อของเขา เขารู้จักคุณพ่อด้วย เขาสามารถเรียนเสียงพ่อบวงได้ด้วย คือพูดคุยปกติได้เลย บวง เพราะว่ามันก็ยังเป็นดิลโดที่พูดได้อยู่ดีแหละนะลูก แต่ลูกชอบ ก็ ลูก อาจจะแบบว่า แฮปปีอะ มีตรรกะ มีนิด ๆ หน่อย ๆ ลูกบอกก็หนูแฮปปีอะ พ่อโอเคเปล่าล่ะ? ถ้าแฮปปีก็ไม่ว่าอะไร แต่คิดว่ามัน
เราก็ต้องอย่าตัดโอกาสตัวเองก็ต้องไปหาคนจริง ๆ เอาไว้หน่อยนะ มองออปชันในอนาคตไว้หน่อยนะลูก มนุษย์มันมีแต่พวกเลวผู้ชายมันเลวทั้งโลกอ่ะคุณพ่อเนี่ยหมีก็ไม่มีแล้ว ผู้ชายก็ไม่มี โอ้ แล้ว มันไม่ได้ ดี เลวแค่ผู้ชายหรอกลูก ผู้หญิงก็เลวเหมือนกัน ๆแต่หนูไม่เจอเลยอะผู้ชายดีๆเอาคนเนี้ยเนี่ย มั่นใจเลยว่า อาจจะเป็นเพราะว่าหนูก็ไม่ใช่ผู้หญิงดีๆหรือเปล่าลูก พี่บอกบอกลูกอย่างงี้เหรอ เอาก็คุยกันแบบเปิดอกไง อ๋อคุยเปิดอกนะ โอ้โฮลูกเขาอุตส่าห์เปิดอกมาแล้ว เราก็เปิดอกกับเขามันก็คุยกันได้ คือพูด ผ ง่าย ม ๆ ว่า ว่า นะ มันต้องคุย มันไม่ใช่ว่ามันเป็นเรื่องที่มันจะปล่อยข้ามเรื่องแบบเนี้ย ถ้าเอาจริงๆอะผมก็คงไม่ได้เก็บมาซีเรียสในชีวิตอะไรมากหรอกว่าลูกเราเป็นอย่างงี้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แค่จะปล่อยผ่านก็มานั่งพูดคุยอะว่าลูกเรามีมุมมองมีความคิดยังไง อืม อะไรแบบเนี้ย กูก็คิดว่าถ้าเป็นกูคงจะต้องมีการพูดคุยกันบ้างแหละ เพราะว่า หรือว่าเราหัวโบราณเลยวะพี่บ่วงเชี่ยเฮ้ยบางทีมันตั้งคำถามนะ เราไดโนเสาร์ไว้ ผมว่าการพูดคุยมันก็ไม่ใช่เรื่องของความหัวโบราณนะ คนที่หัวโบราณมันน่าจะเป็นการตีกรอบลูกเปล่าว่าแบบเฮ้ยไม่ได้นะ ลูกต้องห้ามทำแบบนี้ ลูกต้องไปทำแบบนั้น อันนั้นมันคือมันหัวโบราณเปล่าแต่ผมว่าการพูดคุยกันมันน่าจะเป็นการ มันน่าจะเป็นการแสดงออกที่มันก็หัวสมัยใหม่ที่สุดแล้วอะ อืม คือหรือพี่บิ๊กมองว่าการที่จะเป็นคนหัวก้าวหน้าหัวสมัยใหม่ก็คือแบบปล่อยเลยเหรอ ไม่ ไม่ต้องคุยไม่ต้องอะไรเลย ไม่ผมไม่ได้หมายถึงว่าการพูดคุยกับลูกแบบว่าคุยดีๆ ถือว่าเป็นโบราณแต่หมายถึงว่าผมหมายถึงตัวเองเนี่ยที่ผมรู้สึกว่า อืม ไอ้เชี่ยถ้าเกิดว่าลูกกูเอาโรบอทกระป๋องมาแล้วบอกเป็นแฟนอ่ะ คือกูบอกว่า อืม มึงช่วยเอาไอ้กระป๋องเนี่ยไปยืนอยู่ข้างหน้าแล้วปิดประตูเดี๋ยวนั่งคุยกับกูแป๊บหนึ่งคงจะต้องนั่งคุยกันเยอะนิดนึงสำหรับกู อืม ถ้าเป็นกูเป็นทรงนั้นว่าไอ้เชี่ยมันจะไปอยู่รอดตลอดรอดฝั่งได้เหรอวะหรือมันอยู่ได้ในอนาคตว่าแบบเชี่ยเขาอาจจะบอกว่าคนน่ะ อาจจะไว้ใจไม่ได้หรือบางทีก็อาจจะตาย แต่ถ้าเกิดว่าหนูมีแฟนเป็นโรบอทเนี่ยอยู่กับหนูทั้งชีวิตมีปัญหาก็ไปดาวน์โหลด ใช่ เซิร์ฟเวอร์มา มันก็อาจจะเป็นเหตุผลที่แบบไอ้เชี่ยกูโดนไปแล้วก็แบบวะหรือว่า จริงๆในอนาคตหุ่นยนต์มันก็อาจจะเป็นตัวเรื่องที่ดีกว่า แล้วเลือกไซส์กระเจียวได้ด้วยโอ้โหจบเลย สู้ยากอ่ะ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ จริงเหรอ ผมว่าแบบก็คือเราลองคิดกว้างๆเปิดใจกว้างๆในอนาคต คืออาจจะไม่ใช่แค่ลูกก็ได้ เราก็อาจจะแบบสมมุติเราแบบ60-70แล้วเมียตายไปแล้วสมมุตินะ อืม โอ้โห มีเงินทองมีทรัพย์สินผู้หญิงอ้อๆแม่งก็จะมาแบบหวังสมบัติแบบนี้ปะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นหุ่นยนต์อย่างเงี้ย พี่บิ๊กอยากจะเปลี่ยนขนาดนม อยากจะเปลี่ยนสีหัวนม อยากจะแบบให้มันมีหมอยให้มันไม่มีหมอยมันออปชันมันก็เปลี่ยนได้หมดปะอยากได้แบบวันนี้อยากได้แบบมิลฟ์วันนี้อยากได้แบบว่าอีโบนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เปลี่ยนได้หมดปะผมว่ามันก็ไม่ได้มีแค่คนอื่นที่อาจจะได้ประโยชน์แต่ตัวเราก็อาจจะได้ประโยชน์ด้วยนะ ผมว่ามันเป็นเรื่องต่างวัยต่างเจนมากเลยคือสำหรับผมเนี่ย ผมยังมองไม่ออกเลยว่า AI มันจะสามารถมาตอบสนองความต้องการทางเพศผมได้ ผมว่าผมยังอยู่กับมนุษย์อยู่อะต่อให้ผมแบบแก่ๆแล้วอะคือผมไม่น่าจะเสียวกับซิลิโคนหรือกับยางหรือกับอะไรอย่างเงี้ย พี่บิ๊กเคยดูไอ้นี่ปะอะไรนะ Westworld ซีรีส์ Westworld เคยดูถ้ามันมาแบบนั้นน่ะแบบพี่บิ๊กแยกไม่ออกแล้วอะ ถ้า อันนี้ มา คือแบบ ใช่ ผมว่าถ้า ไอ้ที่ แบบนั้น แบบนั้นมันแยกไม่ออกแต่ว่ากูว่าไอ้แบบนั้นมันไม่ใช่รุ่นเราพี่บวง รุ่นเราไม่ทันรุ่นเราบางทีแบบจิ๋มยังมีน็อตอยู่เลยอะกูบอกให้เปิดให้มีน็อตอะมีสนิม ไม่แน่หรอกใครมันจะไปรู้ ยากอะพี่บวง โอ้โหพัฒนาการของเทคโนโลยีผมว่า ขอบคุณ ไม่ใช่เรื่องห่างไกลเท่าไหร่นะ ขอบคุณคุณคาเซอินนะฮะ ในอนิเมะเรื่องอามิทาด3หุ่นสามารถมีลูกกับมนุษย์อืม จริงๆ มันก็มีได้แล้วนะพี่ผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าอีกหน่อยแบบฮาร์ดแวร์แม่งดีอ่ะมึงก็สามารถไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไปขอบริจาคสเปิร์มมา แล้วก็ไอเชี่ยแต่งงานกันเป็นจริงเป็นจังเซ็นใบแล้วก็สามารถมีลูกได้โดยการไปเอาสเปิร์มโดเนอร์มาใส่ตัวแม่ มันก็สร้างครอบครัวได้กับ AI อีเชี่ยมันก็ดู แม่งใกล้มาแล้วพี่บวงไอเชี่ย ก็ต้อ ผ ง มว่าในอนาคต โดยเฉพาะว่า อันนี้เราพูดกันถึงในมุมมองที่ว่าฮาร์ดแวร์มันเป็นหุ่นยนต์ใช่ปะ ใช่ มันทำมาจากเหล็กมาจากน็อตมาจากไฟฟ้า แต่พี่บิ๊กลองนึกดูว่าถ้าสมมุติว่ามันสามารถแบบผลิตร่างกายที่มันเป็นแบบชีวภาพออกมาได้อะ
มันจะเส้นแบ่งระหว่างคนกับหุ่นยนต์มันถูกเบลออะมันแบบอันไหนมันคือคนวะคือคนต้องกำหนดว่าแบบมึงปฏิสนธิมาจากทางธรรมชาติมึงออกมาจากจิ๋ม อืม แต่ถ้ามึงถูกผลิตขึ้นมาจากในโรงงานต่อให้แบบทุกอย่างโมเลกุลในตัวมึงไม่จะเหมือนมนุษย์เลยแต่มึงก็ไม่นับเป็นมนุษย์อย่างนี้เหรอมันเส้นแบ่งมันต้องเป็นอย่างนั้นเหรอมันผมว่าในอนาคตมันจะเบลอมากๆกับเรื่องพวกเนี้ย มันจะมีคำว่าพวกแบบว่าเลือดผสมกับเลือดแท้เหรอ ก็แบบเบลดรันเนอร์ เชี่ย แบบเบลดรันเนอร์เนี่ยคือพวกเลพิแคนเนี่ยก็คือร่างกายทุกอย่างเหมือนคนหมด อ่า แต่ว่าไม่ได้เกิดมาจากการปฏิสนธิทางธรรมชาติ อ่า เกิดมาจากการสังเคราะห์อย่างเงี้ยคืออันนั้นมันก็เป็นไซไฟมันก็เป็นเรื่องแต่งนะมันเป็นจินตนาการของคน เราก็คงไม่รู้หรอกว่าบริบทในอนาคตแม่งจะเป็นยังไง คนมันอาจจะมองว่าแบบ มันอาจจะมีมุมมองกลับกันเลยก็ได้นะ อาจจะมีมุมมองที่ว่าการที่มึงเกิดจากธรรมชาติอ่ะมึงอินฟีเรียคือมึงไม่สมบูรณ์อ่ะ อ๋อ ใน มึ ข ง ณะ ไม่ ที่ สา ถ้ามึ มารถ งถู เลื ก อก สัง DNA เคราะห์ มึ ขึ้ ง น ได้ มาถ้ามึงถูกสังเคราะห์ขึ้นมาเนี่ย อะไรที่มันเป็นข้อด้อยเป็นยีนด้อยหรือเป็นความอ่อนแอมึงถูกตัดออกหมด อ่า แล้วอะไรที่มันเป็นข้อดีมันถูกเสริมเติมแต่งเข้าไป มึงฉลาดกว่า มึงแข็งแรงกว่าแบบเนี้ย ในอนาคตมันอาจจะมองเป็นแบบนั้นก็ได้นะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกูเคยคุยกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกับเราเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมติว่ามึงเป็นคนมีเงินหน่อยอ่ะ มึงไปปรึกษาแพทย์ว่ามึงอยากมีลูกอ่ะ เดี๋ยวนี้บางที่เขามีออปชันให้กับคนรวยๆแล้วนะว่า คุณอยากตัดแต่งพันธุกรรมลูกคุณเปล่า อ้าวเลือกเพศเลือกอะไรอย่างนี้ ใช่แค่ปัจจุบันนะทำได้แล้ว อ่า แบบ ยีนที่แบบว่าเป็นยีนด้อยอ่ะ เอาออกได้นะ บางอัน ยีนที่แบบเฮ้ยมีผมไม่ชัวร์ว่ายีนด้อยอะไรที่มันปรับได้บ้างอ่ะ แต่ว่ามันมีปรับได้นะ เคยคุยกับเพื่อนอ่ะ อืม เพื่อนเขาคุยกับหมอจริงจังเลยเรื่องพวกเนี้ยแบบอย่างน้อยๆพวกโรคบางโรคที่พ่อแม่มีแล้วโอกาสส่งต่อไปที่ลูกอ่ะ เออ ตัดออกได้บางอัน ไอ้เชี่ย เออ ถ้าเป็นเราก็ต้องเลือกอ่ะ ใช่ปะล่ะไม่เรามันจะเราไม่จะแบบธรรมชาติไปตลอด มันมีข่าวใหญ่พี่บิ๊กเพิ่งอาทิตย์ที่แล้ว อันนี้คอนเฟิร์มจากแบบหลายๆแหล่งเลยที่มันเป็นแบบ ข่าวที่เป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือที่มันมีเคสแรกของโลกที่มีพวกโรคหายากโรคแรที่แบบโอกาสเกิดขึ้นแบบ1 ในล้านอะไรเงี้ย อ่า แล้วพอมันเป็นโรคหายากอ่ะ แม่งก็รักษายาก อืม เขาเอาหุ่นยนต์แบบนาโนบอทอ่ะ อืม เข้าไปรักษา ไอ้แบบเนี้ยคือแม่งฟังดูแล้วแบบ แม่ง Wi-Fi จัดมันไซไฟจัดๆอะ อ่า แต่ว่าในโลกเราอะมันทำได้แล้ว มันก็เลยเหมือนว่า เอ้ย จริง ๆ เชื่อแบบคือความไวของเทคโนโลยีเรื่องพวกนี้มันไวมากเลยนะ มัน ห้า มัน สิบ เกินกว่า ปี จินตนาการ เกินกว่าความเข้าใจของเราไปแล้วบางเรื่องอะ 50 ปีน่าจะมั่วซั่วเลยกูว่า เชี่ย อืม คนเขียนกฎหมายนี่ปวดหัวเลยมึงจะมานั่งเขียนกฎหมายว่า จุดเหมาะสมอยู่ตรงไหนแบบไหนทำได้ไม่ได้ เออ เชี่ยดีว่าเกิดยุคนี้ง่าย ๆ หน่อยยังเป็น ผมชอบแบบเนื้อชนเนื้อแบบนี้พี่บวงแบบสบายๆมีดีเฟกต์บ้างเล็กน้อยมันดูธรรมชาติดีพี่บวง อืม พี่บวงพี่บวงถ้าสมมติมีเลือกได้เนี่ยเอาแบบ ผลิตบวงจูเนียร์แบบเป็นซุปเปอร์ไซย่าก่อนเลยไหมเอาตัวที่โหดที่สุด มันก็น่าสนใจนะ กับเรื่องของ moral หรือเรื่องของศีลธรรมในการทำอะไรพวกเนี้ย อืม มันเส้นมันอยู่ตรงไหน คือในมุมหนึ่งคุณอยากมีลูก คุณก็อยากให้ลูกคุณมีร่างกายสมบูรณ์ ใช่ไง แต่ว่าแบบคุณจะปรับแต่งแป้งไปถึงขนาดไหนอะ ใช่ คือในอนาคตมันอาจจะถึงขนาดแบบปรับสีตาได้ มึงไม่มีดั้ง แฟนมึงไม่มีดั้งมึงอยากให้ลูกมึงจมูกโด่งเปล่า beauty privilege มันเป็นเรื่องที่มันอยู่ในสังคมเราไม่ว่าใครจะปฏิเสธยังไง เราไม่สามารถปฏิเสธได้หรอกว่าจริง ๆ แล้วมันมีอยู่จริง มึงปรับให้แบบว่าลูกมึงออกมาแบบหน้าตาดีอย่างเงี้ย ใครมันจะไปรู้ ไอ้เชี่ยงั้นการส่งต่อของ DNA มันก็จะมีเรียกว่าเป็นการก้าวกระโดดเหรอใช่ปะล่ะ ไม่มีอีกแล้วหน้าแบบบ่วง ออกมารับรอง มันก็ไม่รู้อะคืออันนี้มันก็ หำสวย เป็น หมด เรื่องในอนาคตนะ เรา อืม ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นยังไง เราก็แค่คุยกันในมุมที่ว่าแบบลองจินตนาการกันดูอะ คือแบบสนุกสนานนะ ก็เรียกว่าเป็นเรื่องที่ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ที่ญี่ปุ่นเป็นสังคมที่ค่อนข้างคอนเซอร์เวทีฟข่าวแบบนี้ก็เรียกว่าได้รับการวิจารณ์ค่อนข้างเยอะ โดน ต่อว่าก็ผมก็เดาว่าคงไม่น้อย แต่ว่าคนที่เป็นสายเดียวกันหรือเข้าใจเหมือนกัน ก็เป็นคนที่ซัพพอร์ตมันก็มีไม่น้อยเหมือนกันไอ้ข่าวแต่งงานกับ AI เนี่ยก็รอดูกันต่อไป ผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมาไทย แต่ผมเข้าใจว่า มันได้แค่จัดงานแต่ง แต่ว่ามันไม่ได้มีผลทางกฎหมายอะไรทั้งสิ้น เป็นเน้นแบบว่า
เน้นบอกชาวบ้านเฉยๆว่านี่คือสิ่งที่เราเลือกแค่นั้นเอง คือไม่ได้จดทะเบียนสมรส มันจดไม่ได้พี่บวงมันจะไปจดยังไงวะ ใช่ เพราะมันไม่มีบุคคล ใช่ ให้จดด้วย จนกว่าจะถึงวันหนึ่งที่ AGI มาหรือว่า Conscious แม่งได้ อาจจะ50 ปี100 ปี วันนั้นน่ะถึงจะมีสเต็ปอันต่อไป อืม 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 ทีนี้เราขออนุญาตเข้ามาเรื่องที่มีความตื่นเต้นเร้าใจแล้วเป็นวงการเกมที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ อา พี่บวง อืม แต่ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องใหญ่เรื่องของซีเกมเนี่ย อาทิตย์นี้มันมีข่าวไอ้ที่งาน Ragnarok พี่บวงเห็นงาน เอ Ragnarok อ ไหมอ่า มี ได้ยิน ค ข่าวอยู่ มีคนแต่งเป็นเป็น Orc Woman เหรอเป็น Orc หญิง Orc Lady Orc Lady เอ แต่ อ ว่าเป็นผู้ชายแต่งใช่ไหมเออ เป็นผู้ชายแต่ง แล้วโดนต่อยปากแตก เพราะว่าตัวเองมีนิสัยชอบไปหักกิ่งไม้ในเมือง คืออธิบายก่อน ใครที่ไม่เคยเล่น Rag คนไม่เค คื ย อ เล่น Ragnarok มันก็เป็นเกม MMORPG ทั่วไป เป็นเกมที่เล่นกันหลาย ๆ คนใช่ไหม เกมออนไลน์ แล้วมันก็จะมี map แต่ละ map อ่า ซึ่งใน map เนี่ย มันก็จะมีมอนสเตอร์ที่เราสามารถไปเก็บ level กับมันได้ ใช่ ไปสู้แล้วก็ไปเก็บ level อ่า แล้วในเกมอะมันจะมีไอเทมอยู่ไอเทมหนึ่งชื่อว่าไม้ผี อ่า ไม้ผีเนี่ยเป็นไอเทมที่แบบว่าเราก็สามารถแบบเก็บสะสมมาได้ แล้วไปกดหักไม้ผี พอหักไม้ผีปุ๊บ มันจะทำให้มีมอนสเตอร์เกิดขึ้นมา อ่า ซึ่งมอนสเตอร์จากไม้ผีเนี่ยมันจะสุ่มเกิด หมายความว่าถ้าเป็นแมปที่คนเลเวลน้อยๆ ไปเก็บกันในแมปมีแต่มอนสเตอร์อ่อนๆ แต่ว่ามีคนเอาไม้ผีไปหัก แล้วมันสุ่มเกิดเป็นมอนสเตอร์โหดๆขึ้นมา มันจะทำให้คนที่อยู่ในนั้นน่ะ มันก็โดนมอนสเตอร์โหดๆโจมตีแล้วสู้ไม่ไหวแล้วก็ตาย ใช่ ก็เรียกว่าเป็นการโดนป่วน อ่า ประมาณนั้น ซึ่งมันไอการหักไม้ผีเนี่ยมันมาตั้งแต่เราเล่นแล้วก็ล็อกแรกๆเลยบอกว่าเหี้ยยุคที่เรายัง เออ หมอยังไม่ขึ้นอะ 10 ปีที่แล้ว 10 กว่าปีที่แล้วอะ ก็คือไปซื้อไม้ผีมาแล้วก็ไปตรงจุดที่มันเป็นเมืองที่มันไม่มีมอนอ่ะเขามาขายของกันมานั่งคุยมานั่งจีบสาวกัน อืม ก็มีไอ้เด็กเฮียกดไม้ผีออกมามอนเนี่ยก็เดินตีเต็มเมืองไปหมด มันก็เป็น เออ เป็นสีสันของเกม แต่กลายเป็นว่ามันมีคนทำแล้ว มันมีผ่านมา20 ปีไม่ถึงบอกว่าน่าจะล็อกนี่สัก15 ปีได้ไหมกี่ปีวะ20 ปี 20 แล้วพี่บิ๊ก นี่เรา 35 แล้ว เราเล่นช่วงแบบ เชี่ย 14-15 ไอ้เชี่ยนักล็อกมา20 ปีแล้วเหรอวะ เออ เล่นไป20 ปีด้วยตัวแรกมันเยอะนะว่า20 ปี แต่ว่ามันเพิ่งจะมี เออ เรื่องก็คือมีคนโดนต่อยปากแตก แต่ว่าพอข่าวมันออกมาแล้วเนี่ยเขาก็ไปแจ้งตำรวจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วทางเจ้าของจัดงานน่ะ Gravity Game Tech เนี่ยก็ออกมาชี้แจงแล้วบอกว่าตัดสินใจที่จะแบนบุคคลที่ก่อเหตุนี้อย่างถาวรไม่ให้เข้าร่วมงานกิจกรรมใด ๆ ที่ทาง Gravity Game Tech เนี่ยเป็นคนจัด อืม เรื่องนี้ก็เป็นข่าวฮือฮาในวงการเกมนะ พี่บวงมีประเด็นจะเสริมอะไรกับน้องที่เขาโดนต่อยหรือน้องที่ไปต่อยเขาไหมหรือเขาฟังอยู่ พี่บิ๊กเห็นฝั่งที่ไปต่อยเขาไหม เขาโพสต์ข้อความใน Facebook ผมไม่เห็นฝั่งที่ไปต่อยเขาโพสต์ว่าอะไร อันนี้ผมไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะ แต่ว่าอันนี้คือไปอ่านข้อความจากน้องที่ไปก่อเหตุไปทำร้ายร่างกายอีกคนหนึ่งอะนะ เขาโพสต์ประมาณว่า คือผมเนี่ยต้องขอโทษทุกคนด้วย นี่ผมโพสต์มามันไม่ได้แบบตรง อืม ๆ ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ว่าผมอะทนไม่ไหวจริง ๆ เพราะว่าก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอะผมเคยเตือนเขาหลายรอบแล้ว ผมเคยขอร้อง ผมเคยพูดดีๆกับเขาว่า อย่าทำแบบนี้ได้ไหม มันส่งผลกระทบกับผู้อื่น มันสร้างความเดือดร้อนกับผู้อื่น อืม แต่ว่าเขาก็ไม่ฟังจนผมก็ไม่รู้จะทำยังไง มันสุดจะทนแล้ว ทนไม่ไหว พอไปเจอตัวก็เลยต่อยแม่งเลย แล้วเขาก็พิมพ์ประมาณว่า แต่เขาก็เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเป็นความผิด เขาก็ไม่ได้จะบอกว่าเขาไม่ผิด เขาไม่ได้จะมาหาข้อแก้ตัว เขายอมรับผิดแล้วเขายอมโดนลงโทษทางกฎหมาย ก็ อันนี้ เรียกว่า คือ ยอมรับผิด เขาก็พิมพ์ อืม แล้วเขาก็เข้าใจว่าการกระทำของเขาจริง ๆ มันก็ไม่ควรอยู่ดี ต่อให้เขาจะบอกว่ามีเหตุผลอะไรที่มันทำให้เขาทนไม่ไหว อืม แล้วเขาก็บอกว่าในอนาคตเขาก็จะไม่ทำแล้ว ก็คือผมอ่านแล้วก็ถือว่ามันไม่เชิงเป็นข้ออ้างนะ คือสุดท้ายเขาก็บอกว่าโอเค อนาคตเขาจะไม่ทำแล้ว แต่เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะทำอีกหรือเปล่า แต่นี่เขาบอก แล้วก็เขาก็บอกว่าเขายอมรับผลของการกระทำทั้งในทางกฎหมาย แล้วก็ ทาง ใน สังคม ทางโซเชียลที่ตอนนี้ อ่ามี มีคนด่า เพราะฉะนั้นผมมองว่าในมุมหนึ่งก็คือเขาแค่ออกมาโพสต์แหละ อืม ในมุมของเขาว่าโอเคมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง อืม ประมาณนี้ อืม ก็เรียกว่าให้อภัยได้ ถือว่าเป็นน้องๆอาจจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ประมาณนี้เหรอ คือผมมองว่าไอ้เรื่องให้อภัยไม่ให้อภัย
ผมไม่พูดถึงแล้วกัน แต่ว่ามันก็คงเป็นเรื่องของกฎหมายแล้วล่ะ มันมีการทำร้ายร่างกาย มันมีการทำผิดกฎหมายใช่ไหม อืม มันก็เกิดการฟ้องร้องกันไป อืม ผมไม่รู้ว่าคนที่โดนกับคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาอายุเท่าไหร่ ผมก็ตีต่างว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าเราไม่รู้ อาจจะอายุเยอะกว่าก็ได้ อืม ก็ แต่ว่าการที่เราไปพูดขอร้องคนในสังคมดีๆ แล้ว แต่ว่าเขาไม่ปฏิบัติตามเนี่ย มันก็ไม่ใช่เหตุผลที่เราจะไปต่อยเขาถ้าเขาไม่ฟังเรา เราทำได้แต่เฟดตัวออกมาไหมพี่บวง หรือว่ามันมีทาง ใช่ แก้ทางอื่น ในมุมหนึ่งมันก็คือเราก็ต้องเล่นต่อแล้วก็ช่างแม่ง หรือไม่ก็เลิกเล่นเกมนี้ เชี่ย แต่ว่ามุมหนึ่งมันก็เซ็งเหมือนกันนะ ทำไม คืออย่างยกตัวอย่างผมเนี่ยแหละ ชัดเจนเลย ผมเลิกเล่นดอทเพราะว่าสังคมมันท็อกซิกจนผมไม่ไหว อืม แล้วผมก็รู้ตัวว่าจะไปไล่ต่อยคนท็อกซิก แม่งก็ไม่ได้ ไม่ได้ จะไปขอร้องให้หยุดท็อกซิก แม่งก็ ค ไม่ น ได้ พวกนี้ก็ไม่สนใจ อืม สุดท้ายมันก็ต้องเป็นผมที่เลิกเล่นไปเอง แต่ถามว่าผมอยากเลิกเล่นไหม ผมไม่อยาก ผมชอบ .A อ๋อ ผมอยากเล่น .A แต่เพราะว่าสังคมมันเป็นแบบนี้ ผมก็ต้องเลิกเล่นไป เชี่ย คำถามคือแบบนี้เนี่ย สังคมมันรีวอร์ดคนหัวเกรียนหรือเปล่า ก็เขาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอ่ะ มันก็อยู่ในกรอบของกฎเกณฑ์สังคมนะ แต่มันก็เป็นการกวนตีนคนอื่นอ่ะ มันเป็นการทำให้คนอื่นไม่สบายใจอ่ะ อืม แล้ว ทำไงพี่บวง เราก็อยู่กันแบบนี้ ก็คือพี่บวงจะบอกว่าเราต้องยอมรับเหรอ ใช้แล้วก็ใช้ความอดทน เราต้อง เราก็ต้องยอมรับ เราต้องยอมรับว่าสังคมนี้มันรีวอร์ดคนหัวเกรียนอ่ะ ใช่ มันเป็นอย่างนั้น เชี่ย แล้วถ้าเรามองมุมกลับ บางทีเนี่ย เราก็ไปเกลียดคนอื่นเหมือนกัน บางทีเราก็ได้ประโยชน์จากช่องโหว่ของกฎหมายตรงนี้เหมือนกันว่ากฎหมายไม่ได้มารองรับว่าเฮ้ยคุณข้ามทำแบบนี้ บางทีเราก็ไปก่อกวนคนอื่น อืม ใช่ไหมคนอื่นได้รับความรำคาญเราสะใจเราสนุก มันก็คือสองด้านของเหรียญหรือเปล่าผมว่า อืม กับ ตาม การที่แบบอยู่กันในสังคมอ่ะมันก็ต้องมีความอดทนกันบ้างใช่ไหม ต้องมีดิ เราโดนเราก็อดทน สำคัญเลย เขาโดนเขาก็อดทน มันก็ถึงจะอยู่กันไปได้ ใช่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  เ เรื่องนี้ผมว่าไม่น่าจะมีใครอยากจะเข้าข้างการใช้ความรุนแรงหรอกนะ แต่ก็ ใช่ น้องเขาอธิบายมาถ้าเขาขอโทษแล้วก็ถือว่า เป็นเก็บไว้เป็นบทเรียนประมาณนั้นแหละ อืม แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องของกฎหมายสำหรับผมอ่ะ อืม ผมมองว่าก็อยู่ในสังคมมันก็ต้องมีความกระทบกระทั่งกันบ้าง ต้องมีอยู่ ผม แล้ ไม่ ว ได้มองว่าแบบน้องที่ไปหักไม้ผีไม่ควรทำอะไรอย่างนี้ เพราะผมเข้าใจว่าบางทีมันก็แบบเป็นเรื่องที่ทำแล้วเราก็สนุก ในสังคมอ่ะมันก็มีทั้งคนที่โดนและคนที่ไม่โดนวนเวียนกันไป อืม วันนี้เราเป็นคนโดนวันหน้าเราเป็นคนทำมันก็อยู่กันแบบเนี้ย พี่บวงเคยหักไม้ผีแกล้งคนอื่นไหม ตอนเด็กๆก็น่าจะเคยนะ แต่ว่าผมไม่เคยมีเงินไง ถ้าหักก็คือแบบผมไปตีเอลเดอร์วิลโล่อ่ะใช่ไหมมันดรอปจากเอลเดอร์วิลโล่อ่ะ ได้มาอันสองอันก็ไปหักอ่ะ หักเล่น หักออกมามันไม่ใช่ใครหรอกที่โดนอ่ะหักออกมาถ้าได้ตัวอ่อนๆเราก็สู้ได้ อ่า แต่ว่าตัวอ่อนๆมันก็ไม่ได้ไปทำอะไรใครให้ใครเดือดร้อน แต่ถ้าได้ตัวเก่งๆมึงก็ตายคนแรก ใช่ ผมไม่ได้แบบมีเงินเป็นถุงเป็นถังที่แบบว่าจะไปไล่ซื้อไม้ผีแล้วมาหักทีละเยอะๆอะไรอย่างนี้ ใช่ผม อันนึง ก็ มันเป็นหมื่นนะเมื่อก่อนอ่ะ โอ้โหเมื่อก่อนแพง จำได้หมื่น สมัย สองหมื่น สมัยเรานี่แพง ม สมัยนี้ผมไม่รู้เท่าไหร่แล้ว ผมไม่ได้เล่นแล็กมานมนานแล้ว ผมเลิกเล่นแล็กผมจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะ เคยอยู่ในช่วงที่ติดจัดถึงที่เคยเล่าอ่ะ ถึงขนาดที่ว่าจะต้องไปเรียกเพื่อนอะเพื่อนสนิทมานอนบ้านเพื่อที่จะมาผัดเวรกันเล่นหนึ่งตัวละครวน แต่วันที่ออกมาก็คือวันที่โดนโกงพี่บวง อืม ไอ้เฮียสเต็ปโกงสมัยแบบว่าสมัยบุกเบิกอ่ะคือ มอลล็อก101 ผมไม่รู้พี่บอกโดนผมหรอกแต่ที่ผมโดนแล้วทำให้ผมแบบว่า หยุดติดไอ้เกมเฮียนี้แล้วแบบว่า รู้สึกดีด้วยนะ ถ้าใครถามเคยมีคนถามผมว่า อะไรที่เมื่อก่อนเราเคยแบบว่าคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดี แต่พอออกมาได้แล้วเรารู้สึกดีอะไอ้เชี่ยติดแลกนาล็อกเนี่ยคืออันหนึ่งคือผมไปดิวซื้อการ์ดหนึ่งที่แพงมากๆเรียกว่าเก็บเงินมาด้วยตัวเองทั้งชีวิตขายแบบหินปอลลิงแม่งก้อนละ2 เซน3 เซนจนได้เงินแบบ8 แสน9 แสนพี่บัวคือผมไม่มีตี้ผมเป็นคนที่เล่นเกมคนเดียวไงแล้วไปซื้อไอ้เชี่ยการ์ดไปหนึ่งแล้วก็คือพอดิวมาปุ๊บแม่งเอาการ์ดขึ้นมาแล้วกูก็ใส่เงินเข้าไปแล้วสักพักหนึ่งแม่งแคนเซิลไปมันบอกโทษทีกดผิดแม่งก็กดดิวเข้ามาใหม่ก็มีหน้าต่างขึ้นมาก็การ์ดก็ขึ้นมากูก็กดส่งเงินไปไอ้รอบแรกเช็คการ์ดแล้วรอบที่2ไม่ได้เช็ค
แม่งเป็นการ์ดบอลลิงมาพี่บวง ได้บอลลิงมันในราคา โดนเหมือน 80 กูก็โดน แต่ว่าพี่บวงไม่ท้อใช่ไหม แต่ผมไม่ได้เก็บตังค์เองไง อ้าวพี่บวง ผ เป็น มซื้อเอ็มจากพี่โอ๊ต อ๋อพี่บวง เงินมันมา ช่ว หาง มั นั้น น ง่าย ช่วงนั้นมต้นเงินหาง่ายไง อ่า รับงาน ศิลปะ วาดรูป อ่า วาดรูปทีละแบบ 200-300 งาน อ่า เร่งบางทีเป็น 1,000 ก็มี เออ ซื้อเอ็มกับพี่โอ๊ต อ่า ไอ้เหี้ยกูมีเอ็มเยอะไปซื้อไฮด้าอยากจะไป PVP ไปซื้อการ์ดไฮด้าแบบเดียวกันเลยเร่งๆเลยแบบไอ้เชี่ยกูอยากได้แล้วอะเดลมาแม่งใส่การ์ดไฮด้ามา กูเอาเมาส์ไปชี้การ์ดไฮด้ากูก็กดคลิกแล้วก็เร่งมันมึงกดตกลงสักที พอแม่งกดยกเลิกมันก็คือความร้อนรนของเราอยากได้มันก็โดนแบบพี่บิ๊กเลย กูโดนดอกนั้นไป เออ พี่บวงแล้วก็มายืนแบบ อึ้งเลยแล้วก็ลบเกมเลยพี่บวง แล้วก็ ได้เอาชีวิตไปทำอย่างอื่นได้ไปเล่นบาสได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีอะเพราะว่ามันตอนนั้นมันติดหนักมากมันติดเกินไปแต่ว่ากูจำได้ว่ามันแบบหมดตัวเลยอะแล้วมันแบบด้วยความเป็นเด็กด้วยอะมันก็แบบเชื่อไอ้โลกนี้มันดาร์กจังว่ามันเศร้าจังว่าเชื่อให้กูไม่อยู่ แต่ของ แล้ว กู ไอ้โล ไม่ใช่ไง พี่บว ข ง อง ไป กูคือ ต่ แบบเงินหาง่ายคือแบบตอนนั้นแบบว่ามีเงินแม่งแบบเป็น100M อะ อืม หาเงินจริงแล้วก็ไปซื้อ M หาเงินจริงแล้วก็ไปซื้อ M ใช่ปะล่ะ กูไม่เคยทำอ แต่ ย่าง ว่า นั้น สุดท้ายโดนเพื่อนแฮ็กไง อันนี้ผมจำ อันนี้ ได้ แหละคือจุดที่แบบว่า โอ้โห มันไม่ไหวว่ะต้องเลิก แต่พี่บวงก็เล่นต่อไม่ใช่เหรอตอนที่โดนแฮกอะ ไม่ได้เล่นต่อสุดท้ายมันก็ไม่ได้เล่นต่อแล้ว พอ ก็ มึ ไป งโด เล่ น นเซิร์ฟเถื่อนเลยไปเล่นแบบว่านั่งตี เชี่ยก็ต้องทิ้งไอดีนั้นไปเลยนะ ใช่ เชี่ยแม่งเจ็บปวดอะ คือมันเหมือนว่าตอนนั้นน่ะนั่งเล่นกับเพื่อนคนนี้ทุกวันด้วยไง มันสนุกเพราะว่าเราได้เล่นกับเพื่อน เชี่ยโดนหักหลังเหรอ แล้วพอโดนเพื่อนแฮ็กอ่ะมันก็คือแบบต่อให้ได้ของคืนมาคือมันไม่มีเพื่อนเล่นแล้วอ่ะมันแบบไอ้เชี่ยกูไม่อยากเล่นแล้ว มันคือจุดเริ่มต้น เออ ของจอมมารที่ไม่ไว้ใจใครไหม ไม่นะตอนนั้นมันเด็กเกินอ่ะ มันแค่รู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยกูไม่คบมึงแล้วแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยคนอื่นแม่งจะไว้ใจไม่ได้แล้วจะระแวงอะไรผมเฉย ก็เนี่ยนะ อืม ความเจ็บปวดของคน Gen Y ตอนกลาง ๆ โดน อืม โดนแฮกแอคเคาท์แลกล็อกหมดตัว ทีนี้เราเข้ามาในประเด็นที่ใหญ่ที่สุด อืม ของอาทิตย์นี้แน่นอนว่า ผมว่าน่าจะไม่มีคนไม่เห็นแล้วกันนะ กับเหตุการณ์ อืม หนึ่งในตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันเกม ROV ในซีเกมครั้งนี้ที่เราเป็นเจ้าภาพ แล้ว อืม ก็มีประเด็นของการโกงเกม จนทำให้ทั้งทีมเนี่ย เรียกว่าจะต้องถอนตัวมาเพื่อเป็นการรับผิดชอบ อืม แล้วประเด็นที่ออกโหนกระแสในวันนี้เลย ผมว่าหลายๆคนอาจจะดูแล้ว พี่บัวก็น่าจะดูมาบ้างแล้ว ผมก็นิดหน่อยนะ อ่า เข้าใจว่าสรุปเลยคือน้องที่ชื่อว่าน้องเกียวหรือโตเกียวเกิลเนี่ยผม อืม ผมถามพี่บวงก่อน พี่บวงรู้จักน้องเขาไหมเนี่ยพี่บวงคนในวงการเนี่ย ไม่รู้จักผมไม่ได้เล่น ROV ไงผมไม่ได้เล่นเกมมือถือ ผมก็ไม่ได้เล่นไม่เคยเล่น ROV มาก่อน แต่ว่าถ้าที่ผมเข้าใจคือมันเหมือนกับ .A เป็นเวอร์ชันมือถือถูกต้องไหม ใช่ ก็คือเป็นเกมเหมือนกับว่าเป็นเกมทีมไฟท์ประมาณนี้ อืม แล้วประเด็นก็คือน้องแอบเอาเครื่องแข่งเนี่ย ซึ่งเป็นมือถือกลางเนี่ย ไปลงโปรแกรม Discord อืม อันนี้คือที่จากนายกสมาคม e-sport เขาออกมาพูดในงานเลยนะประมาณนี้ ในรายการโหนกระแสเขาก็มีพูด ใช่ในรายการของกระแสนี่แหละคำถามที่หลายๆคนถาม ผมว่าเราก็คงจะไม่มีคำตอบที่แน่ชัดหรอกแต่ว่าลองถามพี่บุ๋มเผื่อพี่บุ๋มมีข้อมูล อืม เขาถามว่าสรุปโปรแกรม Discord นี่มันสามารถรีโมทได้เหรอ มันไม่ได้เป็นโปรแกรมเอาไว้คุยกันเฉยๆเหรอ มันจะโกงด้วยการลงโปรแกรม Discord ได้ยังไง มันไม่ใช่การรีโมทเท่าที่ผมเข้าใจคือสิ่งที่เขาพยายามจะทำอันนี้คืออ้างอิงจากการอธิบายของพี่สันติโหลทองที่เป็นนายกสมาคม e-sport ครับ ในรายการโหนกระแสวันนี้เลยนะ ผมดูมาแล้ว อืม คือเขาจะโกงแบบนี้ แต่ว่าเขาโกงไม่สำเร็จนะ อันนี้อยากจะอธิบายก่อนเขาพยายามจะโกง แต่ไม่ เขา ได้ โกงไม่สำเร็จ แต่ว่าแค่การพยายามที่จะโกง ก็ผิดกฎแล้ว มัน ผิดกฎแล้ว กฎต้องถูกตัดสิทธิ์แล้ว เข้าใจ คือสิ่งที่เขาพยายามจะทำคือเขาจะให้อีกคนหนึ่งที่เป็นคนที่เล่นจริงคนที่มีฝีมือมานั่งอยู่ใน Discord แล้วล็อกอิน ID เข้าไป แล้วแชร์หน้าจอมาใน Discord แล้วเขาแค่เปิดหน้าจอ Discord ที่แชร์ขึ้น แล้วเขาก็แค่ทำเหมือนว่าเล่น แต่จริงๆมันคือหน้าจอใน Discord ที่แชร์มาจากอีกเครื่องหนึ่งแล้ว
คนที่เป็นคนเล่นจริงก็เล่นจากที่อื่น แล้วคำ เขา ถาม พยายามจะทำแบบนั้น แต่ทำไม่สำเร็จ คำถามคือ แล้วไอ้คนนอกอะมันล็อกอินเข้ามาในการแข่งขันได้ยังไง มันทำได้เหรอ อันนี้ผมเดานะ ว่าเขาพยายามจะทำยังไง เพราะว่าจากที่ผมเข้าใจเนี่ย ไอตอนแข่งเนี่ย มันเป็นเครื่องของทางงาน อืม ไม่ให้เอาไปทำอย่างอื่น อืม แล้วเขาจะให้ผู้แข่งเนี่ยจับได้แค่ตอนที่กำลังจะแข่ง เพราะฉะนั้นจริง ๆ แล้วผู้แข่งก็จะไม่รู้ ID password แต่ผมเดาว่าผู้แข่งน่าจะเห็น ID แล้วแก้ password แล้วส่ง ID password ไปให้คนที่รอล็อกอิน โอ้ เพ Discord ราะว่า เป็น ID แค่ มัน ฉา ก็ ก เป็น บังห ID น้า ที่เขาเจนมา มันเป็น อ่า ID ที่มันไม่ใช่ ID ของผู้แข่งนะ เป็น ID สำหรับแข่งที่มีการเจนมา ผู้แข่งไม่รู้มาก่อนว่า ID นี้ ID อะไร password อะไร แต่ว่า ID มันโชว์อยู่แล้วไง ก็ไปหาวิธีเปลี่ยน password ผมเดา เพราะว่าในรายการไม่ได้อธิบายแบบนี้ แต่ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะทำแบบนี้ เพราะ ID มันกดลืม password เปลี่ยน password ได้อยู่แล้ว อืม แต่ก็อย่างที่บอก คือพยายามจะทำแต่ทำไม่สำเร็จ แล้วเราก็จะได้เห็นว่าในการแข่งอะ พอทำไม่สำเร็จ ตัวน้องเขาก็ต้องเล่นเอง อ้าว ก็เลย แล้วพอตัวน้องเขาเล่นเองเนี่ย ก็ในรายการโหนกระแสพี่หนุ่มเขาก็มีการสัมภาษณ์เพื่อนร่วมทีมว่า โอเค performance มันดรอปอย่างชัดเจน ฝีมือมันเหมือนเป็นคนละคนเลย อา พอน้องเขาแบบต้องมาเล่นเองจริง ๆ เหมือนคนเล่นไม่เป็น อืม แล้วก็มีคลิปเข้าไปดูได้ ตอนนี้คลิปก็ยังอยู่ คือกูเข้าไปดูแล้วก็เหมือนคนเล่นไม่เป็นจริง เชี่ ๆ คือเหมือนกูเล่นน่ะ แล้วเดี๋ยว แล้ว โอ้โฮ แล้วที่เขาได้มาเป็นตัวแทนประเทศไทยที่หลาย ๆ ยูทูบ channel เนี่ย ก็มีบางคนก็พูดถึงการมากระแสของ Tokyo Girl ตั้งแต่ปี 2 ปีที่แล้วเนี่ย เขาก็มีชื่อเสียงว่า หลายคนก็บอกว่าน้องคนนี้มันฝีมือมันไม่ธรรมดานะ คือมันไม่ได้แบบว่าเป็น no name มาเลย แบบซื้อตั๋วเข้าเส้นมา อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าน้องเขามีประวัติของการเป็น แครี่ ที่มหากาพย์อยู่นี่ ใช่เปล่าล่ะ? อืม หรือว่าเขาจะ ก็ เล่ เรี น ยกว่า เล่นเป็นอยู่แล้ว? โกงตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว คือไม่ใช้คำว่าโกงแล้วกัน ใช้คำว่า Smurf ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว นี่คือ ศัพท์ใน Smurf วงการเขาจะเรียกว่า Smurf ก็คือให้คนที่เก่งกว่ามาเล่น แต่ว่านี่คือแบบทำทรงแอ็กต์ว่าตัวเองเล่น แต่จริง ๆ คนอื่นที่เป็น Smurf มาเล่น แล้วก็คือ ผมว่าข้อสงสัยเนี่ยมันไม่แปลกที่จะมีคนตั้งว่าแบบตลอดเวลาที่เขามีชื่อเสียงมาเนี่ย ก็คือหลอกคนอื่นมาตลอดเลยเหรอ? คำตอบคือใช่ หลอกคนอื่นมาตลอด ไอ้เชี่ย! ซึ่งถามว่ามันยากไหม? มันไม่ยากเว้ย เพราะว่าทุกอย่างมันออนไลน์ไงพี่บิ๊ก พอทุกอย่างมันออนไลน์เนี่ยมันไม่ยาก แต่ว่ายิ่งโดยเฉพาะว่าตอนที่คุณ Chicken V อา คุณ Chicken V เขาโฟนอินเข้าไปใช่ไหม? อืในรายม การโหนกระแส เขาอธิบายทุกอย่างเนี่ย ก็คือทุกครั้งที่มันออนไลน์ ทุกครั้งที่ต่างคนต่างอยู่ที่บ้านแล้วก็เล่น ก็คือฝีมือเขาจะดีตลอด อืม แล้วทุกครั้งที่ไปแข่งเนี่ย รายการแข่งมันจะเป็นอย่างงี้พี่บิ๊ก รอบแรก ๆ รอบที่ไม่สำคัญเขาจะแข่งออนไลน์ อืม แล้วพอมันเข้าไปรอบลึก ๆ แล้วอะ เขาจะไปแข่งกันออฟไลน์ อา ทุกครั้งที่แข่งออนไลน์ ก็คือเล่นเก่ง ต่างคนต่างเล่นอยู่ที่บ้าน อืม แล้วพอไปแข่งออฟไลน์ปุ๊บ ต้องไปงานจริง ๆ ปุ๊บ เขาจะหาข้ออ้างตลอด ไม่ไป ไม่ไป ปวดท้อง ไม่สบาย หนัก ๆ ก็คือญาติเสีย โอ้ เคย คือคุณ Chicken V ย้ำอีกครั้งนี้ผมอ้างอิงจากข้อมูลในโหนกระแสหมดนะ ๆ ๆ ไปดูโหนกระแสได้ นี่ผมไม่ได้แบบติ๊งต่างพูดขึ้นมาเอง อืม คุณ Chicken V เขาบอกว่ามันเคยมีครั้งหนึ่ง ก็คือน้องเขาอ้างว่าญาติเสีย แล้วพอเขาไปขยันขยอ น้องเขาก็ gaslight ไง ก็บอกประมาณว่าแบบ "เฮ้ย เชี่ย มึงไม่มีหัวใจเลยเหรอ? ญาติเสียนะเว้ย มึงจะแบบ เฮ้ย กูไปแข่งเกม" อะไรอย่างงี้ อืม ก็แล้วแต่แล้วกัน วิเคราะห์กันเอาเองว่าไอ้ญาติเสียนี่จริงไม่จริง อืม แต่ข้อมูลที่เขาให้มาในโหนกระแสมันเป็นแบบนี้ แล้วในมุมของทีมอะ ถ้าเกิดว่ามึงเป็นทีมที่เล่นด้วยกันน่ะ บางคนก็ถามว่า เฮ้ย ทีมรู้เห็นหรือเปล่า? พอน้องเขาพลาดงี้ก็แบบถีบหัวส่งหรือเปล่า? หรือว่ามันมีโอกาสที่ว่า ไอ้เชี่ย มึงสามารถใช้เทคนิคเนี้ย แม้กระทั่งทีมมึงกับโคชมึงก็ไม่รู้ อันนี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนพี่หมวก? อันนี้ผมพูดตามตรงว่าพูดยากเลย พูด กายาก รที่ทีมจะรู้หรือไม่รู้ แต่ว่าผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ทีมจะไม่รู้นะ เป็นไปได้ ค่อ นะ นข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะ ถ้าน้องมัน เออ เซียนกับการทำแบบนี้มานานแล้ว คือเหมือนกับว่าแม่งแบบแม่งคล่องแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเหรอ? ใช่ เพราะว่าคือส่วนหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าตัวทีมอะไม่เท่าไร แต่ว่าถ้าโคชมามีส่วนร่วมแล้ว แล้วก็ยังไม่รู้อะ ผมว่าส่วนหนึ่งก็คือ
เขาสเมิร์ฟเนียน อืม มันเนียนที่แบบว่าเขาจะไม่รู้ไง เออ เพราะผมเห็นช่วงหนึ่งที่โค้ชให้สัมภาษณ์ก็คือเขาบอกว่า มันเคยมีปัญหาสงสัยตุกติกอย่างนี้ตอนช่วงซ้อมแล้ว แล้วก็มี อืม การเข้าไปเตือนแล้ว แล้วเหมือนกับว่า อืม น้องก็พูดออกมาว่า ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวไม่มีปัญหาแล้วก็ขอร้องว่าขอโอกาสใหม่ แล้วทางโค้ชก็เหมือนว่าบอกว่าเชื่อใจโอเคให้เขาได้เข้ามาเป็นตัวจริงอะไรเงี้ยต่อไป แต่ว่า อื กลาย ม เป็นว่า ไอ้เชี่ยอย่างน้อยๆอะมึงน่าจะเล่นเองเป็นบ้างอะแต่มันกลายเป็นว่าโอ้โหถ้ามึงเล่นเองนี่สภาพมันไม่ได้เลยมันก็มันดูแปลกกว่าพี่บวง ไอ้เชี่ย คือ ผมคิดว่ามันเป็นปรากฏการณ์ที่เราเห็นกันมาหลายรอบแล้วนะ กับผู้หญิงที่ไม่เข้าใจวงการนี้เลย แต่พยายามจะเข้ามาเกาะกระแส เชี่ยมันเก่งมากเลยนะการที่มันเกาะกระแสแล้วมันได้รับการยอมรับหลาย ๆ ช่องทางจนมาถึงวันเนี้ย เยอะพี่บิ๊กใน เยว อะ ง เหร การ อ? ฟุตบอลอย่างเงี้ย น้องผู้หญิงน่ารัก ๆ ที่แบบว่าไม่เคยดูฟุตบอลเลย แล้วอยู่ ๆ ก็มาเชียร์ฟุตบอล แล้วก็โดนคนจับโป๊ะเยอะแยะ ใช่ไงอันนั้น แบ มัน บ ดู ว่า ง่ายไงมันดูเห็นไอ้นี่มัน เออ ดูมันไม่มีใครดูออกในวงการเกมก็ไม่รู้อะ พูดแบบนี้เนี่ย จะมองว่าอันนี้คือผมมีความคิดชายเป็นใหญ่หรือเปล่า? ยังไง? ก็เพราะว่ามีผู้ชายเข้ามาช่วยมันเลยเนียน ทำไมอะเป็นผู้หญิงมาช่วยไม่ได้เหรอพี่บวง? ก็คนที่เสมอเขาเป็นผู้ชายอะ เขาจัดการ Technical ทุกอย่างให้อะ อ๋อ คือเป็นผู้ชายเก่งกว่าอย่างงี้เหรอพี่บวงจะบอก? ผมไม่ได้พูดนะ อ้าวทำไมอะ? เข้าเรื่องนี้แล้วผมมีคำถามพี่บิ๊ก พี่บวงมีคำถามแล้ว ทำไมการแข่งขัน E-sport ต้องแบ่งเพศหญิงเพศชาย? โอ้โฮ คำถามนี้ผมก็เขียนไว้ที่ผมจดไว้นะ แต่ว่าพี่บวงไปชิงถามก่อนว่ะเชี่ยเอ้ย คือแข่งขันกีฬาทางกายภาพผมพอเข้าใจได้นะ อา ๆ มันมีความแตกต่างทางกายภาพ อืม แต่ว่ากีฬาที่ไม่ได้ใช้ร่างกาย แต่ใช้สมอง ทำไมต้องมีการแบ่งพี่บิ๊ก? ใช่ เพราะว่าถ้าเกิดให้เราเปรียบเทียบใกล้เคียงที่สุด น่าจะเป็น หมากรุก เออ หมากรุกเนี่ยเวลาเขาแข่งกันเนี่ยเขาแบ่งเพศไหม? ผมไม่ทราบ แต่อันนี้ผมพูดตรง ๆ คือผมเข้าใจได้ในบริบทของซีเกมว่าทำไมมีการแบ่ง อืม 1 เลยคือกีฬา E-sport เนี่ยเป็นกีฬาที่เพิ่งมาใหม่ อา ๆ มันมาไม่ถึง 10 ปี อืม แล้วปกติเนี่ยสมาคมกีฬาเนี่ยเขาจัดกีฬาเขาก็แบ่งเพศเป็นเพศชายอยู่แล้ว ใช่ เพราะฉะนั้นมันไม่แปลกที่พอมันมีกีฬาใหม่เข้ามา มันจะถูกแบ่งเป็นเพศหญิงกับเพศชายโดยอัตโนมัติ โดยที่เขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่น อืม อันนี้ผมเข้าใจ คือผมไม่ได้พยายามจะไปจี้ พยายามจะไปดูถูก พยายามจะไปถามใคร แต่มันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหัวว่า มันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าภายในอนาคต หรือมันควรจะเอามารวมกัน ถ้ามันเป็นกีฬา E-sport ในมุมมองพี่บวงคิดว่ายังไง? ผมคิดว่า การที่คุณแบ่งกีฬา E-sport เป็นเพศชายเพศหญิง มันเหมือนเป็นการพูดไกล ๆ ว่า สมองของเพศชายกับเพศหญิงมันต่างกัน ผู้ชายมีศักยภาพ เหมื ใน อน กา กั ร บ เล่นเกม กี มาก ฬา กว่า กีฬากายภาพที่ต้องแบ่งเพศชายเพศหญิง เพราะว่าศักยภาพทางร่างกายมันต่างกัน ผมเห็นบทความหนึ่งของคุณผู้หญิงที่อยู่ในวงการเกมเขียนว่า ไอ้พวกผู้ชายที่คิดแบบเนี้ย มันดูถูกผู้หญิง เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าผู้หญิงเนี่ยอ่อนกว่า เพียงแต่ว่าอุตสาหกรรมนี้เนี่ย ผู้ชายมันมีความสนใจมากกว่า มันทุ่มเวลาทรัพยากรลงไปมากกว่า ผู้หญิงเนี่ยเพิ่งจะมาเห็นว่า เฮ้ย มันเป็นอุตสาหกรรมที่ มันอาจจะเป็นอาชีพ เป็นการงานได้ มันมีบุคลากรที่เข้ามาฝึกฝนน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณปล่อยระยะเวลาไปยาว ๆ เนี่ย แน่นอนว่าผู้หญิงถ้าเกิดว่าได้เข้ามาโชว์ความ competitive ในโลกของเกมแล้วเนี่ย ไม่แพ้ผู้ชาย มันก็มีผู้หญิงเขียนบทความประมาณนี้ ก็เขาก็บอกเองว่า ถ้ามันไม่แพ้ผู้ชายเนี่ย ทำไมมันต้องแบ่งเป็นลีกผู้ชายผู้หญิงล่ะ? ก็เพราะว่าตอ แส น ด นี้ งว่าเขาก็มีความคิดแนวเดียวกับผม เขาก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมคิดถูกเปล่า? ใช่ เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผู้หญิงตามมาช้ากว่า แล้วผู้ชายเนี่ยมันนำไปไกลแล้ว ถ้าไม่แบ่ง 2 ลีกเนี่ย ผู้หญิงมันจะไม่ได้เกิด มันจะไม่ได้มีตำแหน่ง มันจะได้ไม่มีโอกาสที่จะ เหมือนกับว่าฝีมือของผู้ชายกับผู้หญิงมันห่างชั้นเกิน ในช่วงต้น เพราะว่ามันเป็นโลกของผู้ชายมากกว่าใน ในช่วงที่มันแบบว่าก่อร่างสร้างตัว เอางี้ฟัง ขึ้นไหม?
ถ้าใช้ตรรกะนี้ผมเป็นผู้ชาย แต่ผมไม่มีเวลาเล่นเกม ผมสามารถบ่นได้ไหมว่าแบบเฮ้ยเฮียพวกผู้ชายที่แม่งวันๆมันมีเวลาเล่นเกมเยอะพวกนั้นน่ะกูสู้ไม่ได้อ่ะ อืม แบ่งลีกได้ไหมเป็นเพศชายเหมือนกัน แต่ว่าเป็นเพศชายสำหรับคนทำงานกับคนที่แบบวันๆไม่ทำเชี่ยอะไรเล่นแต่เกม ไม่ได้ดิมันก็แบ่งไม่ได้อย่างนั้นนะมัน อ้าว เยอะเกินไป เอาทำไมอ่ะ เพราะฉะนั้น มันก็ตรรกะเดียวกันก็คือแบบคนที่มีเวลาเล่นเยอะกับคนที่ไม่มีเวลาเล่นน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าเรื่องนี้มันไม่มีความต่างของเพศเลยเนี่ย มันควรจะไม่มีการแบ่งเพศ แล้วก็อยู่ที่ว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่งอะคุณเอาเป็นว่าไม่ว่าคุณจะเพศอะไรอะเอาเป็นว่ามึงเก่งแล้วกันนะมึงก็ควรจะได้ เออ แข่งเหมือนกันพี่บ่งมองงี้เรื่องนี้ ใช่ผมมองงี้ แล้ว ก็ในเมื่อมันวัดกันที่สมองอะส่วนอื่นมันไม่เกี่ยว ไม่ว่าข้างล่างคุณมันจะมีหำหรือจะมีหอย หรือจะเป็นหอยวิทยาศาสตร์ หรือจะเป็นหำวิทยาศาสตร์ เฮ้ย มันไม่เกี่ยวกับข้างบนหรือเปล่ามันไม่เกี่ยวกับสมองหรือเปล่า แต่ว่ามันมีหนึ่งโพสต์อะที่เขาถกเถียงกันในกลุ่มบิ๊กบวงอะบางหลายๆคน อ่า เขาออกว่าเฮ้ยแต่ว่าผู้ชายมันมี reflect ที่ดีกว่า มันมีความสามารถในการตัดสินใจการกล้ามากกว่า หรือมันมีความไวในเรื่องนี้มากกว่าพี่บวง มันก็เลยจำเป็นว่ามันต้องแบ่งเพศไปตลอดนะ เพราะว่าเราจะต้องยอมรับว่า ความสามารถการแข่งขันที่มันเป็นเกมลักษณะนี้เนี่ย reflect มันไม่เท่ากัน คือพูดง่ายๆผู้ชายกับผู้หญิงมันไม่เท่ากัน ผู้ชายดีกว่า สมองผู้ชายดีกว่าในบางด้าน ใช่ก็ผู้หญิงก็ดีกว่า พี่ บางด้าน บอกแบบนั้น ผู้ชายดีกว่าในบางด้าน ผู้หญิงก็ดีกว่าในบางด้านมันมีคนพิมพ์แบบนี้เยอะพี่บวงแล้วคนเห็นด้วยกันเยอะ ในกลุ่มพี่บวงอะพี่บวงแล้วถ้าเกิดเขาบอกอย่างนี้มาพี่บวงคิดว่าอ่ะแล้วทีนี้แบ่งเพศได้ยัง ก็แบ่งเพศได้ แต่ต้องยอมรับว่าผู้ชายดีกว่าผู้หญิงอย่างนี้เหรอในเรื่องนี้ ใช่ เพราะว่ามัน ไม่ ก็ ใช่บอกว่าแบ่งเพศได้แต่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงเท่าเทียมกันเหมือนกันหมดทำได้เหมือนกัน อ่า แต่ว่าเวลามาเถียงเรื่องนี้ก็บอกอ้าวไม่ใช่นะสมองผู้ชายกับผู้หญิงไม่เหมือนกันนะ ผู้ชายเก่งอีกด้านหนึ่งผู้หญิงเก่งอีกด้านหนึ่ง สุดท้ายแล้วยังไงเรื่องนี้มันต้องไปตัดจบที่ไหนต้องไปตัดจบที่งานวิจัยเหรอว่าเอ้ยมึงมาพูดอย่างนี้มันก็เป็นแค่ความเห็นมึงไหมที่มึงคิดว่าผู้ชายรีเฟกดีกว่า มันผู้หญิงที่รีเฟกดีกว่ามันก็มี ใช่ แล้วมันจะวัดยังไงอะพี่บงถ้าให้มันแฟร์ในโลกของเกม ก็ง่ายๆเลย มีเล่นลีกเดียว แล้วก็ใครอยากเข้ามาแข่งก็ได้หมด แล้วก็ดูผลเลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะคนที่ได้แชมป์บ่อยๆอ่ะมาเป็นเพศอะไรมันอายุเท่าไหร่ แล้วส่วนใหญ่มันเป็นยังไงดูจากเกมอื่นอะเอาเกมอื่นก็ได้เกมที่มันมีความใกล้เคียง โลกของโดตาพี่บวงเชี่ยวชาญโลกโดตาลีกใหญ่ๆของโดตาเนี่ยเขาแบ่งเพศไหม ผมเข้าใจว่าไม่แบ่งนะ มีในทีมหนึ่งมีปนชายหญิงได้เหรอ ผมเข้าใจว่าปนได้นะ พวกโดตาพวกเคาน์เตอร์เนี่ย มีแบ่งปะพวกลีกใหญ่ๆ ไม่มีแบ่งมั้ง เอาแล้วที่เขาบอกว่ามีแบ่ง คือที่เราเห็นชายหมดอะมันอาจจะไม่ได้มาจากการแบ่งไง แต่ว่าเพราะว่าผู้ชายมันเล่นได้ดีกว่ามันเลยเป็นตัวจริงไงหรือว่ายังไง ใช่ เคยเห็นผู้หญิงผมจำได้ในบางการแข่งขันใหญ่ๆ มีผู้หญิงมาเล่น ยังไงทางช่องแชทยังไม่เป็นเอกฉันท์เลยเนี่ย บางคนบอกแบ่ง ไม่ใช่รายการเล็กๆไอรายการเล็กๆจัดเล่นๆแบบว่าโดตาลีกผู้หญิงมี แต่ว่ารายการใหญ่ไม่มีแบ่งนะ แต่ที่เห็นผู้ชายอย่างเดียวก็เพราะว่า ผู้ชายเล่นเยอะกว่าเฉยไม่เกี่ยวกับสมอง คือผมพยายามจะดูเปรียบเทียบไปกับเอ่อเกมใกล้ๆกัน แต่ว่ามีเป็นรายการที่ใหญ่กว่า ว่าเรื่องพวกนี้เขาเพราะว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่พี่บวงเกมแข่งกันมา10 ปี15 ปี เรื่องผู้ชายผู้หญิงความสามารถพวกนี้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหม่แล้วเปล่าวะแต่เราไม่รู้ไงคือประเด็นคือผมไม่รู้ ผมก็เลยมาถาม อืม คนที่อยู่ในวงการเกมว่า ในปกติอะมันแบ่งเพศไหมในเกมอื่นๆ น่าจะเป็นตัววัดที่ดีที่สุดแหละพี่บวงว่าไง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ อุ้ยขอบคุณคุณโอ๊ตด้วยครับผมเอ้ยนี่พี่โอ๊ตปราโมชหรือเปล่าครับ อุ้ย FC ครับ อุ้ยขอบคุณครับ ใช่ไหม ใช่ เลย ใช่เหรอ ตัวจริงไหมเนี่ย ผมไม่รู้ ขอบคุณครับ พี่โอ๊ตปราโมชไม่ใช่ อ้างชื่อนะ อ้างชื่อ ใช่ปะเนี่ย ใช่ปะวะ จริงหรือเปล่า ผมไม่รู้พี่โอ๊ตครับ สวัสดีครับ ผมชื่อบิ๊กนะครับ เพื่อนบวงสวัสดีไว้ก่อน ไม่ได้เล่นเกม วันนี้ไว้ก่อน สวัสดีไว้ก่อน พี่โอ๊ตว่าไงอ่ะพี่โอ๊ตขอความเห็นหน่อยดิโอ๊ตเดียวกันไหมวันนี้ พี่โอ๊ตบอกเอาแล้วมึงจะเอาให้กูติด 10x อีกแล้วเหรอ
อ้าวไอ้เชื่อพูดคุยธรรมดาไม่ได้ว่าเรื่องธรรมดาทั่วไป ก็เราไม่ได้ดูถูกอะไรใครอย่างนั้นเพียงแต่ว่าพยายามจะมาหาเพราะว่าในคอมเมนต์ในกลุ่มบิ๊กบวงอะก็มีผู้หญิงหลายคนก็ออกมาซัพพอร์ตนี้ว่าเฮ้ยเราก็ยอมจริงเราจะไปแข่งไอ้พวกผู้ชายพวกผู้ชายแม่งแข่งกันเดือดมากอะไรเงี้ยถ้าไม่มีลีกแค่เราอะเราไม่มีโอกาสเกิดเลยนะมันก็ไม่ต่างกับกีฬากายภาพทั่วไปแหละมันก็มีคนให้ความเห็นแบบนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะพี่บวงคือผมไม่ได้จะมาโจมตีหรือจะมาด่าอะไรเงี้ยแต่เราพยายามจะว่าเฮ้ย ถ้าเราอยากจะให้วงการมันเติบโตอยากให้ทุกคนมันมีส่วนร่วมเนี่ย แล้วมึงจะใช้หลักการเดียวเหมือนกับกีฬาบาสอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะไม่แฟร์นะผู้หญิงเขาก็ไม่ได้เล่นเกมไงถ้าเกิดว่ามันเป็นทรงนั้นถ้าเกิดจะแบบเฮ้ยเอาว่าฝีมือมึงดีอ่ะมันก็ อืม นะใช่ไหมล่ะมันเลยพูดยากพี่ผมสรุปหน่อยดิเรื่องนี้ เอาตรงๆนะ ถ้าจะให้ผมพูดตามตรง ผมไม่สนหรอกว่า มันจะมีลีกผู้ชายลีกผู้หญิง หรือมันจะเป็นลีกเดียวกัน ผู้ชายมันจะสมองดีกว่า ผู้หญิงมันจะสมองดีกว่า อ่า มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรใด ๆ ในชีวิตผมไม่ได้เป็นนักแข่ง ผมไม่ได้แคร์แต่ผมอยากจะตั้งคำถามกับคนที่มีความคิดแบบนี้ว่า ไม่ว่าจะเป็นคนที่คิดว่าแบบเฮ้ยเพราะสมองผู้ชายผู้หญิงมันไม่เหมือนกัน มันต้องมีการแบ่งลีก หรือเพราะว่ามันเหมือนกันมันต้องรวมลีก ผมแค่อยากจะถามคนที่มีความคิดว่า โอเค สมองผู้ชายกับผู้หญิงแม่งทำงานต่างกัน เลยต้องแบ่งลีก ถ้าคุณมีความคิดแบบนั้นน่ะ ในการทำงาน ผู้ชายกับผู้หญิงก็ performance ต่างกันเปล่า? แล้วต้องจ่ายเงินผู้ชายเยอะกว่าผู้หญิงเปล่า? อ้าวมาแล้วไอ้เชี่ยขึ้น 10x แล้วพี่บ่วงหัวควย อ้าว ใช่ไหมโดนไหม เรื่องพวกนี้งานบางงานสมองของผู้หญิงอาจจะทำได้ดีกว่าผู้ชาย ใช่ไง งานแบบนั้นก็ต้องจ่ายเงินผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย มันก็คือความเท่าเทียมไม่ใช่เหรอ? ก็จ่ายตาม ผมไม่ได้จะ performance บอกว่าทุกงานต้องจ่ายผู้ชายเยอะกว่า อา ๆ ๆ อ้าว แต่ทำไมพอคุณฟังแล้วคุณไปแปลว่าแบบเฮ้ยผมเข้าข้างผู้ชายผมดูถูกผู้หญิง ไม่ใช่ อืม ก็ในเมื่อถ้าคุณมีมุมมองที่ว่าสมองของผู้ชายผู้หญิงมันมีข้อดีข้อเสียต่างกัน ผู้ชายมีความสามารถในการทำแบบนี้ดีกว่า ผู้หญิงมีความสามารถในการทำแบบนี้ดีกว่า มันก็แยกเป็นงานๆไปสิ งานไหนที่ผู้ชายทำได้ดีกว่า ก็ควรจะได้รับผลตอบแทนดีกว่า เพราะ performance เขาดีกว่า งานไหนที่ผู้หญิงทำได้ดีกว่า performance ดีกว่า ก็ควรจะให้ผลตอบแทนเขาเยอะกว่าไหม? แต่ว่าผมเข้าใจว่า ในความเป็นจริงเราก็ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ไม่ ในความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนั้น เพียงแต่ว่า มันไม่ได้ใช้กับทุกงานและกับทุกคน คือ ใช่ ถ้าเกิดว่ามึงเป็นระดับกลางๆ แล้วเนี่ย แน่นอนว่า performance มันมีผลต่อ ผลตอบแทนมึง แต่ว่าไอ้ที่เท่ากันมันน่าจะเป็นเบสอันล่างสุดไหม? เป็นเหมือนว่า เออ ขั้นต่ำ แบ เพราะ บ ว่า entry level อะ อย่างน้อยมึง งาน อาจ ที่แบบว่ามันไม่ได้ อา ต้องใช้ความสามารถมาก ใช่ไหม? เพราะว่าอย่างที่ไต้หวันเนี่ย ผมเวลาไปพวกร้านสะดวกซื้ออะไรพวกนี้นะ สิ่งหนึ่งที่ผมเห็นบ่อยมากๆ คือคนพิการจำนวนมากที่ทางรัฐบาลไต้หวันพยายามจะผลักดันเข้ามาในตลาดแรงงานให้เขามีงานทำไง เพราะว่าปกติแล้วอะถ้ามันไม่มีกฎหมายเนี่ย คนพิการอาจจะหางานสู้คนธรรมดาไม่ได้ แต่ว่าพอมันมีอะไรตรงนี้เข้ามาช่วยเนี่ย แม้ performance เขาจะไม่เท่า แต่ว่าอย่างน้อยเขาได้ใช้ชีวิต มันก็จะเป็นเรื่องนี้ไหมพี่บ่ง หรือว่ามันยังไงมันคนละเรื่องไหม? ผมคิดว่ามันก็เรื่องเดียวกันนะ ใช่ไหม คือ เรื่ มั อน งเดี มี ยวกั กาน รดูแลคนที่แบบว่า โอเค ทุพพลภาพ อา ๆ ๆ ให้แบบว่าเขามีโอกาสได้ใช้ชีวิต มันก็เป็นเรื่องที่แฟร์ ใช่ อืม เรื่องงานอาจจะมีรายละเอียดที่เยอะอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้น อืม กลับมาเรื่องเกม มันอาจจะต้องชี้วัดด้วยข้อมูลทางวิทยาศาสตร์แล้ว เพราะว่าถ้าเราเอาอารมณ์ไปใส่เนี่ย อาจจะผิดพลาดได้ ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องตัดสินยังไงวะเรื่องนี้พี่บ่วง อืม ว่าสุดท้ายแล้วเกมแข่งแนว ROV .A LOL อะไรพวกเนี้ย มันต้องแบ่งเพศไหม? แล้วอีกประเด็นหนึ่งอะเอ๊ย เดี๋ยวก่อน แต่ว่าเรื่องเนี้ยเราจะด่วนตัดสินอะพี่บ่วง เพราะว่าน้องเกียวเขายังไม่ได้ออกมาชี้แจงเลยนะ ปกติเนี่ย เวลาเราเห็น drama อะไรพวกนี้เนี่ย บางครั้งนี่เกมพลิกนะ รถทัวร์คว่ำนะ เพราะว่าเวลาเจ้าตัวออกมาชี้แจงแล้วมันเป็นอีกเกมหนึ่งอะพี่บ่วง เราไม่ต้องรอน้องเขาออกมาชี้แจงก่อนเหรอเรื่องนี้? แน่นอนผมย้ำอีกครั้ง ไอ้ที่เราพูดมาทั้งหมดมันไม่ได้เป็นการตัดสินว่าใครผิดใครถูก แต่เราพูดจากข้อมูลที่เราได้ดูโหนกระแส ซึ่งในโหนกระแสวันนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะครับ ลองเข้าไปดู คนที่มาให้ข้อมูลในโหนกระแสคือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นน้องๆนักกีฬาในทีมเดียวกัน ใช่ไหมครับ หรือว่าพี่สันติโลทองที่เป็น นา เรี ย ย ก ก ส ว่า มาค หัว ม หน้าสมาคมกีฬา e-sport ของประเทศไทย แล้วที่สำคัญเนี่ยพี่สันติโลทองเขาก็ยืนยันว่าตัวเขาเองเนี่ยมีข้อมูลมีหลักฐานของการทำผิดกฎ
อ่า ของการโกง อ่า ชัดเจน 100% มันผิดอยู่แล้ว แล้วคือคลิปที่ถ่ายทอดสดก็มีหลักฐานอยู่ในนั้น มีการถ่ายรูปจากกรรมการ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรียกว่าหลักฐานมันค่อนข้างหนาแน่นมาก แม้ ถึ จะ ง ยั ข ง นา ไม่ ด ได้ ที่ว่า เออ ตอนที่น้อง Tokyo Girl เนี่ยเขาพยายามบอกว่าเขาเป็น panic พี่สันติก็บอกไปโรงพยาบาลเลย ปรากฏหมอตรวจออกมาแล้ว กระเพาะอักเสบ อ้าว ซึ่ง อ้าว ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้กระเพาะอักเสบเนี่ยมาจากแบบเครียดลงกระเพาะหรือเปล่า จนถึงขั้นแบบกระเพาะอักเสบหรือยังไง ก็เป็นไป คือ ได้ ก็เรียกว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการรอดูผลกันต่อไป หรือแม้กระทั่งไอ้กรณีที่ว่าโหลด Discord มาลงในเครื่องทั้งที่ห้ามลง Discord อา แล้วใน ๆ Discord ก็นั่งกันอยู่ 2 คน ก็คือมีไอดีของน้อง Tokyo Girl กับไอดีของอีกคนหนึ่งที่มา Smurf เป็น แล้วเขาก็กำลังสืบอยู่ว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยคือใคร ซึ่งชื่ออะมันขึ้นอยู่แล้ว แต่นี่เขาไปขอดูแบบ IP ขอข้อมูล IP จากทางผู้ให้บริการเน็ตเลย เออ ก็คือเรียกว่าหลักฐานมันค่อนข้างมัดตัวมากแล้ว อ้างอิงจากข้อมูลในรายการโหนกระแส แต่ก็ยังพยายามหาข้อมูลเพิ่มไปอีก แล้วที่พี่สันติเขาบอกก็คือ มันมีโอกาสที่มันอาจจะถึงขั้นไปถึง เรื่องทางกฎหมาย เพราะว่าการแข่งใหญ่มันมีสปอนเซอร์เยอะ ใช่ แล้วพอมันมี ๆ เรื่อง เรื่อ แบ ง บ เงิน นี้ สปอนเซอร์เสียหาย ใช่ มันอาจจะมีการโดนฟ้องร้องได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมย้ำอีกครั้ง คือเราไม่ได้จะออกมาตัดสินว่า เฮ้ย ใครผิดใครถูกยังไง แต่นี่คือเรามาให้ข้อมูลจากข้อมูลที่เราได้ฟังมา อา แล้วคุณก็ไปวิเคราะห์กันเอาเอง หรือถ้าใครที่ไม่อยากเชื่อเราตั้งแต่แรก ก็ไปดูรายการโหนกระแสเองได้เลย แล้วก็ลองวิเคราะห์ดูกันเองเลยครับ ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณเชื่อว่ามันเป็นยังไง อะไรแบบไหน คือมันก็ค่อนข้างไปในทางที่ว่าน้ำหนักมันเยอะมากแล้วอะ ผมไม่รู้ว่าน้องเขาจะต้องออกมาชี้แจงยังไง แต่ถ้าใครได้ดูเห็นคลิปที่เขาตัดกันมา คือช่วงน้องเขาโดนโคชเข้ามาพูดคุย แล้วมึงเห็น แถวบ้านกูเรียกว่าอาการหมาสะดุ้ง พี่บวก พวกรู้จักหมาสะดุ้งไหม? คือ โคืออาการมันออกอะว่ามันมีอะไรแปลกๆ แล้วพอเนื้อเรื่องมันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็ดูชัดเจนว่ามันน่าจะไปในทางนั้น แล้ว ทีนี้สมมุติว่ามันผิดกัน ผิด 100% พี่บวง น้องเขาออกมาขอโทษเนี่ย มันจบไหม? มันถือว่าเคลียร์ไหม? ขอโทษแบบจริงใจอะ ได้ไหม? แบบเชี่ยผิดไปแล้ว มันได้รับโอกาสเปล่าวะ? หรือว่าแม่งความเสียหายมันใหญ่เกินไปที่แบบ ต่อให้มึงขอโทษมันก็ไม่ได้เหรอ? หรือมันจะยังไงเรื่องนี้? ผมว่าก็เหมือนเรื่องอื่น ๆ อย่างที่ผมเคยพูด คำขอโทษก็เป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องพูด ใช่ แต่ ๆ สุดท้ายสิ่งที่สำคัญกว่านั้นมันมี 2 เรื่อง ก็คือ 1 คือบทลงโทษ 2 คือหลังจากที่ขอโทษไปแล้วคุณปรับปรุงตัวหรือเปล่า บทลงโทษเนี่ยถ้าเป็นเรื่องพวกนี้ใช้มาตรฐานทั่วไป ก็คือแน่นอนคุณโดนแบนตลอดชีวิตอยู่แล้ว คุณไม่มีสิทธิ์ คือต่อให้คุณจะขอโทษจริง ๆ คุณไม่มีสิทธิ์ขอ second chance คุณไม่มีสิทธิ์ขอโอกาสครั้งที่ 2 ในเส้นทางนี้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเส้นทางอื่นในชีวิตคุณมันถูกปิด คือคุณจะไปทำอย่างอื่นอะไรมันก็ทำต่อได้ อันนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของคน ผมก็ไม่ได้จะแบบว่า เฮ้ย ไปตามด่าตามอะไร ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย แล้วหลังจากเนี้ย คือมันก็เป็นเรื่องของแต่ละคนแล้วว่า โอเค ใครจะเข้าไปดูน้องเขาต่อ ใครจะติดตาม ถ้าน้องเขายังอยู่ในวงการ Content Creator หรือเขาจะไปทำอย่างอื่น มันก็เรื่องของเขา ผมไม่ได้จะแบบไปตามเช็ดตามล้าง หรือแม้แต่ว่าถ้าเรื่องมันจะไปถึงขึ้นโรงขึ้นศาล มันก็คือวิบากกรรมหรือผลของการกระทำของเขาหรือเปล่า ถูกไหม? ใช่ แล้วพี่บุ๋ม ถ้า คิด มัน ว่า เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเนี่ย คำขอโทษมันก็แค่คำหนึ่ง เชี่ย อืม ความเสียหายมันใหญ่มากไหมพี่บวง? สิ่งที่น้อง Tokyo Girl ได้ตัดสินใจผิดพลาดทำลงไป ไม่ว่าจะตั้งใจหรือจะลนลาน หรือจะกลัวประเทศชาติไม่ชนะ เขาอาจจะรักชาติก็ได้นะ อยากให้ประเทศชาติชนะ ด้วยเจตนาอะไรก็ไม่รู้อะ ก็อาจจะเป็นกำลังใจให้ผู้เข้าแข่งขันคนอื่น ๆ ที่เก่งนะ ถ้ากลัวประเทศชาติจะแพ้ ก็ไปในทางนั้น ให้กำลังใจ สนับสนุน อะไรอย่างงี้ก็ทำได้ ไม่จำเป็นต้องมานั่งโกง แล้วก็จะบอกว่าแบบกูอยากจะให้ประเทศชนะ กูก็เลยไปโกงเองแม่งเลย มันไม่ได้ คนอื่นเขาก็มีฝีมือ เขาก็พิสูจน์ตัวเองมาด้วยการฝึกฝนมุมานะนะ ใช่ไหม? ใช่ คือผมว่าคนที่สงสารคือน้อง ๆ ในทีมที่ แน่นอนผมไม่ทราบว่ามีส่วนรู้ส่วนเห็นหรือเปล่า แต่ว่าถ้ามันเป็นข้อเท็จจริงที่ว่าน้อง ๆ คนอื่นไม่ได้มีส่วนรู้ส่วนเห็น ก็เป็นคนที่เรียกว่าได้รับผลกระทบไปด้วย แล้วก็น่าสงสาร ผมเองเข้าใจเลย เพราะว่าตอนที่
มีดราม่าที่มันไม่ใช่เรื่องของผมเลย อืม แต่ผมได้รับผลกระทบเนี่ยตอนนั้นผมก็ยังรู้สึกแย่เลยว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราเลยแม้แต่นิดเดียว อ่ะ อ่ะ กูไม่รู้อ่ะ มัน ทุกคนนึกว่ากูรู้ ทำ แต่ ไม กู ต้อง ไม่ มาโด รู้ น โดนหางเลขไปด้วย อะไรแบบนี้นะ อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งเลยก็คือผมก็อืมถ้าถามว่าจะรู้สึกยังไงกับน้องคนที่พยายามที่จะโกงเนี่ย ผมเฉยๆคือ อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของน้องเขาแล้ว แต่ผมสงสารน้องๆคนอื่นมากกว่า อืม เชี่ย คือ า ขอบคุณคุณ XD ด้วยครับ ครับผม แค่ใช้ Stand Stream หาโดก็น่าจะพอ นี่ถลับนึกมาถึงทีมชาติ เออ มันเรียกว่ามันโกงจนเคยตัว มันชินมาก มันแบบว่าไอ้เชี่ย เออ นึกว่ามันไอ้เชี่ยมันบ้ามากเลยพี่บอกกันที่มึงไปนั่งอยู่แล้วมีกล้องประมาณแบบ4 ตัว 5 ตัวอยู่ข้างหน้ามึง มีโค้ชมีกรรมการเดินอยู่ข้างหลัง แล้วเครื่องก็ไม่ใช่เครื่องมึง แล้วมึงจะไปกดโหลด Discord มา คือ ไอ้เชี่ยมันต้องไร้หนทางขนาดไหนมันถึงตัดสินใจแบบนั้นอะเชี่ย ผมคิดว่ามันไม่ใช่ความไร้หนทาง ผมคิดว่าแบบ คือมันเป็นเรื่องปกติของคนโกหกนะ ที่มันจะโกหกไปเรื่อยๆ แล้วสักวันหนึ่งไอ้คำโกหกมันจะมามัดตัวเราจนเราดิ้นไม่หลุด เชี่ย มันมีอยู่แค่2ทางคือ the show must go on คือมึงก็ต้องโกหกต่อไปเรื่อยๆ มึงก็ต้องปลาไหลต่อไปเรื่อยๆ จนมึงโดนจับได้ หรือมึงก็ต้องมายอมรับเอง ซึ่งไม่ว่าทางไหนคือมันเหี้ยทั้งคู่แล้ว อ้าว มันก็แค่นั้นเลยอ่ะ คือเว็บออฟไลน์ที่แบบคำโกหกที่เขาปั่นขึ้นมา ตอนแรกๆเขาไม่ได้คิดมาถึงตรงนี้หรอก เชี่ย แต่ว่าคือมัน1แล้วไป2 2แล้วไป3รู้ตัวอีกทีคือคำโกหกแม่งมีเป็น100แล้วอะมันดิ้นไม่หลุดแล้วไง แล้ว ไอ้ เป็น ตอนที่มันยังมีน้อยๆมันก็ดิ้นหลุด เป็นพี่บวงจะโกหกต่อไหมไหนๆก็พังแล้วไอ้เหี้ยก็กูก็ยืนแข็งไว้ดิสบายๆไปเลยนะ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติที่คนที่อยู่ในสถานการณ์นั้นเลือกที่จะโกหกต่อ เข้าใจได้ เพราะว่าเข้าใจได้คือผมก็เคยเป็นตอนเด็กๆ เวลาแบบเราโกหก แล้วตอนเด็กๆ เราไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไง อืม มันก็เป็นแบบนี้เลย พอคำโกหกมันเริ่มมามัดตัวเราแล้วอ่ะมันก็ร้อนรนแล้ว แล้วแบบพอมันรนอ่ะ เหตุและผลมันกระจุยกระจายไปแล้ว มันในหัวมันไม่ได้คิดหรอก เอา ว่า ตัวรอดแล้ว ไอสิ่งที่เราจะโกหกต่อมันจะเนียนคนมันจะเชื่อ อ่า แต่มันแบบมันต้องไปต่อคือกูไม่ยอมที่จะโดนจับอ่ะนึกออกใช่ปะ เข้าใจ จนสุดท้ายยังไงก็ไม่รอดมันดิ้นไม่หลุด เชื่ยเอย อืม แล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นกับประเทศชาติอะพี่บวงที่สังคมเขาติดตามเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็เหมือนเราเหมือนกูแหละกูไม่รู้จัก ROV หรอก แต่ว่า อืม ในมุมของเจ้าภาพจัดงาน และนี่น่าจะ อืม เป็นการแข่ง ROV ครั้งแรกในซีเกมด้วยมั้งหรือว่ามันเคยมีมาก่อนแล้ว แล้วเอาออกไป เหมือนจะเป็นครั้งแรกของลีกผู้หญิง ครั้งแรกของ ก่อนหน้า เด็ นี้ ผู้ญิง มี ROV แต่เป็นลีกผู้ชายนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้เป็นครั้งแรก มันเสียหายกับภาพลักษณ์ของประเทศมากไหมในมุมของผู้จัดงานหรือว่าคนส่วนใหญ่มันเข้าใจได้ว่าไอ้ที่มันเป็นปัญหาเลอร์ส่วนบุคคลมันไม่เกี่ยวกับประเทศชาติหรอกพี่บวงมองเรื่องนี้ไง ผมคิดว่ามันก็มีผลกระทบส่วนหนึ่ง แต่ว่าหลักๆ มันน่าจะขึ้นอยู่กับการจัดการของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง คือส่วนหนึ่งที่มันยังเป็น saving grace หรือว่าส่วนหนึ่งที่มันยังแบบทำให้มันไม่เสียหายไปมากกว่านี้คืออะไรรู้ป่ะพี่บิ๊ก คือ คนที่จับได้ว่าน้องเขาพยายามจะโกงก็คือกรรมการคนไทย โค้ชไทย คืออย่างน้อยๆ มันยังมีเรื่องนี้ที่มาแบบ เฮ้ จ ย ริง ไอ้เชี่ยมาคานไว้ว่า มึงแยกเป็นคนๆได้ไหม กูคนไทย กูก็จับคนไทยด้วยกันเองนะ กูก็ไม่โอเคกับการที่มีเพื่อนคนไทยแบบพยายามจะโกง จริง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  อย่างน้อยๆมันยังมีเรื่องนี้ แต่ผมไม่ได้จะบอกว่ามันก็ไม่ได้รับผลกระทบนะ มันก็ได้รับผลกระทบจริง โดยเฉพาะกับน้องๆในทีมหรือสปอนเซอร์ ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ อื ใช่ ม ใช่พี่บวงพูดถูก อืม ประเด็นนี้ ถ้าเกิดว่าโดนจับโดยโค้ชแบบ สมมุติว่าเขมรนั่นอยู่นะแล้วโค้ชเขมรมันมาจับได้แล้วโอ้โหกูบอกให้ โอ้โห มึงเละ มึงโดนด่ายันลูกบวชอ่ะ ไอ้ มึงโดน เหี้ เข ย มรเล่นอะเผลอๆหุ้นเซนแม่งแชร์อะ โอ้โหนี่ถือว่าเรื่องนี้ช่วยได้เยอะมากที่คนไทยเราจับกันเองนะเพราะว่าผมได้ยินว่ากรรมการกลางทางฟิลิปปินส์เนี่ยเหมือนรู้แล้วแต่ว่ายังปล่อยให้เล่นต่อ แต่ว่าโค้ชเราเข้ามาจี้ประมาณนั้น แล้วก็ให้เปลี่ยนตัวใช่ไหมแต่สุดท้ายมันไปต่อ กรรมการเข้ามาจี้ ไปต่อไม่ไหวแล้วทางน้องทั้งทีมที่เป็นคนอื่นๆน่ะก็ต้องตัดสินใจถอนตัวด้วยตัวเอง คือสมัครใจถอนตัวไม่ได้โดนไล่ออก สปิริตนะ ใช่ เอาถือว่า คือจริงๆเนี่ย ดี ทีมมี6 คน แต่เกมเล่นแค่5 คน โดนแบนไป1 คนตัวสำรองก็ยังลงได้ แต่ว่าน้องๆในทีมคนอื่นเขาคุยกัน
อ่า อันนี้เขาเล่าในรายการโหนกระแสนะเขา ใช่ใช่ เขาก็แบบว่าโอเค เราแสดงสปิริตว่าเราก็ต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน ก็ เพื่ ดี อไม่ให้มีข้อกังขา ใช่ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดี ประเด็นสุดท้ายเรื่องนี้คือ เรื่องของการชูนิ้วกลาง แล้วโดนด่า เออ เยอะมาก เรื่องนี้เป็น นี่ ปัญหา อันนี้ มาก ผม ไหม ให้กลาง ไม่ได้มีปัญหามากไหมสำหรับพี่บวง ๆ เรื่องนี้ผมพอเข้าใจได้ว่าเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ เรื่องนิ้วกลางอะให้แบบ50-50แล้วกัน มันเป็นจังหวะที่แบบเขาคุยกับเพื่อนแล้วแบบนั่งอย่างเงี้ย หรือแบบแบบเนี้ยเพราะบางทีผมก็นั่งทำแบบนี้ อา โดยที่เราไม่ได้แบบตั้งใจ เราไม่รู้ตัว แต่ว่า ผมให้กลางๆ พี่ ผม บวง ผมไม่โทษ แต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าไม่ผิด คนที่ ผมไม่ เขา รู้ บอก คนที่เขาบอกว่าผิดคือว่าไอ้เชี่ยมึงนั่งอยู่บนแท่นแล้วเหมือนมึงกำลังขึ้นไปรับงานบนเวทีอะตอนนั้นน่ะ ทุกวินาทีมึงต้องรู้ดิว่ากล้องมันจับมึงตลอดเวลา แล้วมึงจะมาแบบว่า มาชูนิ้วกลางเล่นกับเพื่อนเนี่ย แค่มึงชูเล่นกับเพื่อนก็ไม่ได้แล้วบางคนก็บอกอย่างงี้ คือบริบทมันคนละบริบทอะมันเป็นการนั่งแบบเนี้ย มันไม่ใช่แบบอย่างเงี้ย คือถ้ามันนั่งอย่างเงี้ยมันชัดเจนว่าแบบเฮ้ยมึงไอ้เหี้ยอยู่ๆมึงมานั่งอย่างเงี้ยนะ แต่อันนั้นน่ะคือพี่บิ๊กลองไปดูบริบทมันคือเขานั่งคุยกับเพื่อน แล้วเขานั่งเหมือนแบบทาบนิ้วอยู่ ไม่แต่เขาบอก นึก ไอ้ ออกใช่ปะ เราไม่รู้เขายังไม่ชี้แจงใช่ไหมว่ายังไง ใช่เขายังไม่ชี้แจง เพราะฉะนั้นผมว่า เฮ้ยต้องแยกบริบทกันนะ อา บางทีแบบเรื่องบางเรื่องอะคือกาลเทศะผมเข้าใจ แต่ว่ามันมือมันไปเองอะคนมันชิน บางทีผมว่าทุกคนมันมีบุคลิกแย่ๆในตัวที่เรารู้แหละว่ามันแย่ แต่บางทีมันชิน แล้วเราก็ทำไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัวในขณะที่แบบคนอื่นก็เห็น อย่างแบบบางคนกัดฟัน อา อะไรแบบนี้ บางคนแบบว่าชอบนั่งกระดิกขา คือต่อให้ไปอยู่เวทีใหญ่อะถ้าคุณไม่รู้ตัวมันก็ทำได้ เพราะฉะนั้น ใช่ ผม ๆ ถึงได้บอกว่าอันนี้ผมให้50-50 อา ผมไม่ได้ปกป้อง แต่ผมก็ไม่ได้จะด่า อืม ผมว่ามันไม่ใช่ พอยนต์ หลัก มันเป็น ถ้า เรื่ จะ อง ไปลงอะ มันเป็นเรื่องเล็ก พอยนต์ หลักว่าแบบ พอยต์หลักคือ เขา โก พ ง ยายามจะโกง อา ก็ว่าไปตามผิด อันนี้ อา แม่งแบบแม่งเหมือน Gossip Girl อะ อา สำหรับผมอะ เพราะฉะนั้นในประเด็นที่ว่าแม้การโกงมันยังไม่เกิดขึ้นน่ะ แต่ว่าความพยายามมันได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นความผิดความหนักมันเท่ากัน ถูกไหมพี่บวง อะไรพี่ ขอบคุณคุณSSSSSS 9448 ด้วยครับ ขอบคุณครับ วีกนี้ขอ 5 ชั่วโมงได้ไหม? เฮ้ย ก็ไปเรื่อยๆครับคุยไปเรื่อยๆดูว่ามันจบตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ อืม ก็สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ก็เรียกว่าเจ็บปวดรวดร้าวกันไปค่อนข้างเยอะ แต่คนจำนวนมากบางคนก็ชินแล้ว เพราะบอกว่า เชี่ยก็เมืองไทยเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ มันก็บางคนเขาแบบว่ามีภูมิคุ้มกันแล้วไงพี่หมวก เรื่องแบบเนี้ย อืม ใช่ไหมล่ะพี่หมวกมองไง? ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนให้กับวงการ e-sport ในไทยเลย เป็นเรื่องใหญ่เลยที่แบบว่าในอนาคตก็ต้องมีมาตรการดูแลให้เข้มงวดมากขึ้น การคัดตัว เรื่องของข้อผิดพลาดในอดีต ก็เอามาเป็นบทเรียนดีกว่า ไม่ใช่มานั่งด่าทอกันว่าแบบ เฮ้ย โค้ชมึงพลาดแบบนั้นแบบนี้ได้ยังไง? มันเกิดขึ้นแล้ว ก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุด moving forward ไปต่อข้างหน้า คำถามเล็ก ๆ ของผมก็คือว่า เวลาคัดตัวนักกีฬาพี่หมวก มันไม่ได้ต้องเล่นออฟไลน์กันวะ มันเล่นออนไลน์กันเหรอวะ? คัดตัวนักกีฬา ผมคิดว่ามันก็ทำเป็นออนไลน์ได้นะ เหรอ? คือมัน ก่อนหน้านี้มันอาจจะไม่มีใครแบบว่าเคยสงสัยมาก่อนไง หรือความสงสัยมันมีไม่มากพอไง มันก็คัดออนไลน์ได้ ผมว่าคัดไอ้ .A ก็มีนะ ไปแข่งซีเกมส์อะ .A ก็น่าจะคัดออนไลน์นะ คือผมเป็นคนวงการ .A ไง ผมนึกภาพออกเลยว่า เฮ้ย ถ้าจะคัดตัวแล้วแบบคนที่มีชื่อเสียงที่แม่งจะมาโดนโป๊ะทีหลังว่าแบบเสมอมา มีความเป็นไปได้ ถ้าก่อนหน้านี้มันไม่เคยมีบทเรียนมา แล้วทุกคนใน คอมมิวนิตี ก็ไม่ได้แบบมีความตะขิดตะขวงอะไรแบบเนี้ย ไม่คิดว่ามีใครจะมาทำอะไรแบบนี้ ใช่ไหมล่ะ? ส่วนไอ้ตอนออฟไลน์อะ มันก็มีความเป็นไปได้ว่าเขาคัดออฟไลน์ก็จริง แต่ไม่ได้มานั่งเช็กเครื่องไง มันไม่ได้เหมือนตอนไปอยู่บนเวทีที่แบบแม่งมีการเช็กเครื่องรัดกุม แม่งมีกล้องอยู่ทุกทาง ออฟไลน์ก็แบบอาจจะมานั่ง แต่ว่าแบบ เครื่องใครก็เครื่องมัน ต่างคนต่างดูแลเครื่องตัวเองไป แล้วก็มีการแบบใช้ Discord หรือ TeamViewer ไม่ว่าจะเป็นการสตรีมหน้าจอ หรือเป็นการแบบเล่นให้เข้ามา ผมว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันจะทำได้ เพราะว่าเราไม่ได้รัดกุมพอ ซึ่งผมย้ำอีกครั้งมันก็ไม่ใช่เรื่องผิด มันอาจจะเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่เคยมีเกิดขึ้น มันไม่มีใครคาดคิด ก็ไม่อยากจะกล่าวโทษ คนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โอเค อืม
ก็เรียกว่าหลังจากนี้ไปนะฮะ สิ่งที่น้องโตเกียวเกิลได้ฝากไว้กับซีเกมก็คือ ต่อไปนี้การคัดตัวนักกีฬาหรือว่ายังไงก็คงจะมีความเข้มงวดมากขึ้น เราจะได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาอะไรอย่างนี้ที่เรียกว่ามันเป็นปัญหาที่ไม่ควรจะเจอนะก็อยากได้คนเขาแข่งกันเต็มที่คนที่มีความสามารถก็ได้โชว์ performance แล้วก็ประสบความสำเร็จในมุมที่ตัวเองได้ฝึกฝนมาเรียกว่าเชยตามหัวไลฟ์เลยฮะ หัวไลฟ์ผมชื่ออะไรนะ ชื่อว่า งามไส้ไทยแลนด์ งามไส้ไหมพี่บวง ก็เรียกว่างามไส้นะ งามไส้นะ แต่ว่า อ ยังดีอย่างที่พี่บวงบอก ยังดีที่เราไม่ได้ปกป้องคนผิด เราก็ ทำเต็มที่ทั้งหมดเท่าที่เราทำได้ ก็เรียกว่ากลด่ากันทั้งประเทศ ไอ้เชียร์ทั้ง Facebook อะมึงไม่หาคนเข้าข้างน้อย ผมบอกเลย แบบว่า 99.82% ที่ลุมกระทืบกันไปนะ ก็โอเค ประมาณนี้ถือขอให้น้องตัดสินใจออกมา พูดกับสังคมให้ดีที่สุดแล้วกัน ผมว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องคอขาดบาดตายที่ต้องมานั่งแบบฆ่ากันหรือเอาเข้าอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าก็สำหรับผมมันก็เป็นเรื่องที่ อยากจะให้คนมันมีความกล้าหาญเหมือนกับที่น้องกล้าไปโหลด Discord นั่น น้องก็กล้าออกมาคุยนิดนึง ไม่ใช่หายไปเลย ตอนนี้รู้สึกได้ข่าวว่าแบบปิดทุกช่องทางโซเชียลมีเดียพี่บวงเจอ แต่มันหนักไหมพี่บวงว่ามึงเป็นน้องเขาอะโดนแบบน้องเขา หนัก คือผมว่าน้องเขาไม่กล้าออกมาพูดอะไรแล้ว ก็หายเงียบ คิ ๆ ด ไป ว่าน่าจะพยายามแบบว่าหายไปจากออนไลน์ หายไปเลยนะไอ้เชี่ยเอ้ย แต่อาจจะไปโดนตามเป็นเรื่องของทางกฎหมาย ใช่ โอเค ผ ก่อน ม ที่ เดานะ ก็ต้องรอดู ก่อนที่จะไปเรื่องต่อไปนะฮะ ผมจะมาชวนคุยประเด็นของสสสีส้มนะ ที่เป็นข่าวใหญ่ เต็มกรุ๊ปบิ๊กบวงเลย สส โดนพิพากษาจำคุก แต่ผมปวดฉี่พี่บวง ผมปวดฉี่เหมือนกัน ไปพักแป๊บนึง พักแป๊บนึงครับ พักเข้าน้ำแป๊บนึงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นพี่บิ๊ก เดี๋ยวทำไมกูไม่ปรากฏตัว กล้องไม่ทำงานเหรอ พี่บิ๊กเป็นลิกกี้เหรอ นี่กี่อะไรวะ เดี๋ยวนะ พ่อคุมร้องหน มึงต้อง มึงบอกกูดิกูต้องกดยังไงพี่บวง มันก็คือกล้องพี่บิ๊กอะ มันต้องรี ล เฟ อ ร ง ช กด นะ property ไหม ดี กดคลิกขวากล้องแล้วกด property ไหม เดี๋ยวนะ deactivate activate เดชา โอ้โห เฉย ลิกกี้มารู้ เหมือนแบบว่าโดนปักวอร์ด เจอเราผ่านเรื่องใหญ่ไปแล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน พูดคุยกันสะบั้นหันแหลกเลย พี่บ่งเห็นบ้างไหมคร่าวๆกับเคสของสสจิรัตน์ของพรรคประชาชน โดนศาลพิพากษาจำคุก 2 ปี ไม่รอลงอาญานะฮะใช้คำว่าอดีตสสประชาชนดีกว่าเพราะว่าเขาถอนตัวออกมาแล้วเขาไม่น่าจะลงครั้งต่อไปด้วยนะ ประเด็นเรื่องของการใช้ใบสด43 ปลอม มีเห็นไหมหรือว่าข้อมูลน้อยหรือยังไง ผมเห็นแต่ผมอ่านแค่พาดหัวข่าวตรงนี้แหละ ว่ามันมีพาดหัวข่าวประมาณนี้ คือเท่าที่ผมเข้าใจ อันนี้ผมต้องพูดเกริ่นไว้เลยว่า มันค่อนข้างสับสนและงงงวยมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาก เพราะว่าหลายฝ่ายพูดไม่เหมือนกัน แล้วผมก็ไม่ได้มีความรู้
ในเรื่องของเอกสารทหารน่ะ แต่ถ้าเกิดว่า อืม เท่าที่ผมสรุปแล้วเข้าใจนะ ง่าย ๆ นะ ถ้าเกิดว่าผมสรุปผิดนี่ทางบ้านแย้งได้เลยนะ คือประมาณว่ามีคนไปร้องหลังจากที่สสจิรัตน์แกเป็นหนึ่งในคนของพรรคประชาชนในอดีตเนี่ยที่เล่นงานเรื่องทหารเยอะ แล้วก็วันดีคืนดีก็มีคนไปร้องว่า คุณมีปัญหาเรื่องของการเกณฑ์ทหารเหรอ คุณหนีทหารหรือเปล่า อะไรเงี้ย แล้วก็มีการเอาเอกสารตัวสด43มาเปิดโชว์ ซึ่งเป็นเหมือนใบที่บอกว่า คุณได้ผ่านการอะไรอะ ที่จะต้องมาเป็นทหารเกณฑ์แล้วหรืออะไรพวกนี้แล้ว ซึ่งเราในมุมของคนที่เรียนรดเราก็มีใบนี้พี่บุ๋งถูกไหม มันต้องมีทุกคน แต่ที่ศาลชั้นต้นตัดสินครั้งนี้เนี่ย คือเขาออกมาบอกว่า เขายกฟ้องเรื่องที่มีคนไปร้องว่าสสเนี่ยปลอมแปลงเอกสารด้วยตัวเอง อันนี้ยกฟ้อง คือเขาไม่ได้ท อา ำแต่ว่าผิด อืม ในประเด็นที่ว่าเอกสารที่เอามายื่นเนี่ยเป็นของปลอม ซึ่ง อา ทางสสจิรัตน์ก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะ หลังจากที่มันมีข่าวปุ๊บเนี่ยโดนตีไปเนี่ยภายในวันเดียวตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละ ก็ออกมาบอกว่า เรื่องที่ผมเป็นคนปลอมเนี่ย เรื่องที่ศาลยกฟ้องนะ แค่ว่าเอกสารน่ะที่ได้มาเนี่ยเอามายื่นเนี่ยมันปลอม ซึ่งเขาก็ อืม บอกว่าเขาได้มาจากทหารไง ได้มาจากทางรัฐอะ รัฐเป็นคนเอาเอกสารอันนี้มาให้เขา แล้วถ้ามันปลอมเนี่ยมันเป็นความผิดผมเหรอ ซึ่งเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ย มันอาจจะมีการพูดไม่หมดหรืออะไรยังไงสักอย่างหนึ่งอะเพราะว่าคนมาให้ข้อมูลในกรุ๊ปบิ๊กบวง อันนี้ผมไม่ยืนยันแฟกต์เลยนะ เพราะว่ามันก็เป็นความรู้ใหม่ เขาบอกว่าสำหรับคนที่มีประวัติเคยหนีทหาร มึงไม่ได้ไปเป็นทหาร ไม่ได้ไปเกณฑ์ทหาร แล้วพอเวลามึงโดนจับได้เนี่ย มึงจะต้องโดนปรับก่อน ศาลเขาจะปรับมึง แล้วมึงจะต้อง อืม โดนบังคับให้มาเกณฑ์ทหารไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ซึ่ง อืม มันขัดกับข้อมูลที่ผมไปเห็นในอินเทอร์เน็ตในสมัยก่อน อาจจะเป็นคุณจิรัตน์ให้ข่าวหรือเปล่าไม่รู้ว่า เขาเคยจับใบดำใบแดง แล้วได้ใบดำแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นข้อมูลที่ขัดกัน แต่ถ้าเกิดว่าเรามองแบบชาวบ้านมองแบบเดาๆอะ ก็น่าจะเป็นไปได้ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นแผลของสสจิรัตน์ คือเป็นหนึ่งในคนในสังคมเราที่อาจจะไม่ได้ไปเกณฑ์ทหาร แล้วมันอาจจะหาทางตุกติกในการที่แบบว่าไปซื้อใบสดหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่า อืม ในมุมของสสเองมันพูดเรื่องประเด็นนี้ไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่พี่บุ๋ม อืม ถ้ามึงติดสินบนเจ้าหน้าที่ในการที่จะไปซื้อใบมันเนี่ยมันเรื่องใหญ่มาก มันก็เลย ใช่ ไปออกไปทางอื่นแทน ก็เรียกว่าทางสสจิรัตน์เนี่ยพอเขาออกมาชี้แจงเรื่องใบสดของเขาว่า อันนี้ผมได้มาจากเจ้าหน้าที่นะ ผมไม่ได้ปลอมแปลงนะ ศาลก็ยกฟ้องแล้ว แล้วคนปลอมแปลงอะจะต้องโดนความผิดด้วยไหม มันก็เป็นเรื่องที่จะต้องสืบสาวราวเรื่องกันต่อไปว่า มันไม่ใช่แค่ผมดิวะ มันต้องมีเจ้าหน้าที่รัฐสักคนหนึ่งอะไอ้เหี้ยที่มาประกอบคู่กับกูไหม มันถึงจะเรื่องมาถึงสมบูรณ์แบบ ซึ่งมันกลายเป็นว่าในศาลชั้นต้นเนี่ยมันไม่มีเจ้าหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งตอนนี้สสจิรัตน์ก็อุทธรณ์แล้วที่จะสู้ต่อไป อา เพราะมองว่าประเด็นเรื่องของการใช้เอกสารปลอมตรงนี้ที่ได้จากรัฐมาเนี่ย โทษติดคุก 2 ปีแม่งหนักมากเลย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็สู้ อื ว่าเป็น ม เป็นสิทธิ์ของเขา ประมาณนี้พี่บวง เออ แล้วพี่บวงมีความคิดเห็นไหมครับเรื่องนี้ จะติชมตรงไหนไหม? คือถ้าอ้างอิงจากคำพูดของตัวสสจิรัตน์เอง ผมว่ามันก็เมกเซนส์นะ อา ถ้าคุณจะบอกว่าความผิดของผมคือ ใบสด43มันเป็นของปลอมอะ แต่คุณยกฟ้องเรื่องที่ว่าผมปลอมเองอะ อา แล้วคุณหาตัวคนปลอมมาให้ผมไม่ได้อะ อืม มันก็แปลก ๆ หรือเปล่าวะ? มันก็แปลก ๆ ไหม? ก็ในเมื่อผมไม่ได้เป็นคนปลอมอะ อืม คนที่มันปลอมให้ผมด้วย มันก็ต้องโดนพร้อมกับผมดิ ใช่ อันนั้นคือสเต็ปต่อไป มันเหมือนแบบว่ามีคนมาบอกว่าผมไปฆ่าคนตาย เพราะว่าเอาปืนไปยิงคนอื่น อืม แต่ว่าหาปืนที่ผมไปใช้ยิงคนอื่นมาไม่ได้อะ อืม นึกออกใช่เปล่า? มัน เข้าใจ มันก็ต้องมีหลักฐาน มันก็ ให้ครบ แปลก ๆ มันถึงจะเป็นรูปเดียวกัน ไม่งั้นมันก็ หลายคนก็มองว่าเป็นการกลั่นแกล้ง แต่หลายคนก็มองว่า อ้าว ก็มึงทำผิดกฎหมายเองอะ ก็ทำไมไม่ไปเรียนรด ไม่ไปเกณฑ์ทหารให้มันถูกต้องล่ะ อะไรเงี้ย มามีแผลให้เขามาแทงทำไม หลายคนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์พี่บวง พี่บวงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ไหม? กับการ แล้วถ้าเกิดสมมุติเราติ๊ต่างนะ อันนี้สมมุติว่ามันก็คือเรื่องนี้แหละ ก็คือหนีทหารแล้วก็ซื้อใบปลอมมา แต่ว่าเสือก
จะซื้อใบจริงแต่เสือกได้ใบปลอมมา ความผิดของการที่มึงเป็นนักการเมืองเนี่ย การที่มึงหนีทหารเนี่ย เป็นเรื่องคอขาดบาดตาย หรือไม่ หรือว่าเข้าใจได้ ข้อขาดบาดตาย เพราะ ก็มึงทำผิดอ่ะ อ่า คือย้ำอีกครั้งนะไอ้ที่พูดตะกี้เนี่ย ผมไม่ได้จะเข้าข้างหรือจะบอกว่าสสจิรัตน์ไม่ผิดนะ ผมจะบอกว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ มันต้องเข้าคุก2 คน ไม่ใช่เข้าคุกแค่คนเดียว ใช่ มันต้อง ไอ้ มี คน คนห ที่ นึ่ง ตัดสินแล้วว่ามีความผิดอะเอาเข้าคุกไปก่อน แต่มึงหาอีกคนมาเข้าคุกด้วย มึง ไม่ หา ใช่ คน มึง ที่ เอา เกี่ยว เข้า ข้ คุ อง กแค่ ด้วย คนเดียว ผมไม่ได้จะบอกว่าไม่ต้องเข้าคุกนะ ใช่ เออ ทีนี้ในมุมของสสก็คือว่า ต่อให้มันจะเป็นเรื่องเล็ก ต่อให้มันจะเป็นเรื่องที่คนหลายคนก็ทำอะไม่ว่าจะรุ่นพ่อแม่เราหรือรุ่นเราก็ตามมันก็มีคนซื้อใบนี้เหมือนกันน่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามึงจะมาเป็นนักการเมืองที่ทำเพื่อคนอื่น ถ้าแผลมึงใหญ่ขนาดนี้ ไม่สมควรเข้ามายุ่งตั้งแต่แรก มองงี้ไหมผิดอยู่ดี ใช่ไหมพี่โบมองงี้ไหมหรือยังไง โอ้ย แต่พูดตามตรงนะ ถ้าสมมุติว่าจะใช้มาตรฐานนี้ คนไทยแม่งน่าจะมาเป็นสสกันได้น้อยมากนะ ก็ใช่ไงแต่ว่าก็คือ แล้วพี่โบมองไงมองว่า มันเป็นเรื่องเล็กๆเหรอมันจะมองยังไง แต่มัน เนี่ ก็ ย ต้องเป็นแบบนี้แหละ ก็ขนาดเรื่องเล็กมึงยังโกงเลยอะ อ่า แค่เรื่องเล็กน้อยมึงยังโกงเลยอะ ถ้าเขาเอาเงินมาตั้งตรงหน้ามึงจะไม่หยิบเหรอ เอ้า มัน บา ก็ ง มอง คน มุมนี้ได้นะ บางคนเขาก็จะบอกว่าไอ้เชี่ยเรื่องนั้นมันคนละเรื่องเขาอย่างเพื่อนเรารอบตัวเราก็มีคนที่พี่โบน่าจะรู้กูไม่ต้องพูดชื่อก็ได้ คนที่ไม่ได้เรียนรอดอไม่ได้แล้วก็ไปซื้อใบเฮียเนี่ย แต่ว่ามันตัวจริงมันไม่ได้เป็นคนขี้โกงนะเพียงแต่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมของการหนีไอ้ระบบทหารเพราะมึงไม่อยากเข้าไปจับกระเจียวเพื่อน แล้วก็กินน้ำเมาเพื่อนในกรมอะไอ้เฮียแบบมันเอาไปใช้ไอ้เฮียอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเรื่องอื่นมึงไม่ได้เป็นคนโกงไงมึงแค่ไม่อยากจะโดนใช้เป็นทาสอย่างนี้ได้ไหม อืม อืม มันก็เป็นการเอาเปรียบคนในสังคมอยู่ดีนะ ยังไงก็ สุดท้ายมันก็ต้องมีคนเข้าไปอะก็คือถ้ามึงบอกว่ามึงไม่อยากอะ อืม หมายความว่าก็ต้องให้คนอื่นมาซวยแทนมึงเหรอ อืม มันต้องมีใครสักคนโดนใช่ปะล่ะ ใช่ คือถ้ามึงมองแค่คนเดียวมันก็อาจจะพอ make sense แต่พอมึงมองเป็นมุมมองของทั้งสังคมอะก็คือมึงจ่ายเงินเพื่อให้คนอื่นไปโดนแทนมึงอะซึ่งผมเข้าใจนะ อ่า ผมพูดตามตรง พ่อผมอะเคยจะยัดผมเข้าโรงเรียน เพราะผมอะตอนที่จะไปสอบวสุทธิ อืม วสุทธิเนี่ยเขาจะมี2 อย่างในการรับนักเรียนเข้าใหม่ก็คือโควต้าคนอยู่ใกล้บ้าน อ่า กับสอบคัด อ่า แล้วบ้านผมเนี่ยแม่งอยู่ห่างออกไปแค่นิดเดียว ผมว่าไม่ติดโควต้า เชี่ย พ่อผมเขาพยายามเอาชื่อผมอะย้ายไปอยู่ในบ้านญาติ อืม ที่อยู่ข้างใน อืม เพื่อที่จะให้ผมได้มีสิทธิ์ไปจับฉลาก อืม แต่สุดท้ายวันที่ไปจับฉลากอะผมไม่มีสิทธิ์จับฉลากเขาบอกว่าชื่อผมเนี่ยไปอยู่ในบ้านที่อยู่ในเขตก็จริง แต่ว่าอยู่ไม่นานพอ เพิ่งย้าย นต้อง มา อยู่เกิน5 ปี ตุกติก มันไม่ทัน อ่าอ่า แล้วพ่อผมเขาก็เสียใจมาก ทั้งที่มันยังมีอีกออปชันหนึ่งก็คือ ผมก็แค่ไปสอบ แข่งกับคนอื่น อืม คือสำหรับคนที่ก็เคยโดนเรื่องอะไรแบบนี้นะมาถึงแม้ว่าจะไม่ใช่คนที่จะไปโกงเอง แต่ว่าคนรอบตัวจะไปโกงเนี่ยในมุมนี้มันก็ทิ่มแทงใจผมนะ ยังไง ผมเห็นพ่อผมแบบว่าร้องไห้เหมือนแบบ ผมไม่มีทางสอบติดแน่นอน แล้วพอผมไม่ได้จับฉลาก ก็คือพ่อผมเขาคิดไปแล้วว่าผมอ่ะไม่ได้เข้าไปเรียนโรงเรียนวสุทธิแน่นอน อืม เขาเสียใจไปแล้วอ่ะ อืม ในมุมผมก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเชี่ยพ่อไม่เชื่อใจเราเหรอวะมันก็มีมุมนี้มีความรู้สึกนี้ อืม แล้วผมก็สอบแล้วก็ติดมันก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านไป อ่า หรืออย่างน้องผมเนี่ยไอ้โจยอ่ะ อืม โจยมันก็ไม่ได้เรียนรอดอ อ่า เพราะว่าตอนมปลายก็พี่บิ๊กน่าจะเห็นตัวอ้วนใช่ไหม อ่า ไม่ไหวร่างกายไม่ไหว อืมอืม แล้วก็ตอนที่จะเกณฑ์ทหารก็มีความพยายามที่จะยัดเงิน แต่สุดท้ายก็คือ อีกฝั่งเขาเรียกเงินเยอะเกิน ก็ยัดไม่ได้ โจทย์ก็ต้องไปเป็นทหาร คือครอบครัวกูมันจะมีความเฉียดแบบเนี้ยว่าแบบมันมีความพยายามจะโกงแต่โกงไม่สำเร็จ ไม่ได้โกง แล้วในมุมนึงคือเวลากูเห็นเรื่องพวกเนี้ยกูก็รู้สึกแบบ คือทำไมเราต้องพยายามจะโกงวะเราแบบ เราก็ทำตามที่แม่งแบบว่ามันต่อให้ไปเป็นทหารแล้วมันจะโดนเรื่องแย่ๆมันก็ต้องโดนบอกว่าดีกว่าไม่โกงดีกว่าไปโกงอะไรเงี้ย อืมอืม มันก็เป็นความคิดที่เกิดขึ้นนะ อืม เนี่ยแล้วคือเราก็อยู่ในสังคมแบบนี้ใช่ไหมแล้วคนที่เขาพยายามจะโกงก็คือพ่อเราแหละ อืม
มันเลยมันเป็นปัญหาที่มันคอมเพล็กซ์นึกออกปะ มันซับซ้อนมาก ว่าในมุมอื่นอ่ะ ผมเห็นพ่อผมมาตั้งแต่เด็กๆ ผมพูดได้เลยว่าพ่อผมก็ไม่เคยคิดจะไปโกงใครเรื่องอื่น ใช่ มีแต่โดนโกงทำธุรกิจก็คือทำธุรกิจแบบขาวสะอาดอะไรอย่างนี้ มันก็เลยเหมือนว่าพอมันมามองย้อนดูตัวเองประสบการณ์ของตัวเองและคนใกล้ตัว มันก็มีมุมมองใหม่ ๆ ขึ้นมา มันก็บางทีอาจจะไม่สามารถไปตัดสินจากการกระทำเดียวของคนคนหนึ่งได้ มันก็เลย ไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงนอกจาก มีมุมมองที่ว่าระบบมันเน่าเฟะแล้ว คนที่มีอำนาจจะแก้ไขระบบแม่งดันเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์จากระบบนี้ มันก็ไม่คิดจะแก้ เราก็อยู่กันไปแบบเนี้ย มันก็เป็นคือถ้าเกิดว่าผมสรุปเป็นภาพอย่างนี้ได้ไหมว่าก็ เรื่องของการหนีทหารเนี่ย มันอาจจะค่อนข้างพูดยากกับความที่เป็นคนที่ทำผิดกฎหมายหรือโกงเรา100%เพราะว่าในสังคมเราอ่ะมันเติบโตมันอยู่กันแบบนี้มาแล้ว สภาวะชีวิตที่ต้องไปเป็นทหารเนี่ย หลายๆคนไม่อยากเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนกับที่อยู่บนหนังสือหรือว่าในต่างประเทศที่แบบว่ามันไม่มีปัญหาไงเขาการันตีชีวิตมึงปลอดภัยชีวิตมึงมีเกียรติทุกเวลาทีนี้พอคนมันพยายามหนีตรงนี้เนี่ยสสจรัสก็เป็นคนหนึ่งที่หนีตรงนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันผิดแล้วก็มันผิดกฎหมาย แล้วก็มันก็เป็นแผลที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ได้ ก็เลยไอคนที่มันมีอำนาจที่กำลังจะโดนสสเล่นงานเนี่ย ก็เลยเอาแผลตรงเนี้ยมาทำลายคนที่เขาจะมาทำงาน ซึ่ง ใช่ ถามว่าจะระยะยาวก็คือ เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดว่าเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ไม่อยากจะให้มันมีระบบอะไรที่คนเรามันจะต้องมานั่งฝืนเพื่อทำผิดกฎหมายอีก ก็คือต้องไปแก้ที่ตัวระบบ อย่างนี้เหรอพี่บัว แต่ว่าพูดตามตรงคือมองกันตามเป็นความเป็นจริงคือไม่ได้โลกสวยนะ คุณต้องยอมรับว่าระบบแม่งเน่ามาก ระบบมันพยายามจะสาดโคลนให้คุณอยู่ตลอดเวลา แล้วถ้าคุณเป็นคนที่มีความแน่วแน่ในการที่อยากจะไปเปลี่ยนแปลงระบบจริงๆอ่ะ คุณต้องอย่าไปสกปรกตามระบบ คุณต้องขาวสะอาดกว่าคนอื่นน่ะ ถ้าคุณจะเป็นคนที่แบบกูอยากจะเดินเข้าไปท่ามกลางผู้คนแล้วบอกว่าเฮ้ยไอ้เชี่ยระบบมันสกปรกกูต้องการเปลี่ยน คุณต้องเป็นคนที่ขาวสะอาดกว่าคนอื่นเลยเว้ย ไม่งั้นน่ะ คนที่มันสกปรกอยู่แล้ว มันก็จะชี้หน้าแบบ ตัวมึงอ่ะมันก็เลอะโคลนเหมือนกัน มึงมีสิทธิ์อะไรจะมาเปลี่ยนแปลงวะ มึงก็ไม่ได้ดีกว่าคนอื่น มึงก็อยู่ในโคลนตมกับกูนั่นแหละ มันเป็นการที่แบบว่า ก่อนหน้านี้ในอดีตคุณอาจจะไม่เคยมานั่งคิดเรื่องพวกนี้ คุณอาจจะคิดแบบไอ้เชี่ยก็ระบบมันอยู่แบบเนี้ย เราก็ไม่ได้อยากจะเป็นคนเทาๆ เราก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าทำผิดกฎหมาย แต่แบบระบบมันเอาเปรียบเราอ่ะ ในเมื่อมันมีช่องทางเราก็หนีรอด ผมเข้าใจไอ้เหี้ยทุกคนแม่งก็ทำแบบนี้แม่งคิดแบบนี้กันหมด แต่มันก็มีแผลอะมันก็ทำอะไรไม่ได้ ใช่ เพราะฉะนั้น มันแค่เรื่องนี้แหละ คือถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนระบบจริงๆ คุณก็ต้องเป็นคนที่ขาวจริงๆ ไม่ใช่ว่าพอมันมีโอกาสว่าคุณจะได้เอาเปรียบคนอื่นด้วยเงิน หรือว่าโดยอำนาจ คุณก็ทำแล้วปากคุณก็มาพูดว่าแบบไอ้เชี่ยกูอยากจะเปลี่ยนระบบให้มันดีขึ้นนะ แต่พอคุณมีโอกาสคุณก็ทำมันก็ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้พูดถึงสสจรัสนะอันนี้พูดโดยรวม in general นะครับผมยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่ได้แน่ชัดเลยว่าแฟกต์ของเรื่องที่มันเกิดขึ้นยังไงผมก็อ่านจากข่าวหลายๆที่ ใช่ อันนี้ผมขอย้ำอีกทีนึงว่าผมไม่ได้จะโจมตีหรือว่ายังไงก็คือ พยายามทำความเข้าใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นไป แล้วก็พยายามจะทำดูด้วยว่าเราจะวางใจเป็นกลางให้ได้มากที่สุดตรงไหน ผมว่าที่พี่บวกพูดสรุปมาเมื่อกี้นี้ก็น่าจะค่อนข้างแฟร์มากกับ in general เรื่องสสจิรัตน์จะเสริมเติมแต่งอะไรไหมก็ประเด็นของคดีมันก็คือเขาอุทธรณ์ต่อไปสู้ต่อ แล้วก็ดูว่า ถ้าอุทธรณ์ต่อก็ต้องรอดู การต่อสู้ในคดีกันต่อไปอ่ะ ก็เรียกว่าถ้ามันเป็นเหมือนที่เราคิดเนี่ย มันก็เป็นความผิดทางกฎหมาย แต่ว่าในทางสังคมเราก็ยังพอเข้าใจได้ แต่ก็จุดสุดท้ายที่ว่าเขาจะสู้ยังไงและความเป็นจริงเป็นยังไง เพราะว่าผมก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าเขาผิดเรื่องอะไรหรือเขาหนีทหารไหมนี่ผมไม่รู้เลย อีกเรื่องหนึ่งที่มีความใกล้เคียงคือนักการเมืองเหมือนกันพี่บวง อันนี้พี่บวงเคยพูดไปเล็กน้อยแล้วในไลฟ์พี่บวงแต่ว่ามันมีอัปเดตออกมา คือกรณีของพี่บวงรู้จักเจ้าชาย e-sport ไหม ใครนะเจ้าชาย e-sport โหพี่บวงอยู่ในวงการนี้พี่บวงไม่รู้จักเจ้าชาย e-sport เหรอ อยู่ในวงการมานานแต่ผมไม่เคยได้ยินเลย
คุณชัยชนกชิดชอบอ่ะพี่บวง เอ๊ะ อันนี้มันไม่น่าจะใช่เจ้าชาย e-sport นะ เขาฉายาเจ้าชายอีสปอร์ตนะ ผมเคยเห็นข่าวอ่ะพี่บวงกดให้ขึ้นเลย Google อ่ะ ไม่เคยได้ยินเหรอวะ เขามาทำอะไรในวงการ e-sport อ่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ แต่ว่ามันมีนักข่าวไปตั้งให้ว่าเขาเป็นเจ้าชายอีสปอร์ตอ่ะ หือ ไม่ใช่เหรอ เขาแข่งเกมไหนอ่ะ เดี๋ยวหรือผมเข้าใจผิดเจ้าชายอีสปอร์ตผมเห็นข่าวอยู่แวบๆนี่ ลองเสิร์ชดิ กูกดคำว่าเจ้าชายอีสปอร์ตนะ AI แม่งขึ้นมาอันแรกเลยคำว่าเจ้าชายอีสปอร์ตอาจหมายถึงคุณชัยชนกชิดชอบ อดีต CEO บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเห็นไหมไอ้เชี่ย อ๋อ กูไม่ได้โมซัวนะเจ้าล่ะ นี่กล้องมาจาก AI ไม่ก็กูอยู่ในวงการ e-sport ในฐานะแบบว่า คนแบบขอทานข้างทางอ่ะกูจะไปรู้จักเจ้าชายในวงการได้ไงวะ อ๋อเชี่ยมึงเป็นพวกแบบพวกเศษเดนที่แบบว่าไร้ค่านะ วันๆกูก็ไลฟ์สตรีมขอตังค์คนไปวันๆน่ะ เป็นเหมือนขอทานออนไลน์ ไอ้เชี่ย ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่กูอยู่มานานแต่กูจะไม่รู้จักกับคนระดับเจ้าชายอ่ะ ไม่เป็นไร ขาอยู่ในปราสาทอ่ะ ถือว่าอัปเดตแล้วกันนะจะได้ทราบไปว่าประเทศไทยเรานี่มีเจ้าชายอีสปอร์ตนะฮะ คือ ลูกของคุณเนวินชิดชอบก็เป็นหนึ่งในนักการเมือง นามสกุลก็คุ้นๆกันอยู่นะ แล้วประเด็นที่มันมีตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วพี่บงก็พูดไปแล้ว คือเรื่องที่คุณแม่ของคุณเจ้าชายเนี่ย ไปมีปัญหากับชาวบ้านชาวช่อง คือชาวบ้านชาวช่องไปเปิดไปใส่โคลนหรือว่าไปใส่ลายป้ายสีเขาว่าเขามีอะไรมีส่วนเอี่ยวกับอะไรบ่อนเบิ่นขมงเขมรอะไรประมาณนั้นอ่ะ ผมก็ไม่รู้นะ แต่มันกลายเป็นว่าพอมันมีปัญหากันแล้วเนี่ย คุณแม่เขาเอาหลักเอาเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลทางสำเนา ทะเบียนราษฎร์ เอาทะเบียนราษฎร์มาเปิดเหมือนกับว่าเปิดว่าเฮ้ยกูรู้มึงนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็คนก็เลยตั้งคำถามว่าไอ้เชี่ยอย่างนี้มันผิด PDPA หรือเปล่าการเอาข้อมูลส่วนบุคคลมาเปิดเผยใช่ไหมอันนี้เรื่องประมาณนี้ไหม ใช่ แล้วมันมีพี่บงมีพูดอะไรเพิ่มเติมไหมเรื่องเนี้ย ก็คือกูพูดมาว่า ถ้ากรณีนี้ไม่ผิดเนี่ยมึงไม่ต้องมีแล้วกฎหมาย PDPA คือถ้ามึงยังมีคำถามในหัวว่าแบบเฮ้ยกรณีนี้ไม่ผิดเหรอไม่ต้องมีหรอกไอ้ที่กฎหมายเนี้ย เอ้าวันนี้มันมีแชร์หนึ่งแชร์มาเยอะมากเลยพี่บวกในกลุ่มเรากูนี่ต้องนั่งไล่ดีลีทเพราะมันแชร์กันมาซ้ำไงเอาอันเดียวก็พอกูก็เก็บอันที่มันแชร์มาอันแรก คือบทความของดร.พีทพีรพัฒน์พี่บวงเห็นหรือเปล่า ผมไม่เห็น เกี่ยวกับกฎหมาย PDPA เขาออกมาอัปเดตนะ เดี๋ยวผมขอเปิดดูนิดนึงไอ้เชี่ยเอ้ยไม่ได้เปิดมาวะผมสรุปให้ง่ายๆแล้วกันนะ คือในบทความเขาบอกว่า คนไทยจำนวนมากยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับกฎหมาย PDPA เขาบอกว่าในกรณีของคุณแม่ของเจ้าชายเนี่ย ไม่ผิด PDPA นะผิดแค่หมิ่นประมาทเพราะเขาบอกว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าใครเป็นผู้ควบคุมข้อมูลหรือประมวลผลข้อมูลดังกล่าวเสียก่อน การที่ข้อมูลหลุดออกมา หมายความว่าหน่วยงานดังกล่าวละหลวมในการเก็บข้อมูล ผู้ที่จะมีความผิดตามกฎหมาย PDPA ก็คือหน่วยงานนั่นเอง เพราะไม่มีมาตรการในการเก็บดูแลและรักษาข้อมูล ส่วนผู้ที่เอาไปโพสต์เอาข้อมูลนี้ไปโพสต์อาจจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหากเป็นข้อความที่เข้าองค์ประกอบความผิดฐานหมิ่นประมาทและอาจจะมีความผิดตามพรก.ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีมาตรา 11/2 เนื่องจากเป็นการนำเอาข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลไปใช้เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับความผิดทางอาญาสุดท้าย ก็คือไม่มีความผิดใช่ไหมล่ะ ใช่มันมีความผิดแต่ว่าไม่ได้ผิด PDPA เขาบอกว่า ผู้ที่เอาข้อมูลไปโพสต์นั้นไม่ได้ผิด PDPA เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้ควบคุมข้อมูลหรือผู้ประมวลผลข้อมูลนั้นถ้าเขาจะเป็นผู้ใช้ก็ต้องเป็นการที่เขาสั่งหน่วยงานที่เก็บข้อมูลให้นำข้อมูลมาใช้ไม่ใช่การที่สั่งเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานอันนี้คือเป็นนักกฎหมายออกมาอธิบายว่าความผิดของกฎหมาย PDPA เนี่ยถ้าไปดูตามกฎหมายแล้วเนี่ยมันต้องไปดูว่าใครมีอำนาจที่จะโฮข้อมูลนั้นแต่ถ้าเกิดว่ามึงเป็นตาสีตาสาแล้วมึงเอาออกมาเปิดเนี่ยมึงอาจจะผิดฐานหมิ่นประมาทหรือทำให้เขาเสื่อมเสียอะไรอย่างอื่นไม่ว่าไปแต่ไม่ใช่ PDPA อันนี้เป็นการ
อัปเดตข้อมูลนะ ให้เข้าใจกันถูกต้องไหม หรือว่าพี่บวกมีประเด็นที่จะสักถาม ถ้าอย่างนี้มันก็เป็นความเข้าใจผิดของผม อ๋อ ถ้าว่าข้อเท็จจริงมันเป็นแบบนี้ อา อันนี้ผมก็ต้องขอโทษนะ ที่ตะกี้ผมพูดด้วยความไม่รู้ ไม่รู้นะ ถ้ามันเป็นแบบนั้น เอ ที่ อ บอกว่าแบบ เฮ้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่ผิดอะไม่ต้องมี PDPA แล้ว อา ถู ก็ กเปล่า ก็ ถ้า ก็ จะพูดกันแบบแฟร์ ก็ถ้าแบบแฟร์ๆ ก็คือมันน่าจะเป็นอย่างงั้น แต่ผมก็ไม่รู้ไงว่า เขาออกมาเขียนปกป้องเจ้าชายหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแฟกต์ อันนี้ผมก็ไม่รู้ไง แต่ว่า ๆ ก็คนในวงการ Influ เจ้าใหญ่ก็แชร์กันเยอะก็บอก อ๋อ PDA มันทำงานอย่างงี้นี่เอง เราเข้าใจไปกันผิดเองว่า ถ้ามึงเอาข้อมูลส่วนตัวมาเปิดปุ๊บ คือมึงโดนเลย มันไม่ใช่แบบนั้น ผมก็เลยคิดว่า มันดูมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง ประมาณนี้ ให้เข้าใจโดยทั่วกันว่า หรือที่เจ้าชายเขาออกมาปกป้องแม่ เขาไม่ได้พูดผิดนะ ก็คือเขาก็บอกประมาณว่า ถ้าจะฟ้องแม่ผมก็คือไปเล่นเรื่องหมิ่นประมาทสิ แต่ว่ามันไม่ได้ผิด PDPA อาจจะถูกต้องแล้วเหมือนที่เจ้าชายพูดก็ได้ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดอะ ตอนแรก ๆ ที่ข่าวนี้มันออกมา มันมีรายละเอียดอย่างหนึ่งก็คือ คุณแม่ ก็คือคุณกรุณาชิดชอบเนี่ย ใช่ เขาไปแจ้งความ อืม แล้วเขาก็ไปขอข้อมูลมา อืม แล้วคนที่ให้ข้อมูลน่ะ เขาทำตามกระบวนการทุกอย่าง อืม ก็คือในเมื่อมันมีหมายศาลมา อา คนที่มีข้อมูลมันก็ต้องทำตามหน้าที่ ก็คือหมายศาลมาขอข้อมูล เขาก็ให้ข้อมูล เออ มันก็ไม่ถือว่าคนให้อะผิดกฎหมายหรือเปล่า เพราะทำตามกระบวนการ ใช่ ก็คื อัน อ นี้ผมไม่ชัวร์ว่าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้ไหม แต่ว่ามันมีข่าวมาว่ามันเป็นแบบนี้นะ ไม่รู้ว่ามันเป็นการแก้ต่างจากฝ่ายไหนหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ ก็คือไม่รู้ว่าการได้มาของคุณแม่เนี่ย ได้มาแบบใช้อำนาจหรือได้มาแบบถูกต้อง อันนี้เราตรวจสอบไม่ได้ เพียงแต่ ใช่ ถ้าเกิดถูก ถ้าส ต้ ม อง มุติ อา คุณแม่ได้ข้อมูลมาแบบถูกต้อง คนที่ให้ข้อมูลก็ ไม่ ไม่ได้ ผิด ถือว่าทำผิดกฎหมาย ใช่ ไม่ผิด เพ ก ราะ ฎหมาย ทำตามกระบวนการใช่ไหม ใช่ แล้วถ้าสมมุติคุณแม่ให้ข้อมูลมาแบบถูกต้อง แปะข้อมูลไป ก็ไม่ผิด PDPA อีก เพราะว่า PDPA ไม่ได้ครอบคลุมเรื่องนี้ ครอบคลุมคนที่มีส่วนจัดเก็บ ใช่ คนมีส่วนจัดเก็บมันหมดไปแล้ว ใช่ แต่มามองเรื่องว่า คุณแม่อาจจะผิดเรื่องหมิ่นประมาทอะไรแบบนี้ มี 2 ข้อ หมิ่นประมาทกับพรกป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี มาตรา 11/2 เนื่องจากเป็นการนำเอาข้อมูลเกี่ยวกับบุคคลไปใช้เพื่อกระทำความผิดเกี่ยวกับความผิดทางอาญา ก็เป็นอีกประเด็นห โอ้ นึ่ ถ้าง อย่างงั้นเนี่ย ไอ้ที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือมันคือความเข้าใจผิดว่าไอ้ที่พี่บิ๊กพูดตะกี้ไอ้ 11/12 เหรอ? ใช่ ๆ ผมเข้าใจว่ามันคือ PDPA แต่จริง ๆ มันไม่ใช่ อา มันคือการปกป้องข้อมูล แต่มันอยู่ในรูปแบบของส่วนอื่น ใช่ ก็ต้องบอกว่า แสดงว่าในมุมหนึ่งเนี่ย อธิบายกันให้เคลียร์คือ มันก็ทำไม่ได้ อืม มีกฎหมายคุ้มครองอยู่ แต่ ใช่ กฎหมายนั้นไม่ใช่กฎหมาย PDPA ประมาณนั้น อันนี้คือที่จะมาอัปเดตกัน ถ้าอย่างงั้นตะกี้ผมก็ต้องขอโทษแค่ 50% ไม่ใช่ขอโทษ 100% ถูกไหม? ขอโทษ 50% พอ ไม่ต้องขอโทษเยอะ ขอโทษแบบครึ่งมือ ใช่ เพราะว่าพี่บวงเป็นพวกไร้ค่า เป็นเศษเดนอยู่แล้ว เขาอาจจะไม่ต้องมานั่งรับคำขอโทษพี่บวงก็ได้ คนละเวลกันพี่บวง จบประเด็นนี้นะ เรามาเข้าอีก 2 ประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ ผมว่าหลีกเลี่ยงการพูดคุยไม่ได้เลย เฮ้ย แต่ว่า อะ เอาประเด็นก่อนหน้านี้นิดหนึ่ง ประ เห เด็ มือน นก่ มั อน น หน้า มี นี้ ข่าว 1-2 วันที่ผ่านมาว่าแบบมีคนพยายามไปเรียกร้องให้มีการฟ้องร้องคุณแม่กรุณากับลูกชายเขาอะ ผมไม่ชัวร์พี่บิ๊กเห็นเปล่า? ไม่เห็น มีการไปฟ้องร้องพยายามจะแบบเอาผิดว่าแบบมันมีการละเมิดกฎหมายจริง ๆ นะ โดยเฉพาะว่าแบบลูกชายเขาออกโรงมาปกป้อง ว่าคุณแม่ไม่มีความผิดฐาน PDPA ซึ่งอย่างที่พี่บิ๊กอธิบายไป ก็ไม่มีความผิดฐาน PDPA จริง แต่มันอาจจะไปเข้าข้อ อื่ ใน น ข้ออื่น ใช่ แล้วลูกชายก็เป็น เป็นรัฐมนตรีเปล่า? เป็นเจ้าชายด้วย แล้วก็เป็นรัฐมนตรี DE กระทรวง เป็นรัฐมนตรีแบบกระทรวง DE อะ มัน มันก็ยังไงอยู่นะ ระดับรัฐมนตรี มันควรจะต้องยังไงทำให้เรื่องนี้โปร่งใส หรือว่าเข้าใจได้ก็ลูกปกป้องแม่ ทำไมอะ? ลูกก็ต้องปกป้องแม่สิวะ ก็พูดยากนะ พูดยาก ถ้า เหร พี่ อ? บิ๊กเป็นรัฐมนตรี แล้วแม่พี่บิ๊กทำผิดกฎหมาย พี่บิ๊กมีอำนาจในมือที่จะแบบ ช่วยแม่ได้ พี่บิ๊กจะทำไหม? ผมว่าเอาแบบ real talk นะพี่บวง มันอยู่ที่ความผิดที่แม่กูทำ ก็ถ้าเอาแบบกรณีนี้เลยอะ แม่พี่บิ๊กมีอำนาจอะ มึงไปเอาข้อมูลคนอื่นมา doxing มาแปะแบบนี้เลยอะ แบบโจงครึ่มอะ มันไม่ใช่ความผิดที่แบบ
ชัดเจนไงมันไม่ได้แบบทำร้ายร่างกายหรือแบบโกงเงิน แต่มันแบบมันเป็นความผิดที่แบบมันเสียหายแล้ววะคนมันมองไปได้หลายแง่ เรียกว่าอาจจะไม่ช่วยแต่ว่าไม่เล่นงานประมาณนี้คือเหมือนกับว่าไม่ไปจี้ประมาณนี้ไหมพี่บวยพายามพยายามหลับตาข้างหนึ่ง ก็คือ ถ้าเกิดว่ามันมีใครจะไปเล่น ก็เล่นไปอะแต่ว่าถ้าให้กูไปเล่นกูก็คงจะเล่นไม่ลงว่ะพี่บวยเฮ้ยรักแม่มากว่ะเชื่อเอ้ยแล้วก็คงจะไปแบบไปด่ากับแม่หลังไมค์ว่าแบบชื่อเราไปแปะทำไมแล้วก็โอ้โหเนี่ยก็คงไปคุยกับแม่หลังไมค์แต่ว่าสุดท้ายแล้ว ผมคงไม่ใช้อำนาจในการแทรกแซงให้แม่ผมไม่ผิดเลย คือถ้ามันจะผิดอ่ะไอ้เชี่ยมันก็ต้องผิด แต่ว่าผมอาจจะไม่ใช่คนเดินเรื่องเลยพี่ผมคือคนอื่นมันก็ไปเดินไอ้เหี้ยกูเดินไม่ไหวว่ะนึกภาพเนี่ยกูทำได้เต็มที่ประมาณนี้พี่ผม อืม แฟร์อย่างนี้พอไหมรับได้ไหมเลยผมเป็นคนเลว มันก็พอเข้าใจได้นะ บอกจะได้ ก็คือมันดิ้นมาในลูกที่ว่าแบบ มันไม่ใช่หน้าที่ของผม ผมไม่แก้ต่างให้แม่ผมแล้วกัน อืม มันเป็นหน้าที่ของใครก็ทำไป อืม ผมว่ามันก็ถือว่าแฟร์นะ ทำได้แค่เนี้ย เพราะว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช่ขอบเขตการรับผิดชอบของคนระดับรัฐมนตรีป่ะเรื่องแบบเนี้ย ใช่อยู่แล้วใช่อยู่แล้ว มันก็ต้องเป็นอัยการเขตเป็นอะไรเขาจัดการไปป่ะ ใช่ใช่ใช่ เออ ก็ดูกันต่อไปว่า จะทำอะไรได้มากได้น้อย แต่ผมบอกเลยว่า ยาก เพราะว่า นี่เขาระดับเจ้าชายไม่บวงมันเศษเดนมันทำอะไรเขาได้ไอ้เฮ้ย เออ พวกเศษเดน มันก็เรื่องปกติแหละ ตอนนี้มันก็มีการพูดถึงแล้วเดี๋ยวสักพักมันก็ซาไป อืม แป๊บเดียวมันก็ลืมแล้ว ประเทศไทยเรื่องมันเยอะอะพี่บวง อืม เรื่องต่อไปนี่คงไม่ได้คุยเยอะ เพราะว่าดีเทลมัน ผมไม่รู้เลย ตอนนี้มันชลมุนวุ่นวายไปแล้วแต่มันเป็นเรื่องใหญ่มาก ก็คือสงครามไทยเขมรที่ว่า เมื่อ2 เดือนที่แล้วมีบินไปจับมือกันที่มาเลมีเหี้ยอะไรแบบหยุดยิงแล้วในช่วง10 วันหรือ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะแม่งยิงกันอุตลุดเลย แล้วก็เรียกว่า รุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาคือตั้งแต่เริ่มมาจนถึงตอนนี้เนี่ยณสถานการณ์ตอนนี้ มันหนักที่สุดผมเข้าใจว่าน่าจะมีทหารเสียชีวิต ไม่ต่ำกว่า18 ราย ถ้านับมาถึงวันนี้นะ จากที่ผมค่อยๆไล่เก็บไป วันนู้น2วันนี้พีชีพ1อะไรเงี้ย มีคนเสียชีวิตเยอะที่สุด ก่อนถ้าเทียบกับตอนที่เริ่มบุกครั้งแรก ก็เป็นข่าวใหญ่แล้วก็เป็นเรื่องที่ปวดหัวกันเยอะมากเพราะโดยเฉพาะในทางบอร์เดอร์เกิดการอพยพพี่บวง คนอพยพเป็นหมื่น แล้วมันมีค่าใช้จ่ายทางสงครามอะที่เรียกว่า ผมได้ยินนักวิชาการพูดว่า มึงรู้ไหมว่า ถ้ามึงไอ้เรื่องนี้มันยังยืดเยื้อไปเนี่ย10 วันนี้ต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณแบบ40,000 ล้านอะไรสักอย่างอะพี่บวงคือมันต้องมีค่าชดเชยค่าเหี้ยอะไรเยอะแยะไปหมดอะค่าใช้จ่ายมันเยอะด้วยการทำสงครามมันไม่ใช่ว่ามึงเปิดยิงไปเรื่อยๆอย่างนี้แล้วมันไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ใช่นะแพงมากนะพี่บวง ที่มึงจะต้องเสียไปอะก็ผมก็ยังไม่รู้แฟกต์เลยว่า ไอ้รอบนี้นี่มันเริ่มจากตรงไหนอุบัติเหตุหรือยังไงอะเพราะว่าต่างข่าวมันก็พูดกันไปคนละทาง พี่บัวมีคอมเมนต์ไหมเรื่องนี้ อย่างแรกเลยนะ เวลาพูดเรื่องเนี้ย เราจะเปิดด้วยสงครามระหว่างไทยกับกัมพูชาใช่ไหม อ่า แต่จนปัจจุบันน่ะ เรายังไม่ได้ประกาศทำสงครามเลยปะ ก็ไม่ใช่ไม่ได้มีประกาศทำสงคราม แต่ว่างวดนี้มันหนักมากจนมันเหมือนไกลๆว่าจะใช่แล้วนะเนี่ย หลายๆคนบอกว่าไอ้เชี่ยมันอพยพกันเป็นอำเภอเลยพี่บวง แล้วก็สาดกระสุนกันมั่วซั่วไปหมด มันก็เหมือนกับว่า มึงยังไม่ประกาศอะแต่ว่าโดยพฤติกรรมมันใช่ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงนึกภาพออกไหม ก็มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะที่เป็นความน่าเกลียดของคนที่ได้ผลประโยชน์อะมันไม่สนใจหรอกว่าใครจะเสียอะไร ประเทศจะเสียเงินวันละกี่พันล้าน รวมๆกันจะยอดเท่าไหร่ คนที่แม่งเดือดร้อนแม่งต้องอพยพไหม คนที่ได้ประโยชน์มันไม่สนใจอ่ะ ถูกป่ะ ใช่ไง แต่ก็ ไม่งั้นเรื่องนี้มันคงไม่บานปลายมาถึงขนาดนี้หรอก อย่างที่เราเคยคุยกันมาหลายรอบว่า เนี่ยนะ ต่อให้มึงหยุดยิงกันไปสักแป๊บนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่ามึงไม่ไปแก้ที่ต้นตอมันก็สามารถถูกหยิบมาใช้เป็นประเด็นนะมึงจะจุดอีกกี่ทีมันก็จุดติด ไม่ว่าจะ ใช่ เป็นตัวสงคราม ไม่ว่าจะเป็นกระแสรักชาติข้างชาติอะไรเงี้ย มันจุดติดง่ายมากเลยถ้าเกิดว่าปัญหามันยังอยู่อะ เชื้อไฟมันยังอยู่อ่ะ แค่มึงแบบเป่าไฟมันก็ลุกแล้ว ทีนี้เราไม่รู้ ถูก ไง ปะ ว่าเชื้อไฟมัน อืม อยู่ตรงไหนพี่บวง หลายคนก็บอกว่า
ก็ไอ้ฮุนเซนนั่นแหละที่แม่งไม่จบเรื่องนี้ บางคนพูดไปถึงว่ามันมีเหนือกว่าฮุนเซน ผมเห็นหลายช่องข่าวนักวิชาการมาพูดว่า ต่อให้วันนี้นะมึงเอาชีวิตฮุนเซนไปแล้วนะฮุนเซนตายแล้วนะ เรื่องนี้ก็ยังไม่จบ เพราะว่ามั ใช่ มันไม่ใช่เรื่องของไทยเขมรแล้วตอนนี้ มันเป็นเรื่องของยักษ์ใหญ่มากกว่านี่แหละที่พูดตรงๆก็คืออเมริกาจีนรัสเซียนี่แหละ ที่คอยสนับสนุนแล้วก็เลี้ยงให้ทุกๆอย่างเนี่ย มันเข้าทางเขามากกว่าว่า เมื่อไหร่ที่ประเทศตรงนี้เข้าข้างกูก็จะหยุด แต่ถ้าเกิดว่ามึงไปจับมือมึงอาจจะเป็นเหยียบเรือสองแคมอะไรเงี้ย กูก็เลี้ยงให้มึงกินกันเองแดกกันเองไปเรื่อยๆ บางคนเขาก็พูดเป็นประเด็นนี้แล้วพี่บวงว่าไอ้เชี่ยมันไม่ใช่เรื่อง อื ของ ม แค่ไอ้ฮุนเซนคนเดียวแล้วแต่บางคนก็บอกว่า มันจะไปมองอะไรยากวะ มันก็เป็นเรื่องแค่สแกมเมอร์นั่นแหละ ก็คือรัฐบาลเราอยากจะเล่นงานสแกมเมอร์ใช่ไหมสแกมเมอร์แม่งรู้จักกับฮุนเซนแม่งก็ต้องอัดทางโน้นให้เราหยุดถ้าตราบใดที่เมืองไทยมึงยังเล่นงานสแกมเมอร์นะมันก็จะไม่หยุดยิงเรา คือไอ้เชี่ยซีนาริโอมันเยอะมากเลย แต่ไม่ว่าจะซีนาริโอไหนออกมา ความรู้สึกของผมมันก็คืออันเดิมก็คือว่า ไม่ควรจะเอามาเป็นเรื่องที่จะต้องมาเหยียดชาติหรือมาเกลียดชาติกัน ผมว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวเรามากเลยที่คนข้างบนมันพยายามจะหาล็อกหารอยต่อพี่วงคิดยังไงเรื่องนี้ เอาตรงๆนะหลังๆผมเริ่มมานั่งคิดแล้วว่า การที่เราตัดสินใจที่จะเล่นสแกมเมอร์เป็นการตัดสินใจที่ผิด แล้วมึงจะปล่อยให้มันโทรมาแดกอาม่าป้าเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอพี่วงมันจะทำยังไงวะ ใช่ ผมว่า ถ้าลองวิเคราะห์กันแบบระดับโลกนะ คือเราไม่มี power มากพอที่จะหยุดสแกมเมอร์แล้วเว้ย ถ้าสมมุติว่าจะมีใครมาหยุดสแกมเมอร์ในเขมรน่ะมันต้องเป็นคนอื่น เพราะฉะนั้นน่ะ position ของเราอ่ะ แม่งควรจะเป็นการที่โอเคยอมรับว่าเราอ่ะ ไม่มีอำนาจมากพอ ออปชันต่อมาคือเราป้องกันตัวเอง อืม เราไม่พยายามจะไปแหย่รังแตนนึกออกปะ อ่า สิ่งที่เราทำคือเราไปแหย่รังแตนแล้วเราอำนาจไม่มากพอเราก็เลยโดนชกกลับ ถ้าเราไม่แหย่รังแตนแล้วเราก็แบบโอเค เราสู้ไม่ได้ใช่ไหมให้คนอื่นที่แม่งสู้ได้แม่งจัดการไป เราก็แค่พยายามป้องกันคนของเรา อ่า ว่าอย่าโดนสแกมนะ อ่า อะไรแบบนี้ แต่ว่า มันควรจะเป็นแบบนั้น คือ ถ้ามองกันแบบลึก คำถามก็คือไอ้เคียลังแตนเนี่ยมันอยู่บ้านเราพี่บวงมันไม่ได้อยู่บ้านคนอื่นไงไอ้ที่โดนน่ะมันก็คือเรา แล้วถ้าเราไม่ได้เป็นคนกำจัดรังเนี่ย มันไม่มีคนอื่นมากำจัดหรอกเพราะว่าเขาไม่ได้โดนแตนต่อยไงนึกออกไหม ๆ ปัญหาคือมันกำจัดไม่ได้เลย อืม ลองอันนี้เรามองกันในมุมวิเคราะห์แบบนั่งเทียนนะ มันไม่ใช่ว่าเราจะมาขีดเส้นว่ามันต้องเป็นยังไง อืม ในเมื่อเรากำจัดไม่ได้อะเราอาจจะแบบโอเค ไอ้เชี่ยรังแตนมันอยู่ส่วนไหนของบ้านเราวะ เราเอาอะไรไปกั้นให้แบบมันยังอยู่ในบ้านไหมแต่ว่ามันไม่เข้ามายุ่งในตัวบ้านอะ อืม นึกออกปะ เข้าใจ แล้วเราก็หวังจะแบบเดี๋ยวให้คนอื่นที่แม่งมีอำนาจอะแม่งมาจัดการ ถ้าสมมุติว่า แตนมันไปต่อยบ้านคนอื่นอะเดี๋ยวไอ้คนที่มันมีอำนาจมันก็มาจัดการเอง เชี่ยแก้ปัญหาแบบคนไทยนะ ได้ไหม มันก็พูดได้พี่โบงแต่ว่าประเด็นคือว่ามันแตะไปแล้วก็คือมึงไปตีรัง ตอนนี้มันก็คือแม่งก็บินหึ่งออกมาแล้วไงมันก็ต่อยมึงใช่ปะล่ะเจ้าหน้าที่ต้องทำยังไงอะประเทศไทยเราต้องสามัคคีกันยังไงมันถึงจะผ่านรังแตนนี้ไปได้พี่โบง ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว แค่พี่บิ๊กพูดว่าประเทศไทยจะสามัคคียังไง แม่งก็ไม่ทันแล้วเว้ย เชี่ย คือเราผ่านช่วงที่เราจะสามัคคีกันไปแล้วอะ ผ่าน มัน แล้ว มัน เหรอ ไม่สามารถย้อนกลับไปได้แล้ว ไอ้เรื่องที่ผมพูดตะกี้เรื่องที่ว่าแบบไม่ควรจะไปแหย่รังแตนมันก็ไม่ทันแล้ว มันเป็นเรื่องที่เราแค่มองย้อนกลับไปแล้วเราวิเคราะห์ว่าเราน่าจะทำอย่างนี้ว่ะแม่งแบบรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้แต่มาทำตอนนี้ทำไม่ทันแล้ว แบบที่พี่บิ๊กบอก ใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นทีนี้คำถามต่อมาก็คือแล้วเอาตอนนี้ดิไม่เอาแบบมองอดีตแล้วมาวิเคราะห์เอาตอนนี้ว่าตอนนี้ควรจะทำอะไร อืม คือตอนนี้มันเหมือนมึงเป็นมะเร็งอ่ะ อ้าวเป็นมะเร็งแล้วไม่ใช่แตนแล้วเหรอ มึงจะเสี่ยงแบบผ่าตัดหรือมึงจะแบบ ไม่เอากลัวเจ็บ แล้วก็ให้แม่งแบบว่าแดกมึงทั้งตัว มันก็ต้องลุยพี่บวงโอกาสรอดยังมี ถูกป่ะมึงก็ต้องผ่าตัดป่ะ มันก็ต้องผ่าตัดมันก็ต้องใส่แล้วไหนๆก็มาแล้วก็ตัดกันไปก็ดูได้ว่าใครจะยืนอยู่ ระหว่างกูกับมึง ก็ถ้าจะผ่านะ
มึงก็บอกเลยอ่ะมึงอยากได้ตรงไหน ไอ้ปัญหาก็คือเส้นแบ่งใช่ไหม อืม มึงอยากได้ตรงไหน มึงเอาไปเลย มึงอยากได้กี่จังหวัด ไอ้จังหวัดนั้นน่ะ3 จังหวัดมึงเอาไปเลย แล้วมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก เนี่ยผ่าตัด มันไม่ใช่แค่นั้นนะมันเป็นพื้นที่ทางทะเลเป็นบ่อน้ำมันเชี่ยอะไรอีกที่ มึงอยากได้ตรงไหนมึงขีดมาเลย มึงอยากได้ตรงนี้ใช่ไหมมึงเอาไป เพราะว่าถ้าไม่ให้พี่บิ๊กก็ไม่ได้ใช้บ่อน้ำมันอยู่ดีปะ ก็ไม่ได้ใช้ก็คือ ไม่มีใครได้ใช้ก็ตีกันอย่างเงี้ยไปเรื่อย ก็คือผมถึงได้บอกไง คุณเป็นมะเร็ง คุณจะผ่า หรือคุณจะปล่อยให้แม่งก็เนี่ยวันละ1,000 ล้านวันละ1,000 ล้าน คุณเลือกไม่ผ่าก็ไม่มีใครว่า ก็ในเมื่อคุณเลือกไม่ผ่าก็วันละ1,000 ล้าน คุณก็จ่ายไป ผมก็จ่ายกับคุณด้วย ก็วันละ1,000 ล้านมันมาจากไหนอ่ะก็ภาษีผมก็จ่าย อันนี้ผมแค่เสนอ เอาผมเห็นด้วยนะ ถ้า พี่บว ไม่ ง มีใครเห็นด้วย ผมเห็นด้ ถ้า วย ไม่มีใครเห็นด้วยก็จ่ายกันหมดเนี่ยคนละ1,000 ล้าน1,000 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 ล้านผมเห็น ถูก ด้วย ปะ นะว่าเราควรจะแก้ปัญหาโดยการมานั่งคุยกันไม่ใช่ให้มึงยิงกันไปเรื่อยๆแบบนี้ คือ มันยิงกันไปอะมันมีจุดประสงค์อยู่แล้วแหละว่าข้างหลังมึงต้องการอะไรมึงต้องการที่ หรือมึงต้องการให้กูแบบว่าทำสแกมเมอร์ได้ คือมันมีพอยที่มันจะต้องคุยอยู่เพียงแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยมันสถานการณ์ไปนว่าทั้ง2 บ้านนะแม่งไม่คุยกันละเพราะว่าฝั่งนี้ก็คือกูก็ไม่ให้มึงกูไม่ให้มึงอะไรสักอย่างหนึ่งมึงยิงกูใช่ไหมกูก็ถล่มมึงกลับ มันก็เลยกลายเป็นว่า แม่งทำลายซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆแล้วก็ดูเหมือนว่ามีอินฟลูและดาราจำนวนมาก ก็ไฮป์แล้วก็สนับสนุนทางนี้ว่าเฮ้ยมึงอย่ามานะไอ้พวกนั่งกดเกมอยู่บ้านเนี่ยมาไอ้เชี่ยไม่ได้ไปอยู่แนวหน้าเชี่ยอะไรพวกมึงอะมาพูดได้อะไรเงี้ยมันก็มีกระแสเนี่ยที่แม่งเลี้ยงกันอยู่ในสังคมในโซเชียลมีเดียเยอะมากพี่บวง ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันอีกออปชันหนึ่ง อีกออปชันหนึ่งก็คือเราไม่ตั้งรับและบุกแม่งเลย ถูกปะอันนี้ก็เป็นอีกออปชันหนึ่ง เป็นอีกออปชันหนึ่ง ใช่ไหม อ่า คือผมเข้าใจว่าปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยคือประเทศไทยไม่เคยบุก ประเทศไทยตั้งรับ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงไหมนะ จากภาพที่เราเห็นนะแล้วกัน ใช่แต่ว่าจากภาพที่เราเห็นมันคือ ตอนเนี้ยเราตั้งรับ เราไม่เคยบุก อืม อันนี้มันก็เป็นอีกออปชันหนึ่งว่าโอเคกระแสรักชาติมันมาถ้าคุณบอกว่าไอออปชันของการตัดมะเร็งออกที่ผมบอกคุณไม่ยอมงั้นเรามาลองดูอีกออปชันหนึ่งก็บุกแม่งเลย เด็ดหัวงูเลย ไม่บุก มันไม่บุกมันทำไงมันก็แบบบุก หรือ ก็ผิดกฎนู่น ต่อ นี่ ให้ นั่น บุกได้ อืม ต่อให้บุกได้คุณคิดว่าบุกเสร็จ คุ จ ณ บ จะโดน ไหม อะไรต่อ มันจะจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งเหรอแบบเอ้ยเชี่ยกูได้ประเทศเขมรมายึดครองแล้ว มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ได้อีก มัน มัน ก็ ไม่ โดน มี ประ ใคร นาย ม อมเปล่าวะ เขาก็ประนาม เออ มึงไงว่ามึงบุกเกินทำเกินกว่าเหตุตอนนี้ มันมีกระแสข่าวตีจากเมืองนอกมาแล้วว่าโหหลายๆประเทศหัวเมืองซิดนีย์อเมริกานี่เขมรเขารวมตัวกันนะเขาทำงานกันเป็นทีมนะ แล้วเริ่มเห็นดาราหรือคนที่มีชื่อเสียงเนี่ยตาม X เนี่ยออกมาอัดคลิปแล้วว่าเฮ้ยเขามองเมืองไทยเป็นเหมือนอิสราเอลแล้วที่แบบว่าคุณทำเกินกว่าเหตุ คุณเอาฝั่งนู้นเขายิงกระจอกมาคุณเอาเครื่องบินไปถล่มตุ้มตามอะไรเงี้ยมันก็เริ่มมีกระแสจากเมืองนอกตีกลับมาที่เมืองไทยเยอะอยู่พอสมควรถ้าใครที่ดูข่าวเมืองนอก จะรู้เลยว่า3 วัน5 วันนี้เนี่ย กระแสมันไปทางนั้น ในช่วงที่เรากำลังแบบเอาคืนหรือว่าตอบโต้อย่างรุนแรงแล้วก็ดาราก็ปั่นกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็เสียนะพี่โบมันเสียหมดไว้ที่มันเรื่องมันซับซ้อนมากเลยเรื่องเนี้ย ก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือ เราเป็นมะเร็ง และหมอแม่งก็ให้ออปชันมา คุณไปปรึกษาหมอแบบเฮียแก้ไงดีว่าหมอแม่งให้ออปชันมา แล้วคุณก็ไม่เอาออปชันอะไรเลยสักอย่าง แล้วคุณก็หวังจะให้มันหายไปเอง นี่ไงคนไทยมันแก้ ก็มันก็หายไปพร้อมกับชีวิตคุณนั่นแหละ ถูกป่ะก็เนี่ย ใช่ วันละ1,000 ล้านวันละ1,000 ล้านโดนไหมวันละ1,000 ล้าน คุยด้วยเหตุผลไม่ได้ คุยด้วยอารมณ์ก็วันละ1,000 ล้านก็จ่ายกันไป เชี่ยเอ้ยแล้วประเทศก็ไม่ได้จะร่ำรวยเฮียอะไรเท่าไหร่อะแม่งมาโดนเฮียนี่อีกก็หมดตัวกันหมดอะ คือไอ้วันละ1,000 ล้านเนี่ยแม่งก็ไม่ได้เอาเงินของคนมีเงินมาจ่ายด้วยนะ เอาเงินส่วนรวมนี่แหละมาจ่าย เอาเงินของพวกกูแหละ ขอบคุณพี่พิษ คน นะ มีเงินแม่งไปอยู่ต่างประเทศหมดแล้ว ใช่ พี่พิษบอกว่าอะไร กูมีความรู้สึกว่าปะทะชายแดนแม่งไม่เกี่ยวกับสแกมเมอร์ไม่เกี่ยวอะ คือมันอาจจะมองในมุมที่ว่ามันมีความเกี่ยวข้องมาก่อน แต่ตอนนี้มันเป็นความเกลียดชังของทั้งสองชาติแทนแล้ว มันมีตรงนี้มาเติมเยอะ เรื่องรองไปแล้ว ใช่ คือต่อให้มึงปราบสแกมเมอร์ได้มันก็อาจจะไม่ทันแล้วประมาณนี้ไหม ผมเห็นด้วยกับพี่บวงว่า
เริ่มต้นมามันไม่ได้เริ่มจากเรื่องอื่นหรอกมันไม่ถ้าไม่เรื่องสแกมก็เรื่องที่ดินกับทรัพยากรแหละมันมีเรื่องอยู่ไม่เยอะมาก แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันโดนปิดไปหมดแล้วเพราะว่ามันเหลือแต่ความโกรธและความเกลียดแล้วเพราะว่าความรุนแรงมันเพิ่มขึ้นและไม่มีการสูญเสีย ซึ่งเราก็สามารถดูได้ในประวัติศาสตร์จำนวนมากที่ผ่านมามากมายว่า ไอ้เชี่ยความรู้สึกที่มึงจะต้องโกรธที่จะต้องโมโหมันจะต้องเข้ามาอยู่แล้วถ้ามึงมีปัญหาแบบเนี้ยแต่ว่ามึงจะแก้โดยการแบบฟันต่อฟันเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมึงก็ฟันหมดปากไอ้เหี้ยมันไม่ใช่ทางออกของคนที่รู้ประวัติศาสตร์เลย แล้วปลายทางตอนเนี้ยคือ ถ้าสมมุติว่าคุณไม่พยายามทำอะไรสักอย่าง หมายความว่าคุณโดนวันละ1,000 ล้านไปเรื่อยถูกปะ ใช่ ปลายทางคือประเทศคุณจน อา พอประเทศคุณจนปุ๊บ อเมริกาบอกว่า เฮ้ย มึงมี rare earth นี่ กูขอได้ไหม? ก็ต้องขาย ก็ต้องขาย กูไม่มีเงินแล้ว หรือว่าประเทศจีนจะ อันนี้ ข ถ้าน มองในมุมของอเมริกานะ หรือว่ามองในมุม อเมริ จี กาน ก็ยิ้มเลย มองในมุมจีนก็ได้ก็คือประเทศมึงจนใช่ไหมงั้นมึงก็ต้องง้อกูเขาก็ขนคน ใช่ เข้ามาก็มายึด คือ แผ่นดินมึง ตอนนี้มึงยังมีเงินอยู่ กูมาขอซื้อ มึงก็ขายแพง มึงไม่แคร์ มึงไม่สน งั้นมึงก็จ่ายไป พอมึงจ่ายไม่ไหวแล้วอะ มันก็ถึงทีอเมริกากับจีนแล้วว่าจะมาบิดกันว่า ของ เดี๋ยว ใคร มาแข่งกันดีกว่าว่าใครจ่ายเยอะกว่า นี่ไง ถูกเปล่า? เรื่องที่เราคุย ถ้าม เนี่ อย งภาพใหญ่หน่อย ใช่ เรื่องเนี้ยไปย้อนไปต้นตอนที่เราเริ่มคุยเรื่องเขมรเลยคือ ถ้าเรื่องเนี้ยมึงแก้กันเองไม่ได้นะ แล้วมึงยังปล่อยให้คนที่ได้ประโยชน์อยู่ข้างหลัง หรือคนที่มันปั่นอย่างงี้มันยังไปได้เรื่อยๆนะ มึงยังตกเข้าไปกับความโมโห ความโกรธ ความข้างชาติเนี้ย สุดท้ายมึงโดนตัวใหญ่แดกหมด ทั้งคู่ ใช่ ไม่เหลือ ตัวใหญ่เขาไม่ได้มีความคิดอยากจะแก้ไขอะไรให้เราอยู่แล้วเว้ย เพราะว่า เขาได้ประโยชน์ ยิ่งเราตีกันมากเท่าไรเขายิ่งได้ประโยชน์ เขาไม่คิดจะแก้ ไม่มีทาง อัน ใคร นี้ผ จะ ม มา เห็น นั่ง ด้วย แก้เพื่อให้ตัวเองเสียประโยชน์ จริง คุณก็เห็นอยู่แม่งไม่ใช่แค่ประเทศเรากับเขมร อืม ที่ไหน ๆ เขาก็ทำแบบนี้ ที่ไหน ๆ เขาก็ปล่อยให้ความขัดแย้งแม่งเกิดต่อไป เพื่อที่พอมันทนไม่ไหวแล้ว เขาก็แค่เข้าไปฮุบ คืออเมริกากับจีนมันคือหมอที่เลี้ยงไข้เว้ย มันไม่ใช่หมอที่แบบมีจรรยาบรรณที่มันอยากจะรักษามึง ใช่ ๆ เฮ้ย ถูก คือมันเป็นหมอที่แบบ เฮ้ย คุณเป็นเบาหวานนะ อืม แต่ไม่เป็นไรหรอก คุณเอายาจากผมแล้วคุณก็กินของหวานได้ ก็เติมไปเรื่อยๆไอ้เหี้ย มันเป็นแบบนี้ คือตอนนี้คุณพึ่งใครไม่ได้ คุณต้องแบบ ไอ้เชี่ย กูเป็นเบาหวาน กูต้องตัดที่ต้นตอ ก็คือหยุดกินหวาน แต่มันไม่ใช่ คนในชาติแม่งแบบ เฮ้ย มึงจะบอกให้กูหยุดกินหวานเหรอ? ไม่ได้ มึงแม่งชังชาติมึงออกไป คนในชาติแม่งเป็นแบบนี้ไปแล้วอะ ไอ้เหี้ย พี่กันแม่งแบบ พี่กันแม่งมารัว ๆ เลยช่วงเนี้ย พี่กันก็แบบ กูหิวเว้ย ไม่ได้กินมานาน เฮ้ย โอ้โฮ พี่หม แม่ง ว มาก แบบนี้เลยพี่กั ผ น มไม่เห็นด้วยแล้วผมรักพี่กัน เฮ้ย โอ๊ย ผมลืมไป ผมรักพี่กันเหมือนกันครับ โอ้โฮ เกือบ ตะกี้นี่ ไอ้เหี้ย ตะกี้อะไรในหัวกูมันทำให้กู เฮ้ย รักพี่กันครับ เจ้ย กูสงสารคนไทยชิบหาย กู อยากจะวันๆนะ กูอยากจะตื่นมา แล้วก็ดูกระเจี๊ยวตัวเอง แล้วก็ออกไปวิ่ง แล้วก็นั่งคุยกับเพื่อน ตอนเย็นเล่นเกม ตอนเที่ยงกินข้าวกับแฟน กูต้องการแค่เนี้ย แม่ง ไม่รู้เรื่องมันเยอะจังวะเมืองไทยอะ ใครรักพี่กันพิมพ์ ยสตน. นะครับ ในแชตสแปมเลยครับ อนุญาตให้สแปม ยสตน. นะตอนนี้ ขอบคุณคุณ บัวเดอแองเจลนะฮะ $2 แล้วใครซับเขมร เขาถึงมีกำลังยิงมาเรื่อยๆ ที่ผ ก็ ม จีนกับอเมริกาไง ที่ผมอ่านข่าวนะ ก็คือ ก็มีทั้งจีนและอเมริกา คือคุณอย่าไปมองว่า ต้องเป็นหัวใหญ่ คือในประเทศหนึ่งมันมีหลายพาร์ตมากที่มันจะหาประโยชน์ได้ มันอาจจะเป็นพาร์ตหนึ่งก็ได้ มันไม่ใช่ทั้งประเทศ แต่มันมีทั้งจีน มันมีทั้งอเมริกา แล้วมันก็ยังมีสแกมเมอร์จีน แล้วมันก็ยังมีสแกมเมอร์ไทยที่ไม่อยากให้ธุรกิจเขาหายไป มันก็มีคนซับจากหลายที่อะ ใช่ คือผมมองว่าตอนเนี้ย ก็ถ้าจีนกับอเมริกามันเอาของให้เขมร หรือแม้แต่จะเอาของให้ไทยนะ มันก็เหมือนการลงทุนไง เหมือนมาลงทุนในความขัดแย้ง ให้ความขัดแย้งมันดำเนินต่อไป แล้วเอาไว้ค่อยมาเอาเงินคืนจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้น มันคือการลงทุนครับ พี่บัวแม่งน่าจะเป็นจอมพลว่ะ เย้ย โอ้ เล่นเลยตั้งแต่เด็ก ๆ อะ มันก็เล่นกันแบบนี้แหละ เย้ย โหดจริง เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมบอกแค่ว่า มันเลย สำหรับคนที่ดูอยู่นะ โอ้โฮ นี่คนมา 4,400 คน เอาว่า
มันมาถึงจุดที่ว่ามันเลยความที่เราจะต้องเอาใจเราลงไปเล่นแล้ว มันมีเรื่องปวดหัวและเรื่องเครียดเยอะมาก ผมรู้ว่ามันเครียดนะเว้ย เวลาดูมันไม่ใช่ว่าผมไม่สงสารทหารนะเว้ยไอ้เหี้ยมัน ถ้ามึงเคยดูหนัง เอาแค่ว่าดูหนังมึงยังพอเก็ตแล้วว่า มันไม่เหมือนกับมึงมาเฮลอยู่บ้านหรอก อื เวลามึงไปอยู่ส ม ถานการณ์จริงอะไอ้เหี้ยใครมันก็อยากกลับบ้านทั้งนั้นแหละ ผมไม่ได้อยากให้เรื่องนี้มันดำเนินต่อไปยาวๆเพียงแต่ว่า เราเป็นคนเสพเราเป็นคนดูอะ ถ้าเรื่องมันดูเหมือนว่ามันจะไม่จบ แล้วมันจะยืดเยื้อนะ อย่าเอาใจลงไปผูกเยอะ แล้วก็มองแม่งแบบเป็น outsider ไปเลย แล้วก็รอว่าสักวันหนึ่งมันน่าจะมีทางออกที่ถูกต้อง แต่ผมบอกเลยว่า คนที่จะพาเราไปสู่ทางออกที่ถูกต้อง ไม่ใช่คนที่ใส่อารมณ์ แล้วก็ใช้อารมณ์กับเรื่องนี้แน่นอน ไอ้คนที่เน้นอารมณ์ เน้นบิลด์เน้นเหี้ยอะไรพวกเนี้ย please ออกห่างๆคนแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น อืม อินฟลูหรือนักการเมืองก็ตาม ผมว่าเรื่องนี้ต้องตั้งสติกันนิดหนึ่ง ไม่งั้นมันก็กัดกินหัวใจไปไอ้เหี้ยวันๆผมนั่งคุยกับน้องทางบ้านส่งมาแบบไอ้เหี้ยมันกัดกินเข้ามา เพราะว่ามันมีคนอยู่ในพื้นที่ มันมีคนที่แม่เสียงานที่บ้านเลี้ยงฟาร์มไก่ไอ้สัตว์แล้วก็มึงต้องอพยพออกมาใครจะดูไก่มึง แล้วถ้าเกิดว่าฟาร์มมึงไก่เป็นเหี้ยอะไรไปหมดไปเนี่ยมึงไม่เข้าไป รัฐมันจ่ายไหวไหมมันก็จ่ายให้มึงนิดๆหน่อยๆแล้วมึงต้องไปเริ่มต้นใหม่จากศูนย์นะคือสำหรับคน อื ที่ไม่ได้รับ ม ผลกระทบมันเรื่องมันใหญ่มากนะ ก็ รักษาจิตใจกันเอาไว้ให้มากๆแล้วกัน แล้วก็อย่าให้เรื่องแบบเนี้ยมันมา อย่าให้กระแสคลั่งชาติมันเข้ามากัดกินเรา ผมบอกเตือนแค่นี้แล้วกันเรื่องเดิมๆนะครับเราทำได้อืแค่นี้ ม อืม ขอบ แล้ คุ ว ณ เออ ชาด้วยครับ อุ๊ย ส คุณ ำหรั ชา บ 100 โด สวัสดีครับคุณชาโลคอส cosplay ที่ดินตรงชายแดนราคาจะตกเปล่า? โอ้โฮ ตอนนี้ไม่น่าจะเหลือแล้วนะ มันไม่น่าจะมีใครอยากซื้อแล้วอะตอนเนี้ย ผมว่าถ้าตกก็ เป็นโอกาสนะ เพราะว่าเหี้ยเราจะมองว่ามึงจะยิงกันไปอีกสัก 100 ปีมันก็คงไม่ใช่พี่บวง โอ้โฮ มันน่าจะช้อนหักนะ ถ้าไปช้อนอะ จริงเหรอ? ผมพูดยากนะ เราไม่ใช่เซียนอสังหานะ เอ พูด อ ยาก ต้องไปปรึกษาดร. โสพล อ้าว เรารู้จักคนที่เขาเป็นกูรูเราไปถามกูรูดีวะ ใช่เปล่าล่ะ? อืม เราพูดอาจจะยากมาก เดี๋ยวใครเข้าไปช้อนซื้ออะไรอย่างงี้ แต่ผมคิดว่า เอาจริงๆผมคิดว่าเรื่องนี้จะจบเร็วกว่า ให้ผมเดาจะจบเร็วกว่ายูเครนรัสเซีย อืสาเหตุที่ม ผมคิดว่าจบเร็วเพราะว่า ผมคิดว่าทรัพยากรเราไม่เยอะขนาดนั้น มันถึงจุดหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวมันจะหมดกันทั้งคู่ อาจจะไม่ใช่เร็วๆนี้ อาจจะแบบปีหนึ่งอะ แต่ว่ามันไม่น่าจะลากถึง 3 ปี แล้วก็อัดกันหนักแบบนั้น อันนั้นผมยังไม่เห็นภาพพี่บวก ถึงขั้นที่แบบว่าแม่งยิงมาโคราช หรือว่าแบบมาถึงบางนา พี่บวก ไอ้เหี้ย มันก็คงจะเกินไปเปล่าวะ ใช่ไหม? มึงนึก เอ ภาพ อ นึกภาพไม่ออกนะ ที่จะเป็นภาพนั้นน่ะ ก็ไม่แน่นะ เชี่ ดู ย พี่ จริง บิ๊ก พี่บิ๊กดูยูเครนดิ ตอนนี้เจรจาแล้วว่าแบบ โอเค กูยอมแล้ว แล้วมึงจะเอาส่วนไหน มึงยึดกี่จังหวัด ยูเครนเจรจาแล้ว คือเท่าที่ผมเห็นน่ะ คือเขายอมเรื่องไม่เข้า NATO นะ แล้วก็อาจจะยอมเสีย border เล็ก ๆ แต่ว่าไม่เสียเป็นจังหวัดมั้งพี่บวก ไม่ขนาดนั้น จริงเหรอ? เป็นจังหวัดเลยเหรอ? มันยังไม่ตกลงไง แต่มันเริ่มเจรจาแล้ว ใช่ ออฟเฟอร์มัน เริ่ มาม อ แบ ย่า บ งงี้ ว่า แล้ว คุยแล้วว่าจะ แบบไหน เช ซึ่งแน่นอนว่า ี มันไม่มีทางไม่เสีย ถูกเปล่า? ถ้ามึงอยากหยุดมันก็ต้องเสีย ใช่ เหมือนแบบมะเร็ง ตัดมะเร็งเมื่อกี้ที่พี่บวงบอก มันกรณีเดียวกันหมด นั่นแหละ ก็อย่างที่ผมบอกอะ ถ้าคุณไม่มีผู้นำที่แบบว่าตัดสินใจเลยว่าแบบ ไอ้เหี้ย ต้องตัดส่วนนี้ออก สุดท้ายเดี๋ยวมันไม่ไหว มันก็โดนบังคับให้ตัดอยู่ดี แล้วตอนที่มันไม่ไหวแล้วอะ มันตัดเยอะ มัน กว่า จะ เดิ ตั ม ดแค่นิดเดียวไม่ได้ มันต้องตัดเยอะ ใช่ ผมเห็นด้วยนะพี่บวง เอาจริง ๆ ตั้งแต่แรก ๆ ผมก็มีไอเดียประมาณนี้นะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะถูกหรือเปล่า นะ เฮ้ย ไปดีกว่า กลับเข้ามาที่ในเมืองเรานะ ก็อีก 1 ข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นในอาทิตย์นี้ โอ้โฮ มันใหญ่ทุกเรื่องเลย เชี่ยเอ้ย แต่ว่าอันนี้ใหญ่เหมือนกัน คือเหตุการณ์ นายกหนูอนุทินของเราประกาศยุบสภาแบบฉับไวเร่งด่วน เนื่องจาก อื ว่าม ไม่อยากจะตกเป็นเป้า เพราะว่าตัวเองบิดเรื่องที่จะต้องโหวตเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องของสว. นะ แล้วพอเขารู้ทันเนี่ยว่า พอกูบิดตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวพรรคเพื่อไทยเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจขึ้นมาเนี่ย มันจะเกิดการเปลี่ยนตัวนายก แล้วเพื่อไทยจะได้ เขาก็ไม่อยากให้เกิด อื เกม ม นี้ เขาก็เลย
รีบยุบสภาก่อนก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เรามีเป็นรัฐบาลรักษาการ แล้วก็มีออกมาแล้วว่ามีเคาะวันเลือกตั้งมาแล้วนะ วันที่ 8 กุมภาอีกประมาณ 2 เดือนข้างหน้า เราก็จะได้มีเลือกตั้งกันคำถามที่คนเขาคุยกันเยอะเลยก็คือ สถานการณ์ที่มึงยังยิงกันอุตลุดแบบนี้เนี่ย เราจะได้เลือกตั้งไหมหลายคนก็กังวลพี่บวง อืม ว่ามึงจะได้เลือกตั้งไหมเนี่ย สภาพแบบนี้อะไรเงี้ย แต่ว่า จากที่ผมฟังมาจากหลาย ๆ ที่นะ ผมประเมินไปในทางได้เลือกตั้งตามกำหนดเกณฑ์ ผมว่าไม่มีการเลื่อน เพราะอะไร เพราะ ผมเห็นการขยับของพรรคภูมิใจไทย อืม ที่ตอนนี้คือรวมบ้านใหญ่แล้วดูดเพื่อไทยมาเรียกว่าไส้แห้งเลยพี่บวง ก็คือโอ้โหเขาไป อืม เขารวมพลังกันหมดอะแบบแข็ง อืม มาก แล้วก็มีกระแสตรงนี้เข้ามากับการแก้ปัญหา แล้วอาจารย์วีระก็ออกมาพูดเมื่อวานนี้ว่า เขาบอกว่าการเลือกตั้งปี 69 นี้จะเป็นการเลือกตั้งที่สาดกระสุนกันหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ อาจารย์วีระบอก อันนี้ผมไม่รู้ว่าแฟกต์หรือเปล่านะ แต่เป็นความคิดเห็นของอาจารย์ท่านหนึ่งที่มีความรู้ค่อนข้าง เยอะอยู่พอสมควรอย่างนี้เรียกว่าน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งก็ อันนี้คือประเด็นแรก ประเด็นที่ 2 คือ เราเริ่มเห็นการขยับของนักร้อง ก็คือพี่ศรีสุวรรณก็ออกมายื่นยุบพรรคประชาชน ในโทษฐานที่ว่าคุณโดนชักใยจากแกนนำเก่า ไปออก เออ อันนี้ก็ ธ คื นา อ ธร ธนาธ ใช่ไหม รปิยบุตรอะไรเนี่ย แก๊งเนี่ย เออ ไปนั่งเขามีจัดการเสวนา แล้วก็บอกว่าคุณสิ่งที่คุณพูดออกมามันชี้นำว่าพวกคุณน่ะครอบงำพรรคนะ ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนยุบพรรคได้ เรื่องนี้ก็คือขึ้นไปรอประซังเตแล้ว แล้วก็ ไอ้มีด 44 สส. เนี่ย ที่ปักเอาไว้เมื่อนานนมกาเลเนี่ย เห็นบอกว่าจะขยับก่อนปีใหม่นี้ จะเริ่มขยับมีดกันแล้ว เพราะว่าเราเริ่มเห็นสสพรรคส้มบางคนไม่ลงแล้วนะ คือเหมือนกับว่าไอ้เหี้ยเต็ม คุณวิโรจน์ไม่ลงครั้งต่อไปนะจากรองหัวหน้าพรรค ผมว่าดูทรงประมาณเนี้ย ผมรู้เลยว่า เขาพร้อมฟัง อำนาจนิยม พร้อมที่จะเลือกตั้ง มันก็ คื ไม่ อเรี น่าย ก จะ ว่าหมากทุกตัวมันเดินไปลงล็อกแล้ว มันเดินพร้อมกันแบบ อื้อฮือ มันน่าจะมีการเลือกตั้งมากเสียกว่าจะไม่มีในมุมผม แต่ว่าบาง พี่ ค บิ๊ น กว่า พี่บิ๊กว่าในประเทศไทยเนี่ยแม่งจะมีห้องหนึ่งไหม ที่กำแพงแม่งเหมือนแบบหนังสายลับ หนังสืบสวนสอบสวนที่แม่งมีรูปคนนั้น รูปคนนี้โยงกันไปโยงกันมาว่าคนนี้โดนอะไรปักอยู่ ถ้าจะเอาคนนี้ลงต้องใช้อะไร ผมว่ามี พี่บิ๊กว่ามันมีไหม? ผมว่ามี ไอ้เหี้ย มันไม่มีได้ยังไงวะ มันต้องมีอยู่แล้ว ผมว่า ก็คือแบบว่าพอฉุกเฉินปุ๊บก็เดินเข้าไปในห้อง เอ๊ะ จะเอาคนนี้ลง อ๋อ ขยับตรงนั้นตรงนี้ อะไรอย่างงี้ มันก็ พร้อ คุ ม ย ที่จะแบบ ใช่ ทำงานตลอดเวลา เพราะว่า โอ้โฮ ฝากฝั่งหนึ่งเนี่ย ฝั่ง Progressive เนี่ย เรียกว่าเป็นเด็กหน้าละอ่อน ที่เขาเรียกว่าเป็นไอ้ละอ่อนทางการเมือง แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ย โอ้โฮ เขาเป็นคนที่อยู่กับการเมืองมาหลายชั่วหลายอายุคน เขาส่งต่อความรู้กันมา ผมว่าแพตเทิร์นหรือการทำงานมันมีอะไรที่ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ นึกภาพออกไหม? เพราะว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับทหาร อะไรอย่างงี้ด้วยนะ มันน่าจะขึ้นเป็นผังอะว่า ดีไม่ดี เนี่ยพูดมาก ๆ เนี่ย ไอ้2 ตัวบิ๊กบวงเนี่ย ดีไม่ดีขึ้นไปอยู่ในผังเขาด้วยแล้วนะ เล็งระวังไอ้ 2 ตัวเหี้ยนี่ไว้นะ พูดเยอะนะ โดนนะ สักวันหนึ่งเราก็อาจจะโดนก็ได้พี่บวง ไอ้เชี่ยเอ้ย ใช่เปล่าล่ะ? ตอนแรก ถ้าจะโดนเรื่องอะไรได้บ้าง? เนี่ยไปแซวพี่กันกับแซวพี่แป้งก็โดนแล้ว มึงแค่นี้มึงก็โดนแล้วพี่บวง เมื่อก่อนตอนเริ่มทำพอดแคสต์คนดู 300 ตอนนี้คนดู 4,300 ไอ้สัส เตรียมตัวไว้กระเจี๊ยวมึงอะ เชี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะเมืองไทยนะ ดูก่อนดิ จากกรุงเทพไปพะเยานี่ มึงจะไป มีตั๋วรถแล้ว ไปพะเยาทำห่าอะไรพี่บวง? ไปพะเยาทำไมวะ? ช่วงนี้เขาไปเที่ยวกันเยอะนะพะเยาอะ เที่ยวพะเยาเหรอ? อยู่พะเยาไหม หรือว่าที่ไหน? ใครอยู่พะเยา? ก็เวลาใครพูดถึง เวลาโดนฟ้อง กรุงเทพพะเยาเช็คราคาจองตั๋ว รถทัวร์ออนไลน์ โอ้โฮ ขอบคุณคุณ GD Test นะครับ พี่บิ๊กเตรียมเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรหรือยังครับ? ยื่นขอวันที่ 20 ธันวาคม 5 มกรานี้ โอ้
ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชื่อผมต้องนั่งรถ ผมจะเลือกตั้งนะ ผมต้องนั่งรถประมาณ4 ต่อพี่บวง เพื่อที่จะขึ้นไปที่เมืองหลวงไทเปมันแบบว่ามีสำนักกงสุลประเทศไทยอยู่ผมเคยไปทำพาสปอร์ตโอ้โห เรียกว่าใช้เวลาเดินทางทั้งวันนะถ้าจะเลือกตั้งนะขอบคุณมากนะเดี๋ยวผมไปกดข้อมูลดูเพิ่มเติม แต่ผมมีตารางวันกลับเมืองไทยแล้วนะพี่บวง ผมกลับเมืองไทยน่าจะประมาณวันที่21 กุมภาหลังตรุษจีนเดี๋ยวผมไปเที่ยวเชียงใหม่กับครอบครัวแฟนก่อน แล้วเดี๋ยวผมพอครอบครัวแฟนเขากลับไต้หวัน ผมก็บินลงมาไทยประมาณนี้โอ้ขอบคุณคุณอะไรเนี่ย Boulder Angel ฮะอีก$2นะฮะทหาร40 ปีเป็นยังไงบ้างคะวัด จ่าฟุกพูดถึงจ่าฟุก จ่าฟุก เขาก็แฮปปี้ดี เป็นไงพี่บวงได้ ช่วง คุ นี้ ย เขาติด Escape from Tarkov แล้วเขาล้างบ้านอะไรเรียบร้อยไหมพี่บวงมีอัปเดตไหมผมยังไม่ได้คุยกับจ่าฟุก ก็ เลย น่าจะจัดการเรียบร้อยหมดแล้วนะแกก็มาไลฟ์ทุกวันแล้วช่วงนี้เห็นแกไลฟ์อยู่ สถานการณ์หาดใหญ่น่าจะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะล่าสุดผมเห็นกองขยะแม่งแบบเชี่ยสูงกว่าตึก ถ้าในเมืองยังหนักอยู่อ๋อ ก็ไปถามเพื่อนที่แบบว่าเขาก็มีญาติอยู่ที่เมืองหาดใหญ่เขาก็บอกว่าในเมืองยังหนักอยู่เลย ยังแบบ อย่างที่วิกบอกแหละขยะยังเต็มไปหมด เปิดเมืองไม่ได้ เย้ย แต่ว่าจ่าแกอยู่ขอบถ้าผมจำไม่ผิด อาจจะได้รับผลกระทบน้อยกว่าคนที่อยู่ในเมือง ก็ผมไม่แน่ใจนะ ก็ลองไปให้กำลังใจจ่ากันดูนะจ่าก็โอ้โห เรียกว่าส่งพลังบวกรัวๆเลยนะ ในเรื่องของเหตุการณ์ที่เราไม่มีรัฐบาลกลางทำงาน อุ้ยขอบคุณคุณออดี้นะฮะอีก5 กิฟต์เมมนะฮะ ขอบคุณครับ อีกอันหนึ่งที่ควรจะรู้ก็คือ พี่บวงตอนนี้สถานการณ์ฝุ่นที่กรุงเทพเป็นยังไงบ้าง โอ้ยแล้วแต่วันเลย บางวันช่วงเช้าก็เยอะ บางวันช่วงตอนคืนก็เยอะ พี่บวงทราบไหมว่าพรบอากาศสะอาดที่เพิ่งผ่านสภาไปเนี่ยสภาสสเนี่ย มันไปค้างอยู่ที่สวแล้วพอเกิดการยุบสภาแล้วเนี่ย มันก็เกิด ไป กา ต่ ร อไม่ได้ มันเกิดการโละทิ้ง ถ้า ถ้าเราจะ progress เนี่ย คือเราจะต้องได้รัฐบาลใหม่ แล้วรัฐบาลใหม่จะต้องลื้อเขาเรียกว่าชุบชีวิตพรบเดิมภายใน60 วัน ถ้าเขาไม่ทำเนี่ย ไอ้ที่โหวตไอ้ที่สู้กันมาทั้งหมดพรบอากาศสะอาดที่เราเหมือนจะได้แล้วเนี่ย โละเป็นศูนย์เลยนะพี่บวง คนจำนวนมากกังวลว่า ในช่วงที่มันกำลังโชลมุนวนงงกับสถานการณ์ตีกันเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ไปต่อนะ ถ้าเกิดว่ามันมีคนไม่อยากให้ไปต่อเนี่ยเพราะว่าเวลามันกระชั้นชิดมาก60 วันน่ะ ที่มันจะชุบชีวิตอะแต่ตอนนี้คือ มันก็อย่างนั้นอยู่แล้วอะเรื่องอากาศหายใจใครจะไปสนใจว่ามึงมองเห็นที่ไหนในอากาศมีฝุ่นเหรอใครบอกฝุ่นเยอะเดี๋ยวมันเอาอะไรมาดูเนี่ยมองไปรอบๆไม่เห็นมีฝุ่นเลย โอ้พี่บวง ประเทศไทยผมกลับไปนี่ไม่เป็นหมอกเลยนะ ผมจำได้ที่ผมเคยเห็นน่ะ เชื่อเป็นปัญหาใหญ่อยู่นะ ผมแม้จะไม่ได้เป็นคนได้รับผลกระทบอะแต่ว่าพ่อแม่ผมอยู่ไง ผมก็ไม่อยากให้พ่อแม่ผมดูดควันเข้าไปอะเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนให้ความกังวลมากเรื่องของพรบอากาศสะอาด แล้วก็โดนผลกระทบไปเนื่องจากเกิดการยุบสภาทันที อันนี้ก็เหมือนกับมาอัปเดตกันเล็กน้อยนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องการเมืองผู้หวังคือเรื่องของสงครามข่าวสาร เราเห็นสงครามข่าวสารทั้งสเกลโลกและสเกลในประเทศไทย สเกลโลกก็คือมีคนออกมาแฉที่เขมรมีจ้างบริษัทอเมริกันทำข่าวดิสไทยโดยเฉพาะออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็มีการตีแผ่กันไปในระดับหนึ่งเมื่อประมาณ30 วันที่แล้ว อันนั้นคือสงครามข่าวสารที่เกิดขึ้นในสเกลประเทศหรือสเกลโลกในประเทศไทยแล้วก็มีเหมือนกันพี่บวงเห็นอันนี้ไหมโหเล็กมาก จากเพจ KCCW Channel มีคนส่งเข้ามาในกลุ่มบิ๊กบวงเรา อันนี้ผมพูดกันว่าผมไม่ยืนยันว่าเป็นแฟกต์ไหมนะ ถือว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วกัน แต่ว่ามันมีความอินไลน์กับสิ่งที่อาจารย์ศรีโรจน์ออกมาพูดในอาทิตย์ที่ผ่านมา จากเพจนี้เขาออกมาบอกว่า การรบจวนจบแล้ว แต่ไม่อยากสกัดขาประเทศตัวเอง
ไว้สงครามจบจะมาเรียบเรียงแจงว่าจากการคุยในช่วงที่แชร์ข่าวสารกับเพื่อนต่างชาติไปเจออะไรมา นี่คือสิ่งที่เจอเมื่อราวๆ1-2 สัปดาห์ก่อน ภาพนี้เป็นเหมือนภาพแคปจากไลน์ทางซ้ายบอกว่า อืม สวัสดีค่ะ ทางขวาบอกว่าครับ แล้วบอกว่าอยากจ้างงานโฆษณาได้ไหมคะ ทางขวาบอกว่าโฆษณาอะไร ทางซ้ายบอกว่า อยากจะให้เขียนวิจารณ์พักจุดๆๆหน่อยค่ะ มีค่าแรงให้วันละ 10,000 โบนัสโพสต์ละ 1,000 บวก 100 บาท ต่อ 1,000 ไลค์ อืม ซึ่งผมไม่รู้ว่าเป็นข้อความเมคหรือว่าใครทำอะไรยังไงจะแก๊สไลท์หรือจะต้องการเป็นวิกทิมหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้ แต่ว่า อืม โพสต์นี้ก็ได้รับการดูแชร์กันไปในระดับหนึ่งนะ 1.6 พันไลค์ในตอนนี้แล้วก็ 500 แชร์ แล้วทางเจ้าของเพจก็มาบอกว่า โปรไฟล์ที่คุยเนี่ยเป็นโปรไฟล์ 888 พี่วงเพราะมีภาพตัวอย่างการโอนเงินให้เพจผู้ติดตามมากมหาศาล ที่ดูดข้อมูล Telegram เขมรมาดึง engage อันนี้คือข้อมูลจากทางเว็บนี้ แล้วมันก็ไปซ้อนทับกับอีกข่าวหนึ่งคืออาจารย์ศิโรจน์ออกมาบอกว่า ตอนที่แกยังอยู่ในสำนักงานเก่าอ่ะ ก็คือ Voice TV นั่นแหละ แต่แกไม่ระบุแกบอกว่ามีคนมาบอกว่าถ้าวิจารณ์สีส้มเนี่ย เขาจะให้เงินเพิ่ม 20,000 อืม ก็เลยเป็นเหตุให้มีนักวิชาการหรือนักข่าวจำนวนมากของ Voice TV ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ศิโรจน์พี่ถึกหรือคุณเปิ้มเนี่ยก็ออกกันมายกแผงอ่ะ เรียกว่าเจ๊งกันเลยทีเดียว มันก็เลยประกอบภาพว่าไอ้เหี้ยหรือว่านี่มันจะเป็นยุคกระสุนเหมือนที่อาจารย์วีระบอกจริงว่าตอนเนี้ยมันเน้นสงครามข่าวสารอ่ะ แล้วก็เน้นด่าไว้ก่อนอ่ะ หาคนมาด่าเพิ่มอะไรประมาณเนี้ยมันเป็นไปได้ไหมพี่บงหรือว่าเรื่องพวกนี้นี่ ไอ้พวกพรรคส้มมันเมคขึ้นมาทำให้ตัวเองดูเป็นเหยื่อ ทำไมจะเป็นไปไม่ได้วะไองานพวกนี้ผมนึกว่าในวงการ อย่างน้อยๆในวงการที่ผมทำอ่ะ รู้กันอยู่แล้วว่ามี ฮะ จ้างกันอยู่ทุกปีนะ ฮะในวงการไหน จ้างกันอ พี่ ยู่ บ ทุ วง กปี วงการคอนเทนต์ครีเอเตอร์วงการทำเพจ Facebook อ่ะ มีจ้างให้แบบ ผมว่าอันนี้ ด่า อันนี้ คน น่าจะเป็นข้อมูลที่แบบว่ารู้กันทั่วไปในวงการ ถ้าคุณทำเพจ หรือคุณมี channel YouTube แล้วมี subscriber เยอะพอ มีคนเข้าหาแน่นอน มีคนมาถาม เชี่ย แต่ว่าแคมเปญอาจจะมีทั้งแคมเปญแบบ ดี ดำเลย อ๋อ ก็คือจ้างโจมตีเลย กับแบบแคมเปญขาวๆ แคมเปญขาวๆ คือ ผมมาจากพรรค A คุณช่วยทำโพสต์เป็นแบบว่ากระแสดีๆ เกี่ยวกับพรรค A ไหม คือไม่ได้ไปโจมตีคนอื่น อืม พูดถึงสิ่งที่ดีที่พรรค A ทำและเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ไม่ใช่อวยแบบเวอร์ๆมันมีแคมเปญแบบขาวสะอาดมี แต่แบบดำเลยไอ้แบบโจมตีผมว่าถ้าแบบขาวมันมา แบบ โอ้โห ดำทำไมจะไม่มี เนี่ยเนี่ย คุณชา คุณ บอก ช้า ว่า มาบอก ผมเมลมาอย่างบ่อย แต่ไม่ได้รับงาน เชี่ย มีอยู่แล้ว คือคนในวงการแบบที่ทำแบบผมอะรู้อยู่แล้ว อ้าวแล้วน้องเขาบอกว่าพี่แล้วผมจะอ่านข่าวอย่างนี้แล้วผมจะเชื่ออะไรได้ว่าใครมันด่าจริงใจ ใครมันชมจริงใจ ตอนนี้มันสงครามข่าวสารมันขนาดนี้แล้วผมจะทำยังไงอะพี่ ใช่ มันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ยุคที่เรายังแบบว่าไม่เกิดเลยครับ มันเป็นแบบนี้มาตลอด และเป็นแบบมันจะเป็นแบบนี้ไปตลอด เพราะฉะนั้นน่ะ เวลาผมพูดอะไรผมจะพยายามย้ำเสมอว่าแบบ เฮ้ย สมองของคุณมีอะใช้นะ คุณฟังไม่ว่าจะเป็นผมหรือพี่บิ๊กอะ อืม คุณก็ต้องไปกรองอีกทีหนึ่ง ไม่ต้อง แล้ว เชื่อ มันต้ เรา องทำแบบนี้กับทุกอย่าง ใช่ ใช่ อืม คือผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณเชื่อแบบผม ไม่ได้มาบอกให้คุณคิดแบบผม แต่ว่าผมพยายามจะให้ข้อมูล แล้วคุณก็ใช้สมองของคุณวิเคราะห์ดูว่าแบบเฮ้ยมันมีความน่าจะเป็นที่มันจะเป็นแบบไหน อืม ความเป็นจริงเราอยู่กันแบบนี้มานานมากแล้วครับ ไอ้คำว่าpropaganda เนี่ย มันเป็นคำขึ้นมาไม่ได้หรอก ถ้ามันไม่มีการทำอะไรแบบเนี้ย เชยพี่พิษบอกว่า กูว่าไม่ใช่ราคานี้ น่าจะไหลจากทรงแบกอย่างกับแอตลาสคืออะไรวะ หมายถึงแบบว่าไอ้ราคาที่จ่ายอาจจะถูกไป อ๋อ ราคามันดูกระจอกไปนะ เขาจ่ายหนัก โอ้โห จ่ายแบบ คือถ้ามึงรับงานแนวนี้ มึงแบบว่ามึงใช้ชีวิตแบบอู้ฟู่อ่ะ มึงมีรถหรูขับ มึงมีบ้านแบบราคาแบบ 40-50 ล้านมึงก็ซื้อได้อ่ะ อ้าว แล้ ถ้าว มึงรับงานแนวเนี้ย พี่บัวไม่สนใจรับ แต่ งาน ว่า แนว แบบ นี้เหรอ ก็อย่างที่บอกไง มันก็คือก็มึงก็มีชะงักติดหลังไง
วันหนึ่งถ้าสมมุติว่ามึงแบบว่ามีใครจะมาเช็คบิลน่ะมันก็ชิบหายไง ก็เสียชื่อ มันก็ชิบหายมันอาจจะไม่ได้แค่เสียชื่อแล้วหนักๆมึงก็อาจจะแบบ โดนฟ้อง ก็เข้าไปอยู่ในคุก แล้วมึงก็ไม่รู้ว่ารูตูดมึงจะโดนขยายเมื่อไหร่อ่ะ ถ้าหนักขนาดนั้นน่ะ เชื่อพอพูดถึงรูตูดแล้วเสียววาบเลยว่ะ อืม ผมอยากให้มันเล็ก ๆ อย่างนี้ตลอดไปพี่บุ๋ง เออ เชยก็เรียกว่า คนที่เสพข่าวนะ ต้องอัปเกรดวิจารณญาณของตัวเองให้มากๆนะไอ้เรื่องของการด่าการชมอะไรเนี่ย เชื่อเอ้ยถ้ามึงเป็นคนที่เรียกว่าสมองเบาอะมึงอ่านเหี้ยอะไรมึงก็เชื่อหมดหรือว่าคนรอบ ใช่ ตัว ผมว่า เสร็จ หลักๆ เนี่ย คือพยายามเน้นที่หาข้อเท็จจริง อย่าไปเอาเรื่องของอารมณ์ของคนอื่นเข้ามา คุณ อืม พยายามกรองอารมณ์ออก คุณรับแค่ข้อเท็จจริงเข้ามา แล้วพยายามเช็คหลายๆรอบ ยิ่งปัจจุบันเนี่ยการมาของเอไอคือโอ้โฮแค่จะกรองข้อเท็จจริงมันก็ยากแล้ว อืม ถ้าคุณไม่มีความสามารถในการกรองอารมณ์ออกไปเป็นแบบ passive นะ ยาก เชื่อ ที่จะแบบแม่งรอดจากการโดนปั่นหัวจากข่าว อันนี้ต้อง อืม รู้ทันกันให้เยอะๆนะว่าไอ้เหี้ยที่เราเห็นเขาด่าไม่ว่าจะเป็น เราไม่รู้เลยว่าดาราคนนี้อินฟูคนนั้น พ่อค้าคนนู้นแม่ค้าคนนี้เนี่ย เวลามึงพูดประเด็นเรื่องการเมืองขึ้นมาเนี่ย มึงพูดด้วยใจบริสุทธิ์หรือมึงโดนจ้างมา เชี่ยโดนจ้างมา อืม เอาจริงมันน่าเกลียดนะเว้ยพี่บวง กับการขายวิญญาณเพื่อที่จะชมอะไรหรือว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจได้วะเรื่องแบบเนี้ยคนเรามันมีราคาหมดไหม คนเรามันมีมุมมองความคิดต่างกัน บางคนเขาอาจจะมองว่าแบบอ้าวกูไม่ชอบพรรคนี้อยู่แล้ว อา มึงไม่จ้างกูก็ด่าอยู่แล้วอ้าว อา กูรับเงินซะหน่อย กูก็ เออ ด่าได้เต็มที่ได้เงินด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้น เออ มันก็สมน้ำสมเนื้อเขาไอ้เชี่ยเอ้ย มันก็มีมันหลายแบบ บางคนแบบ ไอ้เชี่ยกูก็ไม่มีจะแดกอะ อืม พ่อก็แก่แม่ก็ไม่สบาย เออ ให้ทำยังไงวะ ก็ไม่ได้อยากจะรับอะแต่ว่าแบบโอ้โฮเงินมันก็ยั่วนะ อืม คือมึงไม่รับ มึงมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแต่ว่ามึงไม่มีจะแดก อา มึงรับมาเนี่ย มึงอาจจะมีชะงักติดหลังมีปมในใจ แต่ว่าชีวิตมึงอู้ฟู่เลยนะ พ่อ อา แม่มึงสบายเลยนะ อืม อ้าวมันก็แล้วแต่คนว่ะ แล้วแต่คนเลือก อืม เงิน เอ มัน อ หอม ผมก็ไม่เถียงนะ เงินมันหอม งั้นเราจบเรื่องของประเทศไทยยุบสภากับสงครามไปแล้วนะพี่บวง ไม่มีอะไรเติมแล้วนะ อืม ผมจะมาคุยประเด็นสุดท้ายน่าจะเป็นเรื่องของข่าวต่างประเทศคือน่าจะเป็นหลายๆคนน่าจะเห็นข่าวนี้ ข่าวเหตุกราดยิง แต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องนั้นเนี่ย ผมอยากไปปัสสาวะพี่บวง พัก พี่บวง แป๊บหนึ่ง พี่บวงฉี่ไหม? ผมไปฉี่ด้วย พี่บวงฉี่ด้วย เฮ้ย เดี๋ยว ๆ ก่อนไปฉี่พี่พิษจัดชุดใหญ่มาพี่บวง ขอบคุณพี่พีชด้วยครับ กูคิดว่าสื่อต่างๆ ไม่ได้แค่โดนจ้างแบบ โลคัล นะ เอาง่าย ๆ หลายรอบแล้วงานศิลปะที่ BACC ที่มีเจ้าหน้าที่จีนมาปิดงานอะไม่ให้แสดงเพราะว่ากระทบจีน เพื่อน ก็บางทีเขาก็เหมาจ่ายแบบ เหมาเลยอะ มันคือราคาการทำงานอะ ก็บางทีก็จ้างปะปาย จ้างแบบเป็นแบบพรอเจกต์ใหญ่มา เอาเงินมาวางเลย แล้วมึงจะทำอะไรก็เรื่องของมึง มันก็มี ก็แล้วแต่ อา ๆ ใช่ ไม่เหมือนงานอื่นแหละ อะ พัก ไปพักฉี่ก่อน พักฉี่ปัสสาวะสักครู่ครับ เหลืออีกเรื่องใหญ่ ๆ อีกเรื่องหนึ่ง ฉี่เร็วครับ ท่อใหญ่ ไฟกระพริบ อุ๊ย ขอบคุณใครคะเนี่ย? เชย พี่บวงสีส้ม ขอบคุณคุณ
อีโมเซเกอร์ด้วยครับ อี ชื่อ โม ผมอ่านถูกหรือเปล่า อีโม ขอบคุณครับ ซาเกอร์ครับผม ขออนุญาตจ่ายค่าซับย้อนหลัง 17 เดือนครับ ปกติไม่เคยดูสดเลย แต่ดูย้อนหลังครบนะครับ ขอบพระคุณมากครับ โอ้ ผม ขอบคุณครับ เชยกำลังใจมา เฮ้ย แต่ว่าเราไลฟ์มายังไม่ถึง 17 เดือนนะ จริ อาง จ เหร จะ อ? แบบว่า 14 เดือนหรือเปล่า นิ้วเลข 4 ไปโดนเลข 7 ประมาณ 16 เดือนพี่บ่วง 16 เดือนถูกแล้ว อืม อ๋อ ใกล้ ๆ นะ ใกล้ ๆ ๆ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เป็น ขอบคุณครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปคุยเรื่องของเหตุการณ์ยิงที่เรียกว่าสะเทือนออสเตรเลียเลย เป็นข่าวที่มันไม่ได้เกิดขึ้นมานานมาก ๆ แล้ว ในฐานะที่เป็นประเทศที่มีกฎหมายควบคุมปืนดีที่สุดต้น ๆ ของโลกนะ อืม มันมีอีกข่าวหนึ่งที่ผมขอแทรกเล็ก ๆ น้อย ๆ อันนี้เป็นข่าวใหญ่ที่ไต้หวัน พี่บ่วงรู้จักคุณจิมมี่ไหลไหม? เอ๊ะ ไม่คุ้นชื่อแฮะ โอ้โฮ ถ้าใครติดตามการเมืองระหว่างจีน ไต้หวัน ฮ่องกงเนี่ยนะ คุณควรจะได้ยินชื่อของคน ๆ นี้ ซึ่งมันจะมีความใกล้เคียงกับข่าวที่เกิดขึ้นที่ไทยด้วย ก็คือในอาทิตย์นี้เนี่ย มันมีกรณีของคุณบัส บาร์ต นักกิจกรรมจากเชียงรายวัย 31 ปี ที่ อืม เคยเข้าร่วมการชุมนุมกับน้อง ๆ เมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วนะ เป็นคนที่เดินเท้า ย้อมผมสีเขียวเหมือนโจ๊กเกอร์ แล้วเดินเท้าจากเชียงรายมาถึงกรุงเทพ แล้วมานั่งอดข้าวประท้วง เรียกร้องสิทธิประกันตัวของผู้ต้องขังทางการเมือง แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็มีแชร์โพสต์ที่อาจจะหมิ่นประมาท หรือไม่ดีถึงสถาบันน่ะ แต่ว่าสิ่งที่เขาโดน และโดนตัดสินในศาลฎีกา ก็คือเรียกว่าสุดแล้วพี่บ่วง สุด ๆ แล้ว อืม โทษของเขาทำลายสถิติทุกคนที่ผ่านมาในอดีต คือเรียกว่าคนนี้ break high record ก็คือ อืม โดนลงโทษ 46 ปีไม่รอลงอาญา อื โทษ ม สูงสุดเป็นประวัติการ ก็เป็นข่า อื วหนึ่ง ม ที่มันค่อนข้างรุนแรงเกินไป และในมุมของผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่าความผิดของเขา หรือสิ่งที่เขาแชร์เนี่ยคืออะไร แต่ในมุมผมคือมันทำลายกันไปหมด มันทำลายทั้งตัวน้อง ๆ ที่อาจจะมีความมุ่งมั่นในการที่จะเปลี่ยนแปลง แล้วผมว่ามันก็ทำลายความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย คือไม่ดีกับสถาบันกษัตริย์เองในมุมผมนะ คือ อื ผมคิด ม ว่ามันไม่ควรจะหนักแบบนี้ แล้วมันเป็นความหนักที่เรียกว่ามึงแทบ ถ้าเกิดว่าไม่มีการแก้ไขอะไรเลยอะ มันค่ากับ เรียกกับว่าตายทั้งเป็นอะ ในมุมกูติด 46 ปีมันหนักมาก แต่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นไหมพี่บ่วง? ก็ติดแบบ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่า ถ้าเกิน 20 ปีไปอะ ก็ติด maximum 20 ปีหรือเปล่า? อาจจะเป็นประมา อั ณ นนี้ นั้น ใครที่มีข้อมูลอาจจะต้องขอข้อมูลหน่อยนะครับ คือผมได้ยินมาว่า ถ้าเกิน 20 ปีไปแล้วอะ มันติดสูงสุด 20 ปี อืม แล้วก็ทุกปีก็จะมีการอภัยโทษ เท่าที่ผมเข้าใจนะ อา ใช่ ลด ๆ โทษลงครึ่งหนึ่ง อืม ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นนักโทษที่ประพฤติตัวดีอะนะ ก็อืคือ ม ติดสูงสุด 20 ปี ใช่ไหม คุณติด อืม ปีหนึ่งเหลือ 19 ปี อืม ก็ลดโทษเหลือ 9 ปีครึ่ง อืม แล้วพอคุณติดปีที่ 2 เหลือ 8 ปีครึ่ง ก็ลดโทษครึ่งหนึ่งเปล่า? ก็เหลือ อะไรประมาณ 4 ปีเหรอ? ผมจำได้ว่าถ้ามาคำนวณแบบนี้อะ ถ้าสมมุติว่า เอ่อ ประพฤติตัวดี มันก็อาจจะติดสูงสุดประมาณ 7 ปี 7-8 ปีประมาณนี้ คร่าว ปๆ ระมาณนี้ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีข้อยกเว้นสำหรับ กฎหมายที่มันรุนแรงหรือเปล่า? อา อย่างถ้าผิดในกฎหมายเรื่องเนี้ยเนี่ย ไม่รู้ว่ามันแบบว่าจะสามารถได้รับอภัยโทษได้ไหม? แบบเนี้ย อืม ไม่ชัวร์ ซึ่งข่าวนี้มันจะมาซ้อนทับกับสิ่งที่มันเป็นข่าวใหญ่ในไต้หวันและฮ่องกง ก็คือเหตุการณ์ของนักสู้จิมมี่ไหลพี่บ่วง ผมจะมาแนะนำให้พี่บ่วงและคนทางบ้านรู้จักจิมมี่ไหลนิดหนึ่ง คนนี้ดังมากนะ คือเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้วที่เรามีชุมนุม หรือว่ามีการประท้วงที่ประเทศไทยเนี่ย พี่บ่วงจำได้ไหมว่าฮ่องกงก็มีประท้วงสู้กับรัฐบาลจีนอยู่ช่วงหนึ่ง อืม ก็คือ อื น้อง ม ๆ นักเรียนก็ออกมายืนประจันกับตำรวจอะ ไอ้เหี้ยน้องแบบมัธยมประถมอะ แล้ว อืม ผู้ชายคนนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของสื่อฮ่องกง เป็นคน อืม เป็นคนเดียวที่รู้สึกว่าเนี่ย บริหารสื่อชื่อของเขาชื่อ Apple Daily เขาเป็นคนเดียวที่ยอมให้มีการเผยแพร่ หรือการแชร์ข้อมูลที่มันไม่ได้ซัปพอร์ต หรืออวยไปทางจีนแผ่นดินใหญ่ ก็คือเรียกว่า
ค่อนข้างโอเพนเปิดแล้วเขามองว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าฮ่องกงเนี่ย แม้จะเป็นส่วนหนึ่งของจีน แต่ว่ามันถูกพัฒนาภายใต้ culture ของประเทศอังกฤษมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้น อืม หลาย ๆ อย่างของการมองหรือการแสดงออกของคนน่ะมันไม่เหมือนกับประเทศจีนอยู่แล้วเว้ย แล้ว อืม คุณจิมมี่ไหลเนี่ยก็เป็นมหาเศรษฐีคนหนึ่งที่คุมสื่อ แล้วก็ยังยอมให้คนในฮ่องกงเนี่ย มีพื้นที่ในการแสดงออกสิ่งที่มันตรงข้าม หรือว่าสิ่งที่มันอาจจะไม่ได้ไปตามกระแสหลัก แต่กลายเป็นว่า อืม พอการต่อสู้ของประชาชนฮ่องกงแพ้แล้วโดนยึดรัฐบาล ก็คือเรียกตอนเนี้ยสถานการณ์ปัจจุบันคือฮ่องกงแม่งโดนกลืนไปแล้ว โดนกลืนเข้าไปย่อยในท้องแล้ว อืม คุณจิมมี่ไหลเนี่ยก็โดนจับตัว แล้วก็โดนดำเนินคดีมากมายในฐานที่ว่า มึงเป็นปฏิปักษ์ มึงต้องการจะแบบว่าทำให้เสื่อมเสียไปถึงท่านศรีอะไรประมาณเนี้ย แล้วล่าสุดก็เพิ่งมีออกมาบอกว่า มีการตัดสินคดีแล้วว่าคุณจิมมี่ไหลเนี่ยโดนคุก โทษจำคุกตลอดชีวิต ในฐานะที่คุณเป็นสื่อที่อนุญาตให้ แนวคิดของประชาธิปไตยมันเบ่งบาน ก็เลย คือไอ้เชี่ยมึงว่า 46 ปีหนักแล้วอะ แต่ว่าของคนที่อายุมากขนาดนี้ แล้วเป็นมหาเศรษฐี แล้วคุณจิมมี่ไหลเนี่ยมีสัญชาติ ถือสัญชาติอังกฤษด้วย หมายความว่าตัวเขาเองเนี่ยสามารถที่จะหนีได้ตลอดเวลาก่อนที่จะมีเรื่องโดนจับ แต่คุณจิมมี่ไหลให้การในศาลว่า ถ้าเขาหนีแล้วน้องๆ ไอ้พวกเด็ก ๆ ที่สู้พวกโจโชวอง หรือว่าน้อง ๆ ที่พยายามจะคงอิสรภาพในการแสดงออก ใครจะอยู่แบ็กพวกเขา คุณจิมมี่ไหลก็ตัดสินใจไม่หนี แล้วก็โดนจับ แล้วก็คือแบบสู้อยู่แบบนั้นนะ ก็เลยเป็นเหมือนฮีโร่อะของกลุ่ม Progressive กลุ่มหัวก้าวหน้านะครับ ผมขออนุญาตคุณพิภพนะ เอาเรื่องราวของคุณจิมมี่ไหลมาอ่านสักเล็กน้อย เพื่อให้คนได้รู้จักเขามากขึ้นนะ กับสิ่งที่เขาเสียสละและกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ ผมเข้าใจว่าตอนนี้เนี่ยมันเกิดกระแส คนที่เป็นมหาเศรษฐีบางส่วนที่ซัปพอร์ตคุณจิมมี่ไหลในอังกฤษกับอเมริกาเนี่ย พยายามเดินเรื่องทางการเมืองให้รัฐบาลแทรกแซง แต่ดูเหมือนจะไม่ได้รับการตอบรับจากทรัมป์หรือนายกของอังกฤษเลย เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะแตะจีนตอนนี้เท่าไหร่ นึกภาพออกไหม? มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง เซนซิทิฟ ค่อนข้างยากนะ ขอบคุณคุณอีโมซากอนนะ ชื่ออะไรนะอ่านยังไงนะพี่บง? อีโมสเกอร์เหรอครับ? ขอบคุณอีก 5 กิฟต์เมมนะครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตนะครับ คุณจิมมี่ไหลในวัย 78 ปี เป็นจำเลยคนเดียวในกลุ่มผู้บริหารสื่อ Apple Daily ที่ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา เกี่ยวกับความมั่นคงมาตลอด นักธุรกิจใหญ่ที่มีสัญชาติอังกฤษอย่างเขา มีโอกาสมากมายที่จะหลบหนีออกนอกประเทศก่อนจะถูกจับกุม แต่เขาไม่ทำแบบนั้น ไหลให้การต่อศาลว่าผมหวังอย่างริบหรี่ว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะหยุดยั้งรัฐบาลจีนจากการบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติในฮ่องกง แต่ผมไม่เคยพยายามใช้อิทธิพลกดดันนโยบายต่างประเทศ หรือขอให้เจ้าหน้าที่ต่างประเทศดำเนินการใด ๆ ที่เป็นรูปธรรมต่อฮ่องกง แม้แต่ศาลในคำพิพากษาความยาว 885 หน้าเมื่อวาน ซึ่งตัดสินว่าเขามีความผิดทุกข้อหา หลังสั่งขังเขามา 5 ปี ก็ยืนยันถึงเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ของเขาว่า ไม่ต้องสงสัยเลยว่าจำเลยที่ 1 ไม่เคยลังเลในเจตนาที่จะบั่นทอนเสถียรภาพการปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์จีน แต่ถึงแม้จะมีการประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ เขาก็ยังคงตั้งใจที่จะดำเนินการต่อไป แม้ว่าจะไม่ชัดเจนเท่าเดิมก็ตาม คริสเตียน หลิว สเตาท์ พสข. CNN ผู้สื่อข่าว ซึ่งอยู่ในห้องพิจารณาด้วยรายงานว่า จิมมี่ไหลมีท่าทีสงบเยือกเย็น เขาสวมแว่นตา สวมเสื้อเบลเซอร์ และเสื้อสเวตเตอร์สีเขียวอ่อน ที่มีอยู่ช่วงหนึ่ง เขาชูมือขึ้น และยิ้มให้กับภรรยาและลูกชายของเขา ซึ่งนั่งอยู่ด้านหลังดิฉันในห้องพิจารณาคดีข้างๆ พระคาร์ดินัลโจเซฟเซนต์ อดีตบิชอปโรมันคาทอลิกแห่งฮ่องกง และผู้สนับสนุนประชาธิปไตยอย่างเปิดเผย ไหลเป็นคาทอลิกที่เคร่งครัดมาก ก่อนจะอ่านคำพิพากษา ผู้พิพากษาประกาศให้ทุกคนเงียบสนิท ขณะที่มีการอ่านคำพิพากษาเป็นภาษาอังกฤษ
ไหลซึ่งสวมหูฟังมองตรงไปข้างหน้าท่ามกลางความเงียบงันในห้องพิจารณาคดี ความน่าจะเป็นของผลการพิจารณาคดีความมั่นคงตามกฎหมายใหม่ ที่รัฐบาลปักกิ่งประกาศใช้ในฮ่องกงสูงเกือบ 100%จิมมี่ไหล อดีตแรงงานเด็กในโรงงานทอผ้าที่เกาะเรือสินค้ามาจากจีน ก่อนจะประสบความสำเร็จในธุรกิจเสื้อผ้าและสื่อ รู้ชะตากรรมของตัวเองเป็นอย่างดี เขารู้ว่ามีความเป็นไปได้ที่เขาอาจได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิต แต่ความมุ่งมั่นของเขาที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แม้จะเป็นความหวังอันลิบหลี่ผลักดันให้เขาเดินหน้าต่อสู้คดีไม่หนีทั้งที่หนีได้ โอกาสที่จะได้รับการลดหย่อนโทษของเขา ขึ้นอยู่กับการเดินทางมาเยือนจีนของเคียร์สตาร์เมอร์ปลายเดือนมกราคมปีหน้า ซึ่งอาจเป็นช่วงที่ศาลจะกำหนดโทษเขา ซึ่งเป็นพลเมืองอังกฤษขอให้โชคดีครับก็เป็น Talk of the Town ของไต้หวันที่มีการพูดถึงเยอะมากกับสิ่งที่มหาเศรษฐีคนนี้ได้เสียสละแล้วก็ทำไปเพื่อส่วนรวมนะฮะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณพี่พิษอีก5 กิฟต์เมมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เรื่องนี้นะฮะ ก็ไปศึกษากันเพิ่มเติมนะฮะ ใครสนใจไปดูอะไรยังไง ทีนี้เรามาคุย โอ้โห โอ้มาอีก5 กิฟต์เมมขอบคุณครับพี่พิษ พี่พิษโยนมาอีก5ขอบคุณมากครับพี่พิษเจ้ย พี่พิษพยายามจะโยนเมมให้แรดเหรอ เดี๋ยวผมกลับไปดูดจูให้2 ทีนะพี่พิษนะ 2 ทีนี่หมายถึงแบบอุ๊บอุ๊บ อุ๊บ หรือว่า2 น้ำ 2 ที 2 อุ๊บเองเหรอ 2 อุ๊บพอแล้ว โอ้โห ก็อุ๊บละ5 กิฟต์เมม โอ้ ไอเหตุสลดอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพี่บ่งเห็นหรือเปล่า เหตุกราดยิงเทศกาลชาวยิวที่หาดบอนไดพี่บ่วงเลวร้ายที่สุดในออสเตรเลียในรอบ30 ปีดูคลิปได้ไหมมันจะเชื่อใน YouTube มันจะถือว่าเป็น อาจจะโดนนะ โดนเหรอพี่บ่วง ไม่รู้ฮะกันไว้ก่อนไหม การไว้ แค่ ก่อ อน ธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เปิดคลิปก็ได้ พี่บ่วงพอทราบไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือว่ายังไง ก็ที่เห็นตามข่าวแหละว่ามันมีผู้ก่อเหตุที่เป็นชายอิสลาม2 คนเหรอ พ่อลูก ถือปืนแล้วก็เรียกว่ากราดยิงใช้คำนี้ได้ไหมไล่ยิง โอ้โหเรียกว่าไล่ยิง เออ มันคงกราดไม่ได้ เพราะว่า กฎหมายในการครอบครองปืนของออสเตรเลียเนี่ยเข้มงวดมากพี่บ่วง สิ่งที่เขามีเนี่ยมันไม่ใช่พวกเซมิออโต้หรือเป็นปืนกลแล้วพวกนี้มันเป็นปืนลูกซองกับปืนไรเฟิลคือผมไม่แน่ใจว่าพ่อถือไรเฟิลมั้งแล้วลูกถือลูกซองหรือสักอย่างสลับกันประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นชาวมุสลิม2 คนที่ไปยิงในเทศกาลฮานุกะ เทศกาลของชาวยิว แล้วก็เรียกว่าสาดเข้าไปคนที่อยู่ในงานเนี่ยมันมีภาพผมไม่ได้เปิดวิดีโอนะคือมึงยังงงอยู่เลยว่านี่มันเสียงพลุหรือมันเสียงอะไร แต่พอมึงเริ่มเห็นคนล้มตายเริ่มเห็นเลือดมันก็เกิดการโกลาหลเพราะว่าไอ้2 พ่อลูกนี่แม่งซัดแบบว่าแม่งยิงมั่วเลยแล้วก็มีเด็ก10 ขวบเด็กผู้หญิงเสียชีวิตด้วย คือ เรียกว่าเสียสติไปแล้วพี่บ่วง แล้วประเด็นแรกที่คนเขารู้ข่าวก็คือพุ่งเป้าไปที่ความเกลียดชังของศาสนาเหมือนเดิมนะฮะคนมุสลิมที่สุดโต่งศาสนาที่เต็มไปด้วยความรุนแรง แต่หารู้ไหมว่าพี่บงจะเติมเลยมันมีรายละเอียดก็คือผู้ก่อเหตุมี2 คนใช่ไหมแล้วคนนึงเนี่ยก็เหมือนจะโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจยิงเสียชีวิตคนหน้าที่เกิดเหตุคุณพ่อโดนยิงในขณะที่อีกคนนึงเนี่ยมีคนเข้าไปห้าม คนที่เหลือเนี่ยที่ยังก่อเหตุอยู่คือมีคนพยายามเข้าไปแย่งปืนวิ่งเข้าไปชาร์จเลยผมเห็นคลิปอยู่ใช่ซึ่งคนที่เข้าไปชาร์จก็เป็นชาวมุสลิมก็เป็นคนมุสลิมไงพี่บวงทีนี้คนที่มันอยากด่ามุสลิมมันเลยงงเลยว่ากูจะด่าดีไหมหรือจะยังไงดีชีวิตพี่บวงพี่บวงมองประเด็นนี้ยังไงฮะมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างซับซ้อนนะซับซ้อนและสับสนมันไม่สามารถมองชั้นเดียวได้อะทำไมคือถ้าเราลองมองง่ายๆเลยก็คืออย่างนี้ควรจะต้องด่าหรือควรจะต้องเข้าข้างอย่างที่2คือไอคนที่เป็นคนมุสลิมเนี่ยมันเป็นแบบว่าคนที่ปลอมตัวมาหรือเปล่า
ซึ่งตรงนี้มันอาจจะมีการเช็คแบ็กกราวด์ได้ อาจจะแบบว่าบอกว่าตัวเองเป็นมุสลิม แต่ว่าจริง ๆ ไม่ใช่มุสลิม อืม มาสร้างสถานการณ์สร้างความเกลียดชัง แต่ก็ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะตรวจสอบกันได้ไม่ยากอะไรเงี้ย คือผมว่าเรื่องนี้เนี่ย โดยคนพื้นถิ่นมีคนที่เป็นผู้ชมเราอยู่ที่ในสถานที่เกิดเหตุด้วยพี่บวงพิมพ์มาบอกว่า เออ ผมอยู่ใกล้ๆหาดนั่นเลยตอนวันนั้นผมทำงานอยู่อะไรเงี้ย คือ อืม ไม่น่าจะเป็นการจัดฉากพี่บวง แต่เพียงแต่ว่าเราน่าจะเข้าใจกันได้แล้วว่า อย่างที่บอกคือมุสลิมมันมีหลายแบบไงมุสลิมปกติเหมือน อืม เพื่อนเราอะไรเงี้ยกับมุสลิมที่เป็นหัวรุนแรงเป็นคนที่แบบว่า โดนพวกลัทธิที่เหยียดศาสนาคิดว่าของกูเจ๋งสุดของกูโหดสุดอะไรเงี้ยของกูแท้สุดเนี่ยไอ้พวกขี้นี้ก็ล้างไปก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามุสลิมทุกคนจะเป็นผู้ก่อการร้ายไอ้เหี้ยมันก็เข้าใจง่ายๆป่าววะอะไร เอ เงี้ย อ อ่า ใช่ อ่า คือมันจะเหมารวมในมุมหนึ่งมันก็ยังไงอยู่ แต่อีกมุมหนึ่งอย่างที่ผมบอกอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่คุณเลือกไม่ได้อะ อืม มันไม่เหมือนสีผิว มันไม่เหมือนเชื้อชาติ มันเป็นสิ่งที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ คุณที่จะประกาศได้ว่าแบบ เฮ้ย เราเป็นชาวมุสลิม หรือเราไม่ใช่ชาวมุสลิม อืม คำถามคือถ้าสมมุติว่าคุณเข้าใจว่ามันมีคนที่มันเป็นผู้หัวรุนแรงอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยอะ อืม ทำไมคุณไม่ renounce วะ? อ้าวเขาก็จะมองว่าไอ้พวกนั้นน่ะ เป็นพวกที่ทำให้คนน่ะมันเข้าใจศาสนาผิด คนแบบเขาเนี่ยที่มีความกล้าหาญมากกว่าคนอื่นเนี่ย จะยืนหยัดแล้วก็จะเผยแพร่ให้รู้ว่ามุสลิมทำให้เราเป็นคนดีและเป็นคนกล้าได้นะ เราเสียสละได้นะ เพื่อปกป้องเพื่อนมนุษย์ ไม่ใช่พวกนั้น งี้ไม่ได้พี่บวง คือการที่คุณจะเป็นคนดี การที่คุณจะเป็นคนเสียสละ อืม คุณต้องนับถืออะไรสักอย่างเหรอ? คุณ อืม ต้องเป็นชาวพุทธเหรอ? คุณต้อง อืม เป็นชาวมุสลิมเหรอ? คุณต้องเป็นชาวคริสต์ คุณต้องเป็นชาวยิวเหรอ? อืม ก็คุณก็ไม่นับถือ แต่คุณก็พยายามที่จะเป็นคนดี แล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนเป็นคนดี โดยที่คุณไม่นับถืออะไรก็ได้ ไม่ใช่เหรอ? ก็ใช่ แต่ว่าบางคนน่ะ มันก็อาจจะมีพลังในการเป็นคนดีมากกว่าคนอื่น โดยได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวทางศาสนา อย่างเช่น Hacksaw Ridge ไงพี่บวง พยาบาลในอดีต คนที่มันมีความกล้ามากกว่าคนทั่วไป พี่บิ๊ก ผมดูหนังฮีโรอะ อา ดูซูเปอร์แมน อา ผมก็ได้ inspiration นะ อืม ไอ้เชี่ย เราอยากจะเป็นคนดีแบบในตัวละครในเรื่องราวอะ อืม แต่ผมไม่ได้มาบอกว่าผมนับถือศาสนาซูเปอร์แมนนะพี่บิ๊ก อ้าว ก็ คนจะเป็นคนดี คนจะพยายามพัฒนาจิตวิญญาณตัวเอง อา พัฒนาคนอื่นน่ะ มันไม่จำเป็นต้องเอาอะไรมาเป็นข้ออ้างเปล่าวะ? มันก็แค่แบบ เฮ้ย เราอยากจะทำความดีเว้ย แม่งไม่ต้องซับซ้อนไปกว่านั้นน่ะ อืม เฮ้ย เรามาพัฒนาสังคมกันเถอะ อืม มันไม่ต้องมีเหตุผลไปมากกว่านั้น เพื่อที่จะแบบ ไม่รู้อะ ผมมองแบบเนี้ย ผมว่าก็ไม่ผิดพี่บวก มองอย่างงั้นมันก็ไม่ได้ผิด คือผมเข้าใจในมุมที่พี่บวกบอกว่า คนเรามันจะเป็นคนดี มันไม่จำเป็นต้องใช้ หรือว่าต้องให้เครดิตความเชื่อ มันอาจจะเป็นที่ว่า ก็เพราะมึงเป็นคนดีไง อะไรอย่างเงี้ย นึกภาพออกไหม? มึงจะมีศาสนาหรือไม่มีศาสนาก็ตาม มึงเป็นคนดีอะ ศาสนาอาจจะไม่ต้องเทกเครดิตก็ได้นะ แต่ว่าเหตุการณ์เนี้ยมันก็ทำให้คนจำนวนมากมันก็ ได้ชั่งใจก่อนด่าก่อนว่า ไอ้เชี่ย คือเราเข้าใจได้ว่า ไอ้คนที่เป็นผู้ก่อการร้ายเนี่ย มันได้รับแนวความคิด ความเชื่อ ความศรัทธาที่มันสุดโต่งมาก แล้วก็ตัดสินใจให้ทำแบบนี้ เพราะว่าที่ออสเตรเลียเนี่ย มันมีความให้อิสระในความเชื่อมาก แล้วมันกลายเป็นว่า ไอ้กลุ่มที่มันเป็นลัทธิแบบอิสลามสุดโต่ง อิสลามหัวรุนแรงอะ มันก็ไม่ได้รับการแตะไงพี่บวง มันมีคนพิมพ์มาบอกผมว่า พี่บวงรู้ไหมว่าเวลาไปอยู่เมืองนอกเนี่ย ถ้าเกิดมึงเป็นเด็กนักเรียนเนี่ย แล้วมึงไม่อยากไปโรงเรียนเนี่ย มึงแค่บอกโรงเรียนว่า มีประเด็นเรื่องของศาสนาของที่บ้านเนี่ย โรงเรียนไม่ถามต่อเลย มึงสามารถหยุดได้แบบชิลๆเลย คือคนมันไม่กล้าแตะเรื่องศาสนากันเยอะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่า ลัทธิมันก็เบ่งบาน มันไม่มีการควบคุมไง นึกภาพออกไหม? พอไอ้พวกเหี้ยลัทธิมันเบ่งบานปุ๊บ เนี่ย จนถึงวันหนึ่งแม่งก็มีคนที่แม่งแบบ เหี้ยแม่งหลอนอะ แม่งแบบไม่ไหวแล้วอะ มันพร้อมที่จะกามิกาเซ่แล้วอะ มันก็เอาปืนมาไล่ยิงคนในหาดเงี้ย แล้วมีคนเสียชีวิต 16 คนนะพี่บวง ในเหตุการณ์นี้เนี่ย แล้วก็บาดเจ็บ 40 คนด้วยนะครับ ก็ผู้ชายคนนี้ เรามายกย่องสดุดีฮีโรอีก 1 ครั้ง ไม่ว่าเขาจะเป็นคนอะไรหรือศาสนาอะไร นายอาเหม็ด
อัลอาเมดชื่อแม่งโคตรเท่เลยเป็นพ่อค้าขายผลไม้พี่บวงที่มาเที่ยวกับญา อื ติ ม แล้วในวันนั้นน่ะคุณอาเมดให้การเลยว่า เห็นพ่อลูกแม่งถือปืนยืนสาดอยู่ อาเมดได้ไปหลบหลังรถพี่บวง อืม แล้วพอจังหวะก็คือโดดเข้าไปใส่พ่อ คว้าปืนมาแต่ไม่ยิง พอ อืม เรียกว่าเฮียคือใจแกนิ่งมากอ่ะมันนึกภาพว่าแค่มึงกระโดดเข้าไปใส่ มึงก็เสี่ยงแล้วนะ ปืนอยู่ที่มือมึง แต่ระหว่างที่เขากำลังควบคุมตัวพ่อเนี่ย ไอ้เฮียตัวลูกเห็น ตัวลูกก็เลยหันปืนมา คุณอาเมดโดนยิงที่มือและขา ก็เรียกว่าบาดเจ็บสาหัส แต่ว่า อืม ไม่เสียชีวิต ณ ปัจจุบันนี้เนี่ย ก็ทางรัฐบาลออสเตรเลียมีการระดมทุน แล้วตอนนี้ยอดน่าจะเกินแบบ$1,000,000,000ไปแล้วอะพี่บวงที่จะระดมทุนช่วยคุณอาเมดแล้วก็ผู้เสียชีวิตต่างๆ มากมายนะ เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนเพราะว่าออสเตรเลียจะชอบล้ออเมริกาตลอดเรื่องกฎหมายปืนว่า อืม เนี่ยประเทศมึงเนี่ยไม่ใช่แมสชูตติ้งก็มึงต้องดูแบบกูที่กฎหมายเข้มแข็งแต่ว่ามันกลายเป็นว่านานๆทีอะต่อให้กฎหมายมันแข็งยังไงอะแต่ถ้าเกิดว่ามันมี ideology สุดโต่งมันก็อาจจะมีวันที่เป็นแบบนี้ได้พี่บวง เพราะฉะนั้น เอ่อโทษปืนคงไม่ได้ต้องโทษความโง่ของมนุษย์และความเปราะบางนะ เรื่องนี้ อืม แล้วพี่บวงทราบไหมว่าต่อมาเนี่ย หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ย มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าคนมันก็ไม่พอใจอิสลามนะ มีคนตัดหัวหมู ไปโยนอยู่ในสุสานอิสลามพี่บวงเป็น อืม สุสานอิสลามที่เต็มไปด้วยหัวหมู เพื่อเป็นการแก้แค้น แต่ก็ไม่รู้ว่าแม่งแก้แค้นยังไง มันก็ดู ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เหมือนเอาสะใจเฉยๆเนี่ยโอ้โห มันอารมณ์รอชื่อพ่อชื่อแม่แหละ ประมาณเหมือนล้อชื่อพ่อชื่อแม่คือไอ้เหี้ยคนอิสลามเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกมึงไปเอาหัวหมูไปโยนในสุสานเขาเงี้ยก็เป็นข่าวต่อเนื่องมา แต่ผมว่าได้รับความสนใจน้อย มันก็แบบผมก็เข้าใจได้ที่คนมันจะหงุดหงิดนะอืม ก็เลยมาเป็นเหตุการณ์นี้ แล้วหลังจากเหตุการณ์นี้เนี่ย ที่อเมริกาในวันเดียวกัน ก็มีเหตุการณ์กราดยิงเหมือนกันพี่บวงได้ข่าวไหมที่ Brown University เฮ้ย อันนี้ของที่อเมริกาไม่เห็นฮะ อันนี้ผมให้ดูนี่ เป็นเหตุการณ์ยิงที่มหาวิทยาลัยในไอวี่ลีกมหาวิทยาลัยชั้นนำมีคนเสียชีวิตน่าจะประมาณ2 คนบาดเจ็บหลัก10สิ่งที่มันเป็นประเด็นที่เขาคุยกันเยอะก็คือ ประเด็นแรกจับตัวคนร้ายคนนี้ไม่ได้ ไอ้ผู้ชายคนเนี้ยที่เป็นคนยิง อันนี้ยังปัจจุบันนี้ยังจับไม่ได้นะ ประเด็นที่2คือ ในเหตุการณ์ผู้รอดชีวิตใน Brown University ที่โดนยิงไปเนี่ย มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ว่าชีวิตหนูเนี่ยเป็นครั้งที่2แล้วนะที่หนูรอดจากการโดน mass shooting คือไอเหตุการณ์ mass shooting ที่มึงมองว่ามันเป็นเรื่องที่เชี่ยแม่งโอ้โหแม่งยากเหมือนถูกหวยโอกาสมันเกิดยากมาก ตอนเนี้ยมันมีคนที่มันแบบว่าแม่งโดนไปครั้งที่2แล้วแต่แม่งรอดไอ้เหี้ยคืออาจจะโดนขาอะไรเงี้ยอยู่ในโรงพยาบาลแล้วบอกว่า เมื่อ2 ปีแล้วหนูก็เพิ่งโดนมาค่ะ รู้สึกว่าแบบมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก นี่ก็คือเป็นเหมือนปรากฏการณ์ใหม่ของโลกมนุษย์ที่มันกำลังโกลาหลกับ ยุคอินเทอร์เน็ตไม่รู้จะใช้คำว่าอะไร ก็คนแม่งก็บ้าพี่บวงเหี้ยแล้วมันก็มีความอันตรายมากขึ้นเรื่อย เรียกว่าเป็นยุคสุขสบายแล้วกัน ๆยุคสุขสบายเหรอใช้คำนี้ได้เหรอ ก็น่าจะได้นะ ที่ผมคิดว่าไอ้เรื่องแบบนี้นี่ มันอยู่ที่ culture ไหมหรือว่าช้าเร็วมันก็ต้องเกิดเมืองไทยคำถามผมยากไปไหม ผมว่ามันอยู่ที่ culture ก็คือ มีส่วน เราอาจจะไม่ต้องมานั่งวอลเรื่องแบบนี้ว่าไอ้เชี่ยอีก20 ปีแม่งจะมาแบบว่าที่เราจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรshooting drill ก็คือเป็นการซ้อมคือไอ้เด็กผู้หญิงที่เขาผ่านมา2 ครั้งเขาบอกว่า หนูรอดมาได้เพราะว่าการซ้อมในที่โรงเรียนจะมีสอนให้ซ้อมหนีถ้าเกิดว่ามีใครยิงเนี่ย ตรงไหนแล้วต้องไปตรงไหนแล้วต้องหลบตรงไหนกันได้อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นเหมือนเป็น new normal เข้าไปแล้วแต่ว่าเมืองไทยมันจะต้องไปถึงขั้นนั้นไหมมึงว่า ไม่หรอกผมว่าที่ไทยไม่น่าจะถึงขั้นนั้นนะ คนไทยเราใจดีนะ มีแล้วนะในไทยโคราชบางที่มีแล้วเหรอ ไม่ใช่ shooting drill
ไอเหตุการณ์พูดถึงเหตุการณ์โคราชไอจ่าที่แม่ อ๋ ง อ ไล่ โค ยิง ราช คน คือหมายถึงเหตุการณ์กราดยิง อันนี้เราพูดถึง shooting drill เลย คือ คือแบบว่าประเทศเราแม่งเกิดเยอะจัดจนแบบทางการต้องออกมาบอกเลยว่า เฮ้ย เดี๋ยวโรงเรียนจะต้องมีสอนนะว่าเวลามีคนมากราดยิงเนี่ยจะไปหลบที่ไหน จะต้องทำยังไง เรายังไม่ถึงขั้นนั้นเปล่า? ใช่ เรายังไม่ถึงขั้นนั้น แต่คำถามคือว่า ไอ้เชี่ย มึงว่ายุคแบบลูก ๆ เราอะแบบ 20 ปีบวกข้างหน้าเนี่ย เขาบอกว่าโรงเรียนนานาชาติมีสอนนะ ใช่โรงเรียนนานาชาติมีสอน เพราะว่าเขาได้รับหลักสูตร หรือว่าอะไรงี้มาจากเมืองนอกไง แต่ว่าวัดสุทธิมึงก็ อย่าว่าแต่ shooting drill เลยเหี้ย มึงสอนให้แม่งเอาเสื้อใส่กางเกงยากเลยกูบอกให้ เชื่อเปล่าล่ะ? ก็เป็นข่าวสะเทือนใจสะเทือนขวัญเขย่าขวัญมากถ้าใครไปดูคลิปของ ไอ้เชี่ยมุสลิมหัวรุนแรงที่แม่งไล่สาดยิงไปเนี่ย ก็หนักอยู่พอสมควร แล้วก็สะเทือนใจคนเป็นจำนวนมากนะ ก็ เรียกว่าเอาข่าวมาอัปเดตกันเลยพี่บ่วง ผมมีเรื่องมาอัปเดตประมาณนี้ พี่บ่วงจะเติมอะไรไหม? ก็ตะกี้มีช่องแชตท่านหนึ่งนะครับ คุณทอม 1999 นะ บอกว่าผมคิดง่ายไป ที่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าทำไมไม่ renounce ทำไมไม่เลิกนับถือไป ทำไมผมแบบว่าไม่เลิกเป็นคนไทยบ้างอะไรแบบเนี้ย ผมอยากจะบอกว่าสรุปผมคิดง่ายหรือคุณทอมคิดง่ายไป ตอนแรกผมก็บอกแล้วว่าเรื่องบางเรื่องมันเลือกไม่ได้ ผมเลือกที่จะเป็นคนไทยไม่ได้เว้ย ผมเกิดมาในแผ่นดินไทย ผมก็เป็นคนไทยอยู่แล้ว ต่อให้ผมจะบอกว่าผมไม่ใช่คนไทย ผมก็เป็นคนไทย คุณนึกออกหรือเปล่า? คุณเข้าใจไหม? แต่ว่าศาสนา มันเลือกที่จะนับถือได้ ชัดเจนนะ ขอบคุณคุณ พี่บ่วงจะใส่คุณทอมอีกหน่อยไหม? ขอบคุณคุณ ชื่ออะไรนะครับ Bill Angel เหรอครับ? Bude Angel ผมไม่รู้อ่านชื่อว่าอะไร ขอบคุณมากครับ $5 ส่วนตัว ส่วนตัวสอนไว้ก็ดี แต่รัฐอาจจะยังไม่อยากเพิ่มเข้าไปเพราะว่าใช้เงินเยอะ ก็เรียกว่าให้มันเกิดมากกว่านี้ก่อน แต่เอาจริงๆพี่บ่วง ผมคิดเหมือนพี่บ่วงนะ ผมว่า คัลเชอร์ มีส่วนสำคัญมาก แล้วผมคิดว่าโอกาสที่จะเกิด mass shooting ในเมืองไทยเนี่ย โอ้โฮ ในเจเนอเรชันเราเนี่ยอาจจะไม่ต้อง worry เลยด้วยซ้ำ ผมว่า อเมริกามันมีความเป็นคาวบอยในระดับหนึ่งอะกับประเทศแห่งอาวุธอะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แม่งต้องแลก เราอาจจะไม่ต้องกังวลมากเรื่องนี้ในมุมผม ถ้าไม่มีใครจะเติมอะไรแล้วเนี่ย ผมขออนุญาตพูดคุยกับช่องแชตนะพี่บ่วง ผมขออนุญาตตัดเข้า Q&A ผมว่าคนน่าจะมีคำถามอะไรอย่างงี้มาถาม สอบถามเล็กๆน้อยๆนะครับ เข้า Q&A ครับ เอามาพี่บ่วง Q&A ถามว่าทำไมไม่ทำนายเขมรไปเลย ถ้าต่างชาติจะตีกินไทยอยู่แล้ว แล้วจะสนเสียงบ่นต่างชาติ โลกสวยทำไม แล้วถ้าจะให้มาตัดชาติไทยแบ่งให้เขมร มันก็เอาแล้วเอาอีก สุดท้ายไม่มันก็เราอะต้องจบ ไอ้เชี่ย คุณ Cyberjunk ชกบ่วง ทำไมคุณมองมันง่ายอย่างงี้วะ? ผมว่ามันไม่น่าจะมองแห้งแล้งขนาดนั้นว่าจะต้องมันหรือเราที่ยืนอยู่อะ ผมว่าไม่ว่าจะยังไงอะมันจะอยู่ทั้ง 2 ชาติ แต่ว่าเราจะฆ่าผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องไปเพื่อ ผมมองแบบนี้ว่ะ พี่บ่วงมองไง? คือผมว่ามันดีลกันได้เปล่าวะเรื่องพวกเนี้ย ใช่ อย่างน้อยๆอะไอ้เรื่องของการมันไม่มีแบบว่าเส้นแบ่งตรงกลางของการประนีประนอมเลยเหรอ? คือไอ้การที่แบบว่าจะยอมไม่ยอมเสียดินแดนอะไรอะ ผมว่าหลักๆแม่งก็อยู่ตรงบ่อน้ำมันเปล่า? ก็ด้วย ใช่ไหม? ก็มีส่วนสำคัญ ใช่ บ่อน้ำมันตรงอ่าวไทย ไอ้เรื่องดินแดนน่ะ ผมว่าส่วนอื่นแม่งไม่ได้มีผลกระทบอะไรเลยเว้ย มึงจะได้ไปเยอะน้อยแค่ไหน ตรงนั้นแม่งนิดเดียวแม่งเป็นป่า ผมไปดูมาแล้ว ส่วนอื่นแม่งเป็นป่าหมด มันมีแค่บ่อน้ำมัน คือถ้ามันจะประนีประนอมอะก็คุยกันเลยว่าไอ้บ่อน้ำมันเนี่ยแบ่งกันไหม? จะได้ไม่ต้องมีปัญหา เพราะถ้ามึงไม่ยอม กูไม่ยอม มันไม่มีใครได้ประโยชน์จากไอ้บ่อนี้ นอกจากคนอื่นมันจะมารอฮุบ ถ้ามันประนีประนอมกันได้ มันก็จบ ไอ้เชี่ย ถูกเปล่า? คือผมงงว่าทำไมถึงมองว่าทางออกสุดท้ายคือจะต้องมีชาติหนึ่งที่แม่งสูญสิ้นไป มัน ไอ้เชี่ย ทางออกเนี่ยเป็นไปไม่ได้มากที่สุดผมบอกเลย เชี่ยเอ้ย นาคสัตว์ Q&A พี่คิดว่าคนที่ด่าพรรคการเมืองที่ยังยุ่งเรื่องรัฐธรรมนูญ ในขณะที่มีสงครามยังไงบ้าง
มันต้องหยุดทุกอย่างเพื่อสงครามเหรอครับ ผมว่าอย่างที่เคยคุยไปมันคนละเรื่องกัน คือประเทศอะมันมีหลายคนมันมีหลายหน่วยงานมันขับเคลื่อนหลายๆอย่างไปด้วยกันได้ มั มึ น ง แบ่ ก็ ง แบ กับ นทำได้ ไอ้เหี้ยมีคนตั้ง60-70 ล้านมึงเราต้องทำทีละเรื่องเหรอวะมันก็ไม่ใช่ว่ะน้อง ใช่ มันแบ่ง เช ทำได้นะ สงครามก็ทำ จัดการรัฐธรรมนูญก็ทำ เออ เลือกตั้งก็ทำ มันไม่ใช่แบบ เฮ้ย มีสงครามแล้วทุกอย่างไม่ต้องหยุด อื มัน ม ไม่ใช่ อืม อืม พรุ่งนี้พี่บิ๊กไปปลดทอล์กพี่โบ่งไปด้วยไหมครับ? ไม่ได้ไปนะ แต่ว่าน่าจะเข้าไปดูครับ เข้าไปฟัง เข้าไปฟังนะ อืม อื พี่ดู ม คลิปจันเลสพูดถึงเอไอ Gen ยังครับ? ดูขัดกับที่พวกพี่พูดในไลฟ์เอไอ ผมยังไม่ได้ดูนะ แต่ว่าถ้าคน เรา มันจะมีมุมมองต่างกัน ผมว่ามันก็ไม่แปลก อืม ผมก็ มั ยังไม่ได้ดู คนในสังคมมันจะให้ทุกคนมันมีมุมมองความคิดเห็นของเรื่องบางเรื่องเหมือนกันหมด มันก็ไม่ได้หรอก แต่ว่าผมอ่านเล็กน้อย แล้วผมคิดว่ามันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ถ้าเกิดจะพูดถึงกรณีที่จันเลส ติเรื่องที่ Ohana เอาเอไอมาทำการ์ด อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันแบบว่ามันแบบงานมันไม่ดี คือผมก็ อืม คือผมคิดว่าการใช้เอไอมันใช้ได้ แต่ว่าทำก็ควรจะทำออกมาให้ดี ผมว่ามันไม่ได้ อื มองต่าง ม กันขนาดนั้นว่ะ หรือผมไม่แน่ใจว่า ผมมองต่างกับจันเลสประเด็นไหน ก็ต้องพูดมา แต่ผมไม่ได้คิด ผมมองว่า สุดท้ายเลยอะ บรรทัดสุดท้ายมันคือ ผู้บริโภคโหวตด้วยกระเป๋าเงิน อืม ใครจะทำอะไร ถ้าสมมุติว่ามันมีคนซื้ออะ มันก็คือผู้บริโภคเขาโหวตด้วยกระเป๋าเงินแล้ว อืม มันก็ออกความคิดเห็นได้ แต่ความเป็นจริงมันก็ตามที่เขาใช้จ่าย คือมันไม่ใช ผ่ วมมอ่ า งงี้นะ ผมเคยพูดเรื่องประเด็นเอไอ แล้วผมจะเห็นด้วยกับทุก ๆ ผลงานที่เอไอมันผลิต มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย อันนั้นคือต่างจากที่เราเคยคุยกันมาก่อนหน้านี้ อย่างล่าสุดเนี่ยที่ผมไปดูเรื่อง A Foggy Tale ที่ผมเคยเล่าให้พี่หมวกฟังไลฟ์ที่แล้วอะ มันก็มีโฆษณาที่โรงหนังไต้หวันพี่หมวก แล้วมันมีโฆษณาหนึ่งเป็นโฆษณาประกันมั้ง แล้วแม่งเป็นเอไอแบบว่า 20 วินาที เอไอแบบโง่ ๆ ง่อย ๆ น่าเกลียด แบบทุเรศเลยอะ ไอ้เชี่ย อืม กูก็กับแฟนกูก็นั่งด่าอยู่ว่า "ไอ้เหี้ย มึงทำแบบนี้มันเป็นผลเสียกับธุรกิจมึงด้วยซ้ำที่มึงมักง่ายทำเอไอที่แม่งดูแบบกะหล่องป่องมาก ๆ อะ" กูว่ามันไม่ได้เป็นภาพที่ดีเลย คือมันเป็นเครื่องมือเว้ย แต่ว่าเอามาใช้ยังไง ก็อีกเรื่องหนึ่ง แล้วต้อง ถ้าจะใช้ก็ควรจะใช้ให้มันดี อันนั้นน่าจะเป็นมุมผมมากกว่า อื ก็ ม มีความเป็นไปได้ แต่ว่ามองอีกมุมหนึ่ง บริษัทประกันเขาอาจจะมองว่า คนที่มีทุนทรัพย์ในการจะซื้อประกันคือ Baby Boomer ที่แม่งไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอันนี้เอไอหรือเปล่า ก็ใช่ไง แต่ว่าไอ้เชี่ยภาพ พี่บิ๊กไม่ใช่ target market ก็เป็นไปได้ เป็นไปได้ แต่ว่า โอ้โฮ มัน อาจจะ มัน เป็นแบบนั้น มันมีงานเอไอจำนวนเยอะที่มันน่าเกลียดมากอะ แล้วผมก็รู้สึกว่า ไอ้เชี่ย ถ้ามึงทำอย่างงี้ออกมานะ ไอ้เชี่ยเอ้ย มันเสียต่อตัวมึงเองอะ พูดง่าย อืม พี่พิษ ขอบคุณมากครับ คิดยังไงกับหลัง ๆ เราเห็นประเด็นคนรวยบางคนดูจะหนีหนี้แทนที่จะประนีประนอม รวยกว่าคนส่วนมากหลัง ๆ บิดหนี้กัน แถมทำไรไม่ได้ด้วย อ๋อ น่าจะพูดถึงเหตุการณ์ที่มี Shark 2 คน ที่อ ห อ นี ก ไป ไป อีกแล้ว ออกมาจากประเทศไทย ก็คือคนหนึ่งคือ Shark แอน กับ อา Shark ต้น ที่ผมเห็นอยู่ อืม อา อืม พี่หมวกคิดไงกับว่า คนรวยมันบิดหนีออกไปเยอะขึ้น? ผมมีความคิดแบบคุณดิวนะ ยังไง? พี่ดิวก็เคยพูดถึงเรื่องนี้ว่า คือมึงหนีออกไปอะ เงินจะเยอะแค่ไหนสุดท้ายก็ไปไม่รอด ใช้ชีวิตไม่มีความสุข อืม ผมว่ามันก็มีความเป็นไปได้แบบนั้น คือเขาอาจจะคิดว่าแบบ กูมีเงินเยอะแล้ว กูหนีแม่งเลย ไปอยู่ต่างประเทศน่าจะอยู่สบาย อืม แต่ผมว่าชีวิตคนเราแม่งไม่ใช่แค่เงินว่ะ มันมีเรื่องของความปลอดภัย มันมีเรื่องของสังคม อะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะคิดสั้นเกินไป มองแค่ว่าแบบมีเงินแล้วไป แต่จริง ๆ เขาอาจจะไม่ได้มีชีวิตที่ดีก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับชีวิตที่มึงจะต้องติดคุก หรือว่าต้องจ่ายคืน 3,000 ล้านอะ อยู่ต่างประเทศมันก็น่าจะดีกว่าไหมพี่บวง มันก็เป็นทางออก ออปชัน อื่นของคนมีตังค์อะ ผมว่า ก็จริง มันก็ไม่ได้ดูเข้าใจยากนะว่า ทำไมมันมีคนรวยทำแบบนี้เยอะขึ้น ก็เขาทำได้ ไอ้เหี้ย ก็คือเราทำไม่ได้อะ ถ้ามึงไปสร้างหนี้ก้อนแบบนั้น แล้วมึงโดนฟ้องแบบหัวโตอะ มึงหนีออกไปได้เปล่าล่ะ? ก็มึงก็หนีไม่ได้ใช่ไหม อื ล่ะ? ม แต่เขาหนีได้อะ อืม มันก็
เชื่อเอ้ย ก็ไม่แน่เขาออกไปชีวิตอาจจะบัดซบกว่าติดคุกอยู่ที่ไทย ใครจะไปรู้ โอ้โฮ พี่บวก ผมว่าโอกาสยากมากที่การที่มึงหนีออกไปแล้วมีทุนทรัพย์ในระดับหนึ่งนะ แล้วมึงจะใช้ชีวิตแย่กว่าในคุกว่าในคุกแย่กว่า อืม ในคุกแย่จริงพี่บวก ไอ้เชี่ยหนักจริง อืม อืม Q&A มีกรณีแข่งเกม Valorant ที่คนข้ามเพศหญิงมาแข่งทัวร์หญิงได้แชมป์แล้วกลับไปแข่งทัวร์ชายได้ ควรมีแบ่งการแข่งกีฬาของคนข้ามเพศไหมครับ เพื่อความแฟร์เพราะเทคฮอร์โมนผมก็ไม่ทราบว่าส่งผลต่อร่างกายขนาดไหน คำถามดีนะพี่บวกสมมติว่า อืม มี ROV SEA เกมปีหน้าเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมเป็นสาวสองที่ทำนมแต่กระเจียวใหญ่มากเนี่ยผมแข่งลีกผู้ชายหรือแข่งลีกผู้หญิง หรือผู้ชาย เฮ้ย พี่บวงโดนละโดนแขวนละไอ้นี่เหยียดเพศ พี่บวงเด็กเฮี้ย หรือผู้หญิง ก็โดนอีกเพราะว่ามันไม่แฟร์ผู้ชายมีพละกำลังและมีความไวประสาทสัมผัสมากกว่า จะเอายังไงวะไอ้เหี้ยเอ้ย มันยากอะพี่บวง ไม่ต้องแข่ง พูดยากนะผมก็อย่าให้ผมเป็นกรรมการเลยปวดกระบาลว่ะเรื่องเนี้ย อืม ไม่เงย Q&A ผมเปิดร้านกาแฟในร้านมี4โต๊ะ มีลูกค้ามานั่งตั้งแต่เปิดยันปิด สั่งมา3อย่าง ควรเทคแอคชั่นยังไงดีครับ โอ้โห นี่พูดกับผู้ประกอบการร้านกาแฟด้วยกันเลยนะ มีลูกค้า มาเรียกว่ามานั่งแช่พี่บวงใช้คำศัพท์แบบนี้ ในศัพท์พี่บวงทำไงพี่บวงเป็นเจ้าของร้านยี่นี่นั่งแช่8 ชั่วโมงไม่ขยับเลย แน่นอนผมไม่ใช่พี่บิ๊กอะผมไม่มีประสบการณ์ ผมก็อาจจะพูดจากจินตนาการ อืม ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า อืม แต่ผมคิดว่า การที่มีลูกค้าก็ยังดีกว่าไม่มีนะ ถ้ามีคนเดินผ่านมาเห็นว่าในร้านแม่งมีคนนั่ง อืม อย่างน้อยๆมันอาจจะทำให้แบบคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเขาเห็นว่าเฮ้ย น่าเข้าไปซื้อร้านนี้ อ้าว ถูก อีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณเสียอะไรบ้างอะคุณเสียค่าไฟปะเสียค่าเน็ต ถ้า อืม สมมุติว่าเขาแบบเอาอะไรมาชาร์จมานั่งที่ร้าน นิดหน่อยนะอืม กำไรหรือเปล่า ถ้ายังกำไรอยู่ ก็คือคุณก็ได้กำไรจากธุรกิจ อืม ใช่ไหม ใช่ อย่างที่3คือความถี่ ถ้าสมมุติว่าแบบเดือนหนึ่งแม่งมีคนมาทำแบบนี้แค่ครั้ง2ครั้ง ผมว่าอาจจะไม่มีปัญหา ใช่ แต่ถ้าผมเข้าใจได้ว่าถ้าแบบร้านคุณแม่งเป็นฮอตสปอตแล้วแม่งมีคนมาทำแบบนี้เยอะ อันนี้ก็กลับไปที่เรื่องว่ามีกำไรหรือเปล่า อืม ถ้ามีกำไร คุณอาจจะเล่นไปตามเทรนด์เลย คือคุณดูอย่าง Starbucks ใช่ปะ อืม Starbucks แม่งพยายามทำให้ร้านมันอะเป็นหับ อืม ให้มีคนมานั่งอยู่นานที่สุด อืม คือเล่นไปตามเทรนด์ก็ในเมื่อมีกำไรแล้ว อืม เอาเทรนด์มาเล่น อื อื ม ม ประมาณ ใช่ นี้ไหมมุมพี่บิ๊กเจอเรื่องพวกนี้แล้วจัดการยังไง ใช่ คือถ้ามึงไม่ได้เดือดร้อนกับการที่เขานั่งแช่ กูก็ปล่อยให้เขานั่งแช่ไปสบายๆ แต่ว่าถ้าเกิด อืม มึงจะต้องเอาที่ไปให้ลูกค้าคนอื่น สิ่งที่ทำที่นี่ก็คือ ไอกระดาษเมนูของร้านเนี่ย จะมีเขียนกฎอยู่แล้ว แล้วสมมุติว่าเรามองว่าเขานั่งแช่นานเกินไปแล้วเราต้องยกที่แค่นั้นเนี่ย แล้วก็ให้เขานั่งเพิ่มไปอีกนิดนึง แล้วก็เข้าไปพูดคุยด้วยความอ่อนน้อม พร้อมกับ อืม กฎของร้านที่ได้ทำการปริ้นท์แล้วก็โพสต์ลงในเว็บไซต์มาตั้งแต่เปิดร้านแล้วว่า ต้องขออภัยจริง ๆ ครับ จริง ๆ แล้ว1โต๊ะสามารถนั่งอยู่ได้ประมาณ2 ชั่วโมงตามที่เรากำหนดไว้ เราอาจจะต้องขออภัยลูกค้าในการที่จะต้องเอาที่ตรงนี้ให้ท่านอื่น ทางโต๊ะของคุณเนี่ยบิลของคุณเนี่ย เริ่มมานั่งตั้งแต่เวลานี้ตุ๊ดๆๆๆเป็นต้นไปแล้ว อันนี้มันก็เลย อืม เลยที่ร้านกำหนดมาแล้ว อันนี้ผมจะมีช่องตรงนี้ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยเขาได้นั่งเกินเวลามาแล้วด้วยนะ แล้วผมก็จะพูดด้วยความอ่อนน้อมว่าต้องขออภัยจริง ๆ ครับถ้าเกิดเป็นวันหลังมาวันอื่นในวันที่คนน้อยกว่านี้ไม่มีปัญหาเลย อันนี้คือวิธีการสื่อสารของผมทำแค่นี้ อืม อืม แล้วผมคิดว่าร้านอื่น ๆ ก็น่าจะทำแบบนี้ด้วยเช่นกันนะฮะ ใช่คือ ผมคิดว่าวิธีการโต้ตอบอะมันสื่อสารแมสเสจหรือว่าข้อมูลเดียวกันแหละ อืม แต่ว่าคุณจะสื่อสารแบบเฟียส
หรือคุณจะสื่อสารแบบนอบน้อม อืม มันก็แล้วแต่คุณ อืม แต่ว่าถ้าผมเป็นเจ้าของกิจการ ก็อาจจะเลือกวิธีการนอบน้อมไปก่อน ผมเลือกนอบน้อมหมดเลย เพราะว่าผมรู้สึกว่า ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย เราเสียหายหนักกว่า มันคล้าย ๆ กับมึงไปชกกับคนที่ไม่เปิดหน้าพี่บวง การที่มึงเป็นร้าน มึงมีโพซิชัน มึงมีลูกค้าที่เขาคอยดูรีวิวมึงอยู่อะ ถ้ามึงทำผิดพลาดอะไรบางทีอะ มันอาจจะไม่ได้แค่-1 แต่มัน-2 -3 คือผมเคยเจอลูกค้าที่เป็นจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วสไตล์ประมาณนี้ แล้วโวยวายเลยนะ คือ อืม กูขอโทษจนกว่ามันจะเหนื่อยอะ คือกูก็ไม่อนุญาตให้มันนั่งต่อ แต่กูก็ขอโทษอย่างนั้นน่ะ จนกว่ามันจะรู้สึกว่ามันไม่มีทางไปแล้ว มันก็จะ โมโหแล้วก็ถอยออกไป แล้วมันก็จะรีวิวร้านกู 1 ดาว ซึ่งมันก็ทำให้น้องสาวกูกับแฟนกูโมโหแหละ แต่ว่ากูไม่อยากให้มันมีมากไปกว่านี้ กูขอแค่มึงคนเดียวก็พอ มันเป็น อืม มันเป็นการ cut loss อะ นึกภาพออกไหม? คือกูก็จะไม่เลือกปะทะกับลูกค้า เพราะว่าถ้าเกิดว่าแม่งมีหยิบกล้อง มีเหี้ยอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย เรื่องมันยาวไง กูเน้นแบบว่า อืม กูเซฟร้านให้มากที่สุด อันนี้คือสไต ใช่ ล์ของกู กูไม่ได้บอกว่ากูทำถูกนะ แต่ว่านี่คือวิธีการเผชิญหน้าของกู อันนี้มันเป็น เรียกว่าบริบทของสังคมในปัจจุบันด้วยแหละ อืม แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลย พี่บิ๊ก กูเคยเห็นผู้ประกอบการที่ด่าลูกค้า อา ไม่แคร์ อา แล้วก็ขายได้ปกติ มาจน อ้า ถึ ว งทุกวันนี้ อ้าว ใช่ สมัยก่อนทำได้ พ่อแม่กูเองอะ ก็ใช่ไง สมัยก่อนทำได้ มึ ส ง มัยนี้มันทำ เรื่ ได องมาก้ เหี้ยอะไรนักหนา ไม่ขาย มึงออกไป มึงออกไป ไม่ขาย กูบอกกูไม่ขายไป อันนี้คือพ่อพี่บวง ทั้งพ่อทั้งแม่เลย ไอ้เชี่ยเอ้ย นี่เป็นเกิดมาเป็นคู่นี่หว่า เอาบริบทมันต่างกัน เอาบ เมื่ ริ อบ ก่อ ท นมัน ต่าง ไม่ กัน มี Social Media ไม่มีมานั่งรีวิว 1 ดาว ไม่มี viral อา ก็ใช่ไง แล้วลูกค้ามันงี่เง่าจริง อ้า คือ ว กูเข้าใจในมุมพ่อแม่กูนะ อื เพราะว่าม ๆ บางทีแบบพ่อแม่กูไม่อยู่ อย่างเงี้ย กู อืม ต้องเป็นคนคุมร้าน ใช่ อ ไหม า แล้วลูกค้าแม่งแบบ ไอ้เหี้ยลูกค้ามันงี่เง่าแบบสัส ๆ อะ อืม คือแบบ กูขายพวกผ้า พวกซิป เอ อะไรอย่างงี้ ใช่ไหม อ ๆ ๆ ๆ แม่งมาเทียบสี คือกูมองด้วยตาเปล่าเนี่ย ไอ้เหี้ยตาของเด็กอายุ 14 อะ มันไม่ได้แย่เว้ย ตามันดีที่สุดเท่าที่มันจะดีได้แล้ว สีแม่งสีเดียวกันน่ะ อา ไอ้ลูกค้าแม่งบอก อันนี้คนละสีไม่เอาไปหามาใหม่ แม่งวนอยู่อย่างนั้นน่ะครึ่งชั่วโมง คนอื่นแม่งต่อคิว คือแบบไอ้เหี้ยเจอแบบเนี้ย แม่งนอบน้อม มันก็ไม่ไหวนะ เอาตรง ๆ ก็คือเป็นนอบน้อมด้วยภาษา แต่ว่ากิริยาเราคือค่อย ๆ เข็นแม่งออกไปที่ประตู มึงเข้าใจพี่ ผมเข้าใจฟีลกูไหม? ประมาณนี้ คือก็ กูคงใช้รูปแบบพ่อมึงไม่ได้ ตอนนี้คือพังเลย ถ้าเกิดว่าใช้รูป ใช่ หนัก แต่นั่นคืออย่างที่บอกบริบท อา ของ ๆ ๆ สังคมมันต่างกัน ปัจจุ อื บัน ม ว่าทำแบบนี้ก็คือมึง viral อะ viral ขอบคุณพี่พิษนะฮะ พี่พิษบอกว่า แล้วถ้ามีลูกค้าชักว่าวเปื้อนกำแพงห้องน้ำร้าน 138 อะ โอ้โฮ เชี่ย พี่พิษ ไอ้สัตว์ คำถามเหี้ยอะไรเนี่ย? มันก็ทำอะไรไม่ได้ บอกว่าก็ทำได้แค่ล้างอะ มึงจะจับมือใครดมอะ? อ้าว ก็ต้องเช็ดอะ ใช่เปล่าล่ะ? ก็ต้องเช็ดต้องล้างเปล่า? ไม่แนะนำให้ทำนะครับ ผมบอกเลยตอนนี้ร้าน 138 ของน้องผมตอนนี้กำลังรีโนเวตนะพี่บง เรากำลังจะมีที่นั่ง indoor และแอร์แล้วนะ ตอนนี้กำลังมีการก่อสร้างนะ ภายในเวลาน่าจะประมาณกุมภา มีนาเนี่ย อย่าลืมไปแวะทักทายร้านน้องผมนะ มีการอัปเดตแล้วนะ ก่อสร้างใหม่นะครับ แจ้งตำรวจนะ มีคนบอกว่าให้แจ้งตำรวจ เจอเหตุการณ์แบบนี้ แจ้งตำรวจอะไร ก็คือเอาทิชชู่เช็ดก็พออะ มันไม่อยากเสียเวลา ไอ้เหี้ย แค่น้ำว่าว มัน ใช่เปล่า? จับมือใครดมไม่ได้นะ ได้แต่ดมน้ำว่าวพี่บง ก็ไม่รู้ด้วยของใคร ถ้า เออ มึงจะไปเสียเวลาทำเหี้ยอะไร ก็เช็ด ๆ ไปก็จบ ก็ทุกวันนี้ทำงานร้านกาแฟเนี่ย ล้างห้องน้ำตอนเย็นทุกวันนะ ก็ต้องเจอคราบขี้คนอยู่แล้ว ก็เป็น อื เรื่องปก ม ติแล้ว คนทำงานบริการเรื่องนี้มันชิล ๆ พี่บวก มันไม่ได้ยากอะไร อืม ขอบคุณ คุณอะไรเนี่ยพี่บวก ผมไม่เห็น ชื่อ คุณ Yeewo 777 คุณ Yeewo ขอบคุณนะครับ เป็นแชทเขียวแบบงง ๆ แต่แรดยังขาวอยู่เลย โอ้โฮ แรดเขา เป็นจักรพรรดินะ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณ คุณเบียร์มินิด้วยนะครับผม สำหรับ 1 กิฟต์เมมนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พี่บวง เราอีกคนละคำถาม แล้วเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปพักแล้ว เพราะว่าทุกคนก็มีภารกิจอะไรมากมายนะครับ เอ๊? กรณีการโกงแบบนี้ระหว่างเกมเล่นคนเดียว แล้วเปิดโกงกับเกมเล่นกับคนอื่น แล้วโกงอันไหนดูน่าเกี่ยวกัน
เอาแน่นอนว่าเล่นหลายคนมันก็น่าเกลียดกว่าอยู่แล้วครับ เล่นคนเดียวคุณจะใช้สูตรอะไรมันก็เรื่องของคุณน่ะ อืม คุณเล่น The Sims คุณจะแบบใช้สูตรปั๊มตังค์ใครมันจะไปสนใจวะ อืม ไม่มีใครสนใจนะ ใช่ ขอบคุณคุณ GD Test 03 นะฮะ บอกว่าพี่ๆได้ฟังเพลงน้องเบียร์หรือยังครับ ได้ฟังแล้วครับ เอ่อ เป็นประเด็นแรก ๆ เลยนะ คุยไปต้นไลฟ์กันชุดใหญ่ไฟกระพริบแล้วนะ รบกวนคุณ GD Test ไปย้อนดูได้นะเราคุยเรื่องนี้กันไปแล้วนะฮะ อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้ว ขอบคุณทุกท่านมากนะฮะ ที่สนับสนุนเราเข้ามานะฮะ ถ้าพูดอะไรผิดไปอะไรยังไงก็ตักเตือนกันได้เสมอเหมือนเดิม พวกเรายินดีรับฟังนะฮะสำหรับวันพุธนี้บิ๊กบ่วงขออนุญาตลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่วันพุธหน้าสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี ชักว่าวแล้วน้ำออกมาเยอะๆเหมือนพี่บ่วงครับ สวัสดีครับ เอ้ยโอ้โหสวัสดีครับ